ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นธรรมสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเผยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขไปทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยสูงคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทันบารมีสีขาวคลื่นธรรมขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ขอให้ตั้งอยู่ในความสงบรับโอวาทพอสมควรวันนี้มีทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตมาถวายดอกไม้ตามกาลเวลาเรื่องสักการะเรื่องคารวะการเคารพต่อผู้ใหญ่เป็นมงคลอันเลิศพรรษานี้อาตมาไม่ค่อยมีเรี่ยวแรงไม่สบายสุขภาพไม่แข็งแรงจึงหลบมาอยู่บนภูเขานี้ก็ได้รับอากาศบริสุทธิ์สักพรรษาหนึ่งญาติโยมสานุสิทธิ์ทั้งหลายไปเยี่ยมก็ไม่ได้สนองศรัทธาอย่างเต็มที่เพราะว่าเสียงมันจะหมดแล้วลมมันก็จะหมดแล้ว
แต่เดิมไม่รู้ว่าเป็นอะไรหรอกเรียกว่าคนเราก็ดีอกดีใจเป็นคนผู้ชายเป็นคนผู้หญิงสมมุติชื่อให้นายนั่นนางนี่ตามเรื่องเพื่อเรียกตามภาษาให้จำง่ายใช้การงานง่ายแต่ความเป็นจริงก็ไม่มีอะไรมีน้ำหนึ่งดินหนึ่งลมหนึ่งไฟหนึ่งมาปรุงกันเข้ากลายเป็นรูปเรียกว่าคนโยมอย่าเพิ่งดีใจนะดูไปดูมาก็ไม่มีคนหรอกที่มันเข้มแข็งพวกเนื้อพวกหนังพวกกระดูกทั้งหลายเหล่านี้เป็นดินอาการที่มันเหลวๆตามสภาพร่างกายนั้นเราเรียกว่าน้ำอาการที่มันอบอุ่นอยู่ในร่างกายเราเรียกว่าไฟอาการที่มันพัดไปมาอยู่ในร่างกายคนเรานี้ลมพัดขึ้นเบื้องบนพัดลงเบื้องต่ำนี้เรียกว่าลมทั้ง4ประการนี้มาปรุงเข้าเรียกว่าคนก็ยังเป็นผู้หญิงผู้ชายอีกจึงมีเครื่องหมายตามสมมุติของเราแต่อยู่ที่วัดป่าพงที่ไม่เป็นผู้หญิงไม่เป็นผู้ชายก็มีเป็นนปุงสักกลิงไม่ใช่อิทธิลิงไม่ใช่ปุงลิงคือซากศพที่เขาเอาเนื้อเอาหนังออกหมดแล้วเหลือแต่โครงกระดูกเท่านั้นเป็นซากโครงกระดูกเขาแขวนไว้ไปดูก็ไม่เห็นว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายใครไปถามว่านี่เป็นผู้หญิงหรือผู้ชายก็ได้แต่มองหน้ากันเพราะมันมีแต่โครงกระดูกเท่านั้นเนื้อหนังออกหมดแล้วพวกเราทั้งหลายก็ไม่รู้ทุกคนไปวัดป่าพงเข้าไปในศาลาก็ไปดูโครงกระดูกบางคนดูไม่ได้วิ่งออกจากศาลาเลยกลัวเจ้าของอย่างนั้นเข้าใจว่าไม่เคยเห็นตัวเราเองสักทีไปกลัวกระดูกไม่นึกถึงคุณค่าของกระดูกเราเดินมาจากบ้านนั่งรถมาจากบ้านถ้าไม่มีกระดูกจะเป็นอย่างไรจะเดินไปมาได้ไหมเกิดมาพร้อมกันไม่เคยเห็นกันนอนเบาะอันเดียวกันไม่เคยเห็นกันนี่แสดงว่าเราบุญมากที่มาเห็นแก่แล้ว50 ปี60 ปี70 ปีไปวัดป่าพงเห็นโครงกระดูกกลัวนี่อะไรไม่รู้แสดงว่าเราไม่คุ้นเคยเลยไม่รู้จักตัวเรากลับไปบ้านก็ยังนอนไม่หลับอยู่3-4 วันแต่ก็นอนกับโครงกระดูกนั่นแหละไม่ใช่นอนที่อื่นหรอกห่มผ้าผืนเดียวกันอะไรด้วยกันนั่งบริโภคข้าวด้วยกันแต่เราก็กลัวนี่แสดงว่าเราห่างเหินจากตัวเรามากที่สุดน่าสงสารไปดูแต่อย่างอื่นไปดูต้นไม้ไปดูวัตถุอื่นๆว่าอันนั้นโตอันนี้เล็กอันนั้นสั้นอันนั้นยาวนี่ไปดูแต่วัตถุของอื่นนอกจากตัวเราไม่เคยมองดูตัวเราเลยถ้าพูดตรงๆแล้วก็น่าสงสารมนุษย์เหมือนกันดังนั้นคนเราจึงขาดที่พึ่งอาตมาเคยบวชนาคมาหลายองค์เกสาโลมานะขาทันตาตะโจนาคที่เคยเป็นนักศึกษาคงนึกหัวเราะว่าท่านอาจารย์เอาอะไรมาสอนเนี่ยเอาผมที่มันมีอยู่นานแล้วมาสอนไม่ต้องสอนแล้วรู้จักแล้วเอาของที่รู้จักแล้วมาสอนทำไมนี่คนที่มันมืดมากมันก็เป็นอย่างนี้คิดว่าเราเห็นผมอาตมาบอกว่าคำที่ว่าเห็นผมนั้นคือเห็นตามความเป็นจริงเห็นขนก็เห็นตามความเป็นจริงเห็นเล็บเห็นหนังเห็นฟันก็เห็นตามความเป็นจริงจึงเรียกว่าเห็นไม่ใช่ว่าเห็นอย่างผิวเผินเห็นตามความเป็นจริงอย่างไรเราคงจะไม่หมกมุ่นอยู่ในโลกอย่างนี้ถ้าเห็นตามความจริงผมขนเล็บฟันหนังเป็นอย่างไรตามความเป็นจริงเป็นของสวยไหมเป็นของสะอาดไหมเป็นของมีแก่นสารไหมเป็นของเที่ยงไหมเปล่ามันไม่มีอะไรหรอกของไม่สวยแต่เราไปสำคัญว่ามันสวยของไม่จริงไปสำคัญว่ามันจริงอย่างเกสาโลมานะขาทันตาตะโจคือผมขนเล็บฟันหนังคนเราไปติดอยู่นี่พระพุทธองค์ท่านยกมาทั้ง5 ประการนี้
เป็นมูลกรรมฐานสอนให้รู้จักกรรมฐานทั้งห้านี้เป็นอนิจจังเป็นทุกขังเป็นอนัตตาไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเราเกิดขึ้นมาก็หลงมันซึ่งเป็นของโสโครกดูสิคนเราไม่อาบน้ำสัก2 วันสิเข้าใกล้กันได้ไหมมันเหม็นเหงื่อออกมากๆไปนั่งทำงานรวมกันอย่างนี้เหม็นทั้งนั้นแหละกลับไปบ้านอาบน้ำถูสบู่ออกหายเหม็นไปนิดหนึ่งก็หอมสบู่ขึ้นมาได้ถูสบู่มันก็หอมไอ้ตัวเหม็นก็อยู่อย่างเดิมนั่นแหละมันยังไม่ปรากฏเท่านั้นกลิ่นสบู่นะมันข่มไว้เมื่อหมดสบู่มันก็เหม็นตามเคยเรามักจะเห็นรูปที่นั่งอยู่เนี่ยนึกว่ามันสวยมันงามมันแน่นมันหนามันตรึงตามันไม่แก่มันไม่เจ็บมันไม่ตายหลงเพลิดเพลินอยู่ในสากลโลกนี้จึงไม่รู้จักพึ่งตนเองตัวที่พึ่งของเราคือใจใจของเราเป็นที่พึ่งจริงๆศาลาหลังนี้มันใหญ่ก็ไม่ใช่ที่พึ่งมันเป็นที่อาศัยชั่วคราวนกพิราบมันก็มาอาศัยอยู่ตุ๊กแกมันก็มาอาศัยอยู่จิ้งเหลนนี้มันก็มาอาศัยอยู่ทุกสิ่งทุกอย่างมาอาศัยอยู่ได้เราก็นึกว่าของเรามันไม่ใช่ของเราหรอกมันอยู่ด้วยกันหนูมันก็มาอยู่สารพัดอย่างนี่เรียกว่าที่อาศัยชั่วคราวเดี๋ยวก็หนีไปจากไปเราก็นึกว่าอันนี้เป็นที่พึ่งของเราคนมีบ้านหลังเล็กๆก็เป็นทุกข์เพราะบ้านมันเล็กมีบ้านหลังใหญ่ๆก็เป็นทุกข์เพราะกวาดไม่ไหวตอนเช้าก็บ่นตอนเย็นก็บ่นจับอะไรวางตรงไหนก็ไม่ค่อยได้เก็บคุณหญิงคุณนายเนี่ยจึงเป็นโรคประสาทกันเป็นทุกข์กันฉะนั้นพระพุทธองค์จึงให้หาที่พึ่งคือหาใจของเราใจของเราเป็นสิ่งที่สำคัญโดยมากคนเราไม่ค่อยมองดูในสิ่งที่สำคัญไปมองดูที่อื่นที่ไม่สำคัญเป็นต้นว่ากวาดบ้านล้างจานก็มุ่งความสะอาดล้างถ้วยล้างจานให้มันสะอาดทุกสิ่งทุกอย่างมุ่งความสะอาดแต่ใจเจ้าของไม่เคยมุ่งเลยใจของเรามันเน่าบางทีก็โกรธหน้าบูดหน้าเบี้ยวเท่านั้นแหละก็ไปมุ่งแต่จานให้จานมันสะอาดใจของเราไม่สะอาดเท่าไหร่ก็ไม่มองดูเนี่ยเราขาดที่พึ่งเอาแต่ที่อาศัยแต่งบ้านแต่งช่องแต่งอะไรสารพัดอย่างแต่ใจของเราไม่ค่อยจะแต่งกันทุกข์ไม่ค่อยจะมองดูใจนี่แหละเป็นสิ่งสำคัญพระพุทธองค์ท่านจึงพูดว่าให้หาที่พึ่งทางใจอัตตาหิอัตโนนาโถใครจะเป็นที่พึ่งได้ที่เป็นที่พึ่งที่แน่นอนก็คือใจของเรานี่เองไม่ใช่สิ่งอื่นพึ่งสิ่งอื่นก็พึ่งได้แต่ไม่ใช่ของที่แน่นอนเราจะพึ่งสิ่งอื่นได้ก็เพราะเราพึ่งตัวของเราเราต้องมีที่พึ่งก่อนจะพึ่งอาจารย์พึ่งญาติมิตรสหายทั้งหลายจะพึ่งได้ดีนั้นเราต้องทำตัวของเราเป็นที่พึ่งให้ได้เสียก่อนวันนี้ที่มากราบนมัสการทั้งคฤหัสถ์และบรรพชิตขอให้รับโอวาทนี้ไปพินิจพิจารณาเราทุกคนให้นึกเสมอว่าเราคืออะไรเราเกิดมาทำไมนี่ถามปัญหาเจ้าของอยู่เสมอว่าเราเกิดมาทำไมให้ถามเสมอบางคนไม่รู้นะแต่อยากได้ความสุขใจมันทุกข์ไม่หายรวยก็ทุกข์จนก็ทุกข์เป็นเด็กเป็นคนโตก็ทุกข์ทุกข์หมดทุกอย่างเพราะอะไรเพราะว่ามันขาดปัญญาเป็นคนจนก็ทุกข์เพราะมันจนเป็นคนรวยก็ทุกข์เพราะมันรวยมากของมากๆรักษาคนเดียวในสมัยก่อนอาตมาเคยเป็นสามเณรเคยเทศให้โยมฟังครูบาอาจารย์ท่านให้เทศพูดถึงความร่ำรวยในการมีทาสให้มีทาสสัก100ผู้หญิงก็ให้ได้สัก100ผู้ชายก็100มีช้างก็100มีวัวก็100มีควายก็100มีแต่สิ่งละ100ทั้งนั้นญาติโยมได้ฟังแล้วก็สบายใจ
ให้โยมไปเลี้ยงควายสัก100เอาไหมเอาควาย100เอาวัว100มีทาสผู้หญิงผู้ชายอย่างละ100ให้โยมรักษาคนเดียวมันจะดีไหมนี่ไม่คิดดูแต่ความอยากมีวัวมีควายมีช้างมีม้ามีทาสสิ่งละร้อยน่าฟังอุ้ยอิ่มใจเหลือเกินมันสบายนะแต่อาตมาเห็นว่าได้สัก5 สัก 10 ตัวก็พอแล้วแค่ฟั่นเชือกเท่านั้นก็เต็มทีแล้วอันนี้โยมไม่คิดแต่ได้ไม่คิดถึงว่ามันจะยากจะลำบากสิ่งทั้งหลายที่มีอยู่ในตัวเรานี้ถ้าเราไม่มีปัญญาจะทำให้เราทุกข์นะถ้าเรามีปัญญานำออกจากทุกข์ได้ตาหูจมูกลิ้นกายใจตาไม่ใช่ของดีนะถ้าเราใจไม่ดีไปมองคนบางคนไปเกลียดเขาอีกแล้วมันนอนเป็นทุกข์อีกแล้วไปมองดูคนบางคนรักเขาอีกแล้วรักเป็นทุกข์อีกแล้วมันไม่ได้ก็เป็นทุกข์เกลียดก็เป็นทุกข์รักก็เป็นทุกข์เพราะมันอยากได้ก็เป็นทุกข์ไม่อยากได้ก็เป็นทุกข์ของที่ไม่ชอบใจอยากทิ้งมันไปอยากได้ของที่ชอบใจของที่ไม่ชอบใจได้มามันก็ทุกข์ของที่ชอบใจได้มาแล้วกลัวมันจะหายอีกแล้วมันเป็นทุกข์ทั้งนั้นไม่รู้ว่าจะอยู่อย่างไรบ้านหลังใหญ่ๆขนาดนี้ก็นึกว่าจะให้มันสบายขึ้นเก็บความสบายเก็บความดีไว้ในนี้ถ้าคิดไม่ดีมันก็ไปไม่ได้ทั้งนั้นแหละญาติโยมทั้งหลายจงมองดูตัวของเราว่าเราเกิดมาทำไมเราได้อะไรไว้ไหมอาตมาเคยรวมคนแก่เอาคนแก่อายุเลย80ขึ้นไปมาอยู่รวมกันอาชีพทำนาตามบ้านนอกของเราทำนามาตั้งแต่นู้นเกิดมาได้17-18 ปีก็รีบแต่งงานกลัวจะไม่รวยทำงานตั้งแต่เล็กๆให้มันรวยทำนาจน70 ปีก็มี80 ปีก็มี90 ปีก็มีที่มานั่งรวมกันฟังธรรมโยมอาตมาถามโยมจะเอาอะไรไปไหมเนี่ยเกิดมาก็ทำอยู่จนเดี๋ยวนี้แหละผลที่สุดจะไปจะได้อะไรไปไหมไม่รู้จักตอบได้แต่ว่าจังว่าเป็นภาษาอีสานเป็นคำรับที่แสดงความไม่รู้หรือความไม่แน่ใจคล้ายภาษากลางว่านั่นละสินี่ตามภาษาเขาว่ากินลูกว่าเพลินกับลูกว่ามันจะเสียเวลาเพราะจังว่านี่แหละจะไปก็ไม่ไปจะอยู่ก็ไม่อยู่มันอยู่ที่จังว่านั่งอยู่กลางๆอยู่ง่านั่งอยู่บนคาคบนั่นแล้วมีแต่จังว่าตอนยังหนุ่มๆครั้งแรกอยู่คนเดียวเข้าใจว่าเป็นโสดไม่สบายหาคู่ครองเรือนมันจะสบายเลยหาคู่ครองมาครองเรือนให้เอาของ2 อย่างมารวมกันมันก็กระทบกันอยู่แล้วอยู่คนเดียวมันเงียบเกินไปไม่สบายแล้วเอาคน2 คนมาอยู่ด้วยกันมันก็กระทบกันก๊อกแก๊กนั่นแหละลูกเกิดมาครั้งแรกตัวเล็กๆพ่อแม่ก็ตั้งใจว่าลูกเราเมื่อมันโตขึ้นมาขนาดนึงเราก็สบายหรอกก็เลี้ยงมันไป3 คน4 คน5 คนนึกว่ามันโตเราจะสบายเมื่อมันโตมาแล้วมันยิ่งหนักเหมือนกับแบกท่อนไม้อันหนึ่งเล็กอันหนึ่งใหญ่ทิ้งท่อนเล็กแล้วแบกเอาท่อนใหญ่นึกว่ามันจะเบาก็ยิ่งหนักลูกเราตอนเด็กๆมันไม่กวนเท่าไหร่หรอกโยมมันกวนถามกินข้าวกินกล้วยเมื่อมันโตขึ้นมาเนี่ยมันถามเอารถมอเตอร์ไซค์มันถามเอารถเก๋งเอาละความรักลูกจะปฏิเสธไม่ได้ก็พยายามหามันก็เป็นทุกข์ถ้าไม่ให้มันก็เป็นลูกบางทีพ่อแม่ทะเลาะกันอย่าเพิ่งไปซื้อมันเลยรถเนี่ยมันยังไม่มีเงินแต่ความรักลูกก็ต้องไปกู้คนอื่นเข้ามาเห็นอะไรก็อยากซื้อมากินแต่ก็อดกลัวมันจะหมดเปลืองหลายอย่างต่อมาก็มีการศึกษาเล่าเรียนถ้ามันเรียนจบเราก็จะสบายหรอกเรียนไม่จบมันจบไม่เป็นมันจะจบอะไรเรียนไม่มีจบหรอกทางพุทธศาสนานี่เรียนจบศาสตร์อื่นนอกนั้นมันเรียนต่อไปเรื่อยๆเรียนไม่จบเอาไปเอามาก็เลยวุ่นเท่านั้นแหละบ้านหนึ่งเรียน4 คน5 คนตาย
พ่อแม่ทะเลาะกันไม่มีวันเว้นละอย่างนั้นนะความทุกข์มันเกิดมาภายหลังเราไม่เห็นนึกว่ามันจะไม่เป็นอย่างนี้เมื่อมันมาถึงเข้าแล้วจึงรู้ว่าโอ้มันเป็นทุกข์ทุกข์อย่างนั้นจึงมองเห็นยากทุกข์ในตัวของเรานะโยมพูดตามประสาบ้านนอกของเราเรื่องฟันของเรานะโยมตอนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายขี้ถ่านไฟก็ยังเอามาถูฟันให้มันขาวไปถึงบ้านก็ไปยิงฟันใส่กระจกนึกว่ามันขาวถูฟันแล้วนี่ไปชอบกระดูกชอบเจ้าของไม่รู้เรื่องพออายุถึง50-60 ปีฟันมันโยกเอาสิฟันโยกมันจะร้องไห้กินข้าวน้ำตามันก็ไหลเหมือนกับถูกศอกถูกเข่าเขาอยู่ทุกเวลาฟันมันเจ็บมันปวดมันทุกข์มันยากมันลำบากนี่อาตมาผ่านมาแล้วเรื่องนี้ถอนออกหมดเลยในปากนี่เป็นฟันปลอมทั้งนั้นมันโยกไม่สลายอยู่16 ซี่ถอนทีเดียวหมดเลยเจ็บใจมันหมอไม่กล้าถอนเนี่ยตั้ง16 ซี่หมอถอนมันเถอะเป็นตายอาตมาจะรับเอาหรอกถอนมันออกทีเดียวพร้อมกัน16 ซี่ที่มันยังแน่นๆตั้งหลายซี่ตั้ง5 ซี่ถอนออกเลยแต่ว่าเต็มทีนะถอนออกหมดแล้วไม่ได้ฉันข้าวอยู่2-3 วันนี่เป็นเรื่องทุกข์อาตมาคิดแต่ก่อนนะตอนไปเลี้ยงวัวเลี้ยงควายเอาถ่านไฟมาถูให้มันขาวรักมันมากเหลือเกินนึกว่ามันเป็นของดีผลที่สุดมันจะหนีจากเราจึงเกือบตายเจ็บฟันเนี่ยมันตั้งหลายเดือนตั้งหลายปีบางทีมันบวมทั้งข้างล่างข้างบนหมดท่าเลยโยมอันนี้คงเจอกันทุกคนหรอกนะพวกที่ฟันไม่โยกเอาแปรงไปแปรงให้มันสะอาดสวยงามอยู่นั่นแหละระวังมันจะเล่นงานเราเมื่อสุดท้ายซี่ยาวซี่สั้นมันสลับกันอยู่อย่างนี้ทุกข์มากโยมอันนี้ทุกข์มากจริงๆอันนี้บอกไว้หรอกบางทีจะไปเจอเอาทุกข์เพราะความทุกข์ในตัวของเรานี้จะหาที่พึ่งอะไรมันไม่มีมันค่อยยังชั่วเมื่อเรายังหนุ่มพอแก่เข้าก็เริ่มพังมันช่วยกันพังสังขารมันเป็นไปตามเรื่องของมันเราจะร้องให้มันอยู่อย่างนี้จะดีใจมันก็อยู่อย่างนี้เราจะเป็นอะไรมันก็อยู่ของมันอย่างนี้เราจะเจ็บจะปวดจะเป็นจะตายมันก็อยู่อย่างนี้เพราะมันเป็นอย่างนี้นี่มันหมดความรู้หมดวิชาเอาหมอฟันมาดูฟันถึงจะแก้ไขแล้วยังไงก็ยังเป็นอยู่อย่างนั้นต่อไปหมอฟันเองก็เป็นเหมือนเราอีกไปไม่ไหวอีกแล้วทุกอย่างมันก็พังไปด้วยกันทั้งหมดนี่เป็นความจำเป็นที่เราจะต้องรีบพิจารณาเมื่อมีกำลังเรี่ยวแรงก็รีบทำจะทำบุญสุนทานจะทำอะไรก็รีบจัดทำกันแต่ว่าคนเราก็มักจะไปมอบให้แต่คนแก่จะเข้าวัดศึกษาธรรมะรอให้แก่เสียก่อนโยมผู้หญิงก็เหมือนกันโยมผู้ชายก็เหมือนกันให้แก่เสียก่อนเถอะไม่รู้ว่าอะไรกันคนแก่นี่มันกำลังดีไหมลองไปวิ่งแข่งกับคนหนุ่มดูสิทำไมจะต้องไปมอบให้คนแก่เหมือนไม่รู้จักตายพอแก่มาสัก50 ปี60 ปีจวนเข้าวัดอยู่แล้วหูตึงเสียแล้วความจำก็ไม่ดีเสียแล้วนั่งก็ไม่ทนยายไปวัดเถอะโอ้ยหูฉันไม่ดีแล้วนั่นเห็นไหมตอนหูดีเอาไปฟังอะไรอยู่จังว่ามันคาแต่ลูกว่าอยู่นั่นแหละจนหูมันหนวกซะแล้วจึงไปวัดมันก็ไปได้นั่งฟังท่านเทศอะไรไม่รู้เรื่องมันหมดแล้วจึงมาทำกันวันนี้คงจะได้ประโยชน์กับบุคคลที่สนใจเป็นบางสิ่งบางอย่างที่ควรเก็บไว้ในใจของเราสิ่งทั้งหลายนี่เป็นมรดกของเราทั้งนั้นมันจะรวมมาให้เราแบกทั้งนั้นแหละขานี่เป็นสิ่งที่วิ่งได้มาแต่ก่อนอย่างขาอาตมาเนี่ยจะเดินมันก็หนักสกลร่างกายจะต้องแบกมันแต่ก่อนนั้นมันแบกเราบัดนี้เราแบกมันสมัยเป็นเด็กเห็นคนแก่ๆลุกขึ้นก็โอ้ยนั่งลงก็โอ้ยมันทุกข์ถึงขนาดนั้นเรายังไม่เห็นโทษมันเมื่อจะหนีจากมันเราไม่รู้จักที่ทำเจ็บทำปวดขึ้นมาเนี่ยเรียกว่าสังขารมันเป็นไปตามเรื่องของมันเป็นประดงไฟประดงข้อ
ประดงงอประดงจิปาถะหมอเอายามาใส่ก็ไม่ถูกผลที่สุดก็พังไปทั้งหมดอีกคือสังขารมันเสื่อมมันเป็นไปตามสภาพของมันมันจะเป็นของมันอยู่อย่างนั้นอันนี้เป็นเรื่องของธรรมชาติฉะนั้นให้ญาติพี่น้องให้พากันเห็นถ้าเห็นแล้วก็จะไม่เป็นอะไรอย่างงูอสรพิษตัวร้ายๆมันเลื้อยมาเราเห็นมันก่อนก็หนีมันไม่ได้กัดเราหรอกเพราะเราได้ระวังมันถ้าเราไม่เห็นมันเดินไปไม่เห็นก็ไปเหยียบมันเดี๋ยวมันก็กัดเลยถ้ามันทุกข์แล้วไม่รู้จะไปฟ้องใครถ้าทุกข์เกิดขึ้นจะไปแก้ตรงไหนคืออยากแต่ว่าไม่ให้มันทุกข์เฉยๆเท่านั้นอยากไม่ให้มันทุกข์แต่ไม่รู้จักทางแก้ไขมันแล้วก็อยู่ไปจนถึงวันแก่วันเจ็บแล้วก็วันตายคนโบราณบางคนเขาว่าเมื่อมันเจ็บไข้จวบลมหายใจจะขาดให้ค่อยๆเข้าไปกระซิบใกล้หูคนไข้ว่าพุทโธพุทโธพุทโธมันจะเอาอะไรพุทโธนั่นนะคนที่ใกล้จะนอนในกองไฟจะรู้จักพุทโธอะไรตั้งแต่ยังเป็นหนุ่มเป็นสาวอายุรุ่นทำไมไม่เรียนพุทโธให้มันรู้หายใจติดบ้างไม่ติดบ้างแม่พุทโธพุทโธว่าให้มันเหนื่อยทำไมอย่าไปว่าเลยมันหลายเรื่องเอาได้แค่นั้นก็สบายแล้วถ้าไม่มีครอบครัวน้ำตามันหมดเป็นถ้ามีครอบครัวน้ำตามันหมดยาก
หมดไม่ได้โยมเห็นไหมมันบีบออกมาเหมือนบีบอ้อยตาแห้งๆก็บีบออกมาให้เป็นน้ำไหลออกมาไม่รู้มาจากไหนมันเจ็บใจแค้นใจสารพัดอย่างมันเลยทุกข์รวมทุกข์บีบออกมาเป็นน้ำทุกข์อันนี้ให้โยมทั้งหลายเข้าใจถ้ายังไม่ผ่านมันจะยังผ่านอยู่ข้างหน้าบางคนอาจจะผ่านมาบ้างแล้วเล็กๆน้อยๆบางคนก็เต็มที่แล้วจะอยู่หรือจะไปเนาะโยมผู้หญิงเคยมาหาหลวงพ่อแม้ถ้าดิฉันไม่มีบุตรดิฉันจะไปแล้วอยู่นั่นแหละเรียนให้จบซะก่อนเรียนตรงนั้นอยากจะไปก็อยากจะไปไม่อยากจะอยู่ถึงขนาดนั้นก็ยังหนีไม่ได้วัดป่าพรมสร้างกุฏิเล็กๆไว้ตั้ง70-80 หลังบางทีจะมีพระเนรมาบรรจุอยู่เต็มบางทีก็มีเหลือ2-3 หลังอาตมาถามว่ากุฏิยังเหลือว่างไหมพวกชีบอกมีบ้าง2-3 หลังเก็บไว้เถอะบางทีพ่อบ้านแม่บ้านเขาทะเลาะกันเอาไว้เขามานอนสักหน่อยแน่มาแล้วโยมผู้หญิงสะพายของมาแล้วถามว่าโยมมาจากไหนมากราบหลวงพ่อดิฉันเบื่อโลกโอ้ยอย่าว่าเลยอาตมากลัวเหลือเกินพอผู้ชายมาบ้างก็เบื่ออีกแล้วนั่นมาอยู่2-3 วันก็หายเบื่อไปแล้วโยมผู้หญิงมาก็เบื่อโกหกเจ้าของโยมผู้ชายมาก็เบื่อโกหกเจ้าของไปนั่งอยู่กุฏิเล็กๆเงียบๆคิดแล้วเมื่อไหร่น้อแม่บ้านจะมาเรียกเรากลับเมื่อไหร่น้อพ่อบ้านจะมาเรียกเรากลับแน่ไม่รู้อะไรมันเบื่ออะไรกันมันโกรธแล้วมันก็เบื่อแล้วก็กลับอีกเมื่ออยู่ในบ้านผิดทั้งนั้นพ่อบ้านผิดทั้งนั้นแม่บ้านผิดทั้งนั้นมานั่งภาวนาได้3 วันแม่บ้านเขาถูกเว้ยเรามันผิดพ่อบ้านเขาถูกเราสิผิดมันจะกลับมันจะเปลี่ยนเอาเองของมันอย่างนั้นก็กลับไปเลยทั้งนั้นแหละเนี่ยความจริงมันเป็นอย่างนั้นนะโลกนี้อาตมาจึงไม่วุ่นวายอะไรมันมากรู้ต้นรู้ปลายมันแล้วฉะนั้นจึงมาบวชอยู่อย่างนี้วันนี้ขอฝากให้เป็นการบ้านเอาไปทำการบ้านจะทำไร่ทำนาทำสวนให้เอาคำหลวงพ่อมาพิจารณาว่าเราเกิดมาทำไมเอาย่อๆว่าเกิดมาทำไมมีอะไรเอาไปได้ไหมถามเรื่อยๆนะถ้าใครถามอย่างนี้บ่อยๆมีปัญญานะถ้าใครไม่ถามเจ้าของอย่างนี้โง่ทั้งนั้นแหละเข้าใจไหมบางทีฟังธรรมวันนี้แล้วกลับไปถึงบ้านจะพบเย็นนี้ก็ได้ไม่นานนะมันเกิดขึ้นทุกวันเราฟังธรรมอยู่มันเงียบบางทีมันรออยู่ที่รถเมื่อเราขึ้นรถมันก็ขึ้นรถไปด้วยถึงบ้านมันก็แสดงอาการออกมาหลวงพ่อท่านสอนไว้จริงของท่านละมั้งเนี่ยตาไม่ดีไม่เห็นนะเอาล่ะวันนี้เทศมากก็เหนื่อยนั่งมามากก็เหนื่อยสังขารร่างกายเนี่ยอาตมาดีใจที่โยมได้มาเยี่ยมพระลูกชายและพักอยู่ที่วัดหนองป่าพรมอีกไม่กี่วันก็จะกลับไปแล้วก็เลยถือโอกาสมาแสดงความดีใจแต่ก็ไม่มีอะไรจะฝากวัตถุสิ่งของอะไรที่ประเทศฝรั่งเศสนั้นก็มีมากมายอยู่แล้วแต่ธรรมะที่จะบำรุงจิตใจของเราให้สงบระงับดูเหมือนจะไม่ค่อยมีเท่าไหร่อาตมาไปสังเกตการแล้ว เห็นมีแต่เรื่องที่จะทำให้เราวุ่นวายยุ่งยากลำบากตลอดกาลตลอดเวลาเจริญไปด้วยวัตถุหลายอย่างเป็นกามารมณ์มีรูปมีเสียงมีกลิ่นมีรสมีโผฏฐัพพะธรรมารมณ์เป็นที่ยั่วยวนของบุคคลที่ไม่รู้จักธรรมให้มีความวุ่นวายมากฉะนั้นจึงขอฝากธรรมะเพื่อไปปฏิบัติที่ประเทศฝรั่งเศสเมื่อจากวัดหนองป่าพงและวัดป่านานาชาติไปแล้ว
ธรรมะนี้เป็นสภาวะอันหนึ่งซึ่งจะตัดปัญหาความยุ่งยากลำบากในใจของมนุษย์ทั้งหลายให้น้อยลงจนกระทั่งหมดไปสภาวะอันนี้เรียกว่าธรรมเราควรจะศึกษาเอาไปศึกษาในชีวิตประจำวันและประจำชีวิตเมื่อมีอารมณ์อันใดมากระทบกระทั่งเกิดขึ้นจะได้แก้ปัญหามันได้เพราะปัญหานี้มีทุกคนไม่เฉพาะว่าเมืองไทยหรือเมืองนอกมันมีทุกแห่งถ้าคนไม่รู้จักแก้ปัญหาแล้วก็มีความทุกข์ความเดือดร้อนเป็นธรรมดาเมื่อปัญหาเกิดขึ้นมาแล้วหนทางที่จะแก้ไขมันก็คือปัญญาสร้างปัญญาอบรมปัญญาคือทำปัญญาให้เกิดขึ้นในจิตใจของเราสำหรับข้อประพฤติปฏิบัตินั้นก็ไม่มีอะไรมากอื่นไกลอยู่ในตัวของเรานี่เองมีกายกับใจคนเมืองนอกก็เหมือนกันคนเมืองไทยก็เหมือนกันมีกายกับใจเท่านั้นที่วุ่นวายเป็นผู้วุ่นวายฉะนั้นผู้สงบระงับต้องมีกายกับใจสงบความเป็นจริงนั้นใจของเรามันเป็นปกติอยู่เปรียบเหมือนน้ำฝนเป็นน้ำสะอาดมีความใสสะอาดบริสุทธิ์เป็นปกติถ้าหากเราสีเขียวใส่เข้าไปเอาสีเหลืองใส่เข้าไปน้ำก็จะกลายเป็นสีเขียวสีเหลืองไปจิตเรานี้ก็เหมือนกันเมื่อไปถูกอารมณ์ที่ชอบใจใจก็ดีใจก็สบายเมื่อถูกอารมณ์ไม่ชอบใจแล้วใจนั้นก็ขุ่นมัวไม่สบายเหมือนกันกับน้ำที่ถูกสีเขียวก็เขียวไปถูกสีเหลืองก็เหลืองไปเปลี่ยนสีไปเรื่อยความเป็นจริงนั้นน้ำที่มันเขียวมันเหลืองปกติของมันก็เป็นน้ำใสสะอาดบริสุทธิ์คือน้ำฝนปกติจิตของเรานี่ก็เหมือนกันเป็นจิตที่ใสสะอาดเป็นจิตที่มีปกติไม่วุ่นวายที่จะวุ่นวายนั้นเพราะมันเป็นไปกับอารมณ์มันหลงอารมณ์พูดให้เห็นชัดอย่างขณะนี้เรานั่งอยู่ในป่ามีความสงบเหมือนกันกับใบไม้ใบไม้นั้นถ้าไม่มีลมพัดมันก็นิ่งสงบระงับอยู่ถ้ามีลมมาพัดใบไม้มันก็กวัดแกว่งไปตามลมจิตใจนี้ก็เหมือนกันโยมถ้าอารมณ์มาถูกมันก็กวัดแกว่งไปตามอารมณ์ยิ่งมันไม่รู้เรื่องธรรมะแล้วก็ยิ่งปล่อยไปตามอารมณ์ของเจ้าของไปอารมณ์สุขก็ปล่อยตามไปอารมณ์ทุกข์ก็ปล่อยตามไปวุ่นวายไปเรื่อยๆจนชาวมนุษย์ทั้งหลายเกิดเป็นโรคประสาทเพราะไม่รู้เรื่องปล่อยไปตามอารมณ์ไม่รู้จักตามรักษาจิตของเจ้าของจิตของเรานี้เมื่อไม่มีใครตามรักษามันก็เหมือนคนคนหนึ่งที่ปราศจากพ่อแม่ที่จะดูแลเป็นคนอนาถาคนอนาถานั้นเป็นคนที่ขาดที่พึ่งคนที่ขาดที่พึ่งก็เป็นทุกข์จิตนี้ก็เหมือนกันถ้าหากขาดการอบรมบ่มนิสัยทำความเห็นให้ถูกต้องแล้วจิตนี้ก็ลำบากมากในทางพุทธศาสนาการทำจิตให้สงบระงับนี้ท่านเรียกว่าการทำกรรมฐานฐานคือเป็นที่ตั้งกรรมคือการงานที่เราจะต้องทำขึ้นให้มีกายเราเป็นส่วนหนึ่งจิตเราเป็นอีกส่วนหนึ่งมีสองอย่างเท่านั้นแหละกายนี้เป็นสภาวธรรมเป็นรูปธรรมที่เรามองเห็นได้ด้วยตาของเราจิตเป็นสภาวธรรมอันหนึ่งเป็นนามธรรมซึ่งไม่มีรูปมองด้วยตาไม่ได้แต่เป็นของมีอยู่ตามภาษาสามัญก็เรียกว่ากายกับใจกายเรามองเห็นได้ด้วยตาเนื้อจิตมองเห็นได้ด้วยตาในคือตาใจมีอยู่สองอย่างเท่านั้นมันวุ่นวายกันฉะนั้นการฝึกจิตที่จะฝากโยมวันนี้ก็คือเรื่องกรรมฐานให้ไปฝึกจิตเอาจิตพิจารณากายจิตนี้คืออะไรจิตมันก็ไม่คืออะไรมันถูกสมมุติว่าคือความรู้สึกผู้ที่รู้สึกอารมณ์ผู้ที่รับรู้อารมณ์ทั้งหลายในที่นี้เรียกว่าจิตใครเป็นผู้รับรู้ผู้รับรู้นั้นถูกเขาเรียกว่าจิตรับรู้อารมณ์ที่สุขบ้างอารมณ์ที่ทุกข์บ้างอารมณ์ดีใจบ้างอารมณ์เสียใจบ้างใครมีภาวะที่จะรับรู้อารมณ์เหล่านี้ท่านเรียกว่าจิตอย่างเช่นอาตมาพูดให้ฟังขณะนี้จิตของเรายังมีจิตรับรู้ว่าพูดอะไรอย่างไร
มันเข้าไปทางหูรู้ว่าพูดอะไรเป็นอย่างไรก็รู้จักผู้รับรู้นี้เรียกว่าจิตจิตไม่มีตัวจิตไม่มีตนจิตไม่มีรูปจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์เท่านั้นไม่ใช่อื่นถ้าหากว่าเราสั่งสอนจิตอันนี้ให้มีความเห็นที่ถูกต้องดีแล้วจิตนี้ก็จะไม่มีปัญหาจิตก็จะสบายจิตก็เป็นจิตอารมณ์ก็เป็นอารมณ์อารมณ์ไม่เป็นจิตจิตไม่เป็นอารมณ์เราพิจารณาจิตกับอารมณ์นี้ให้เห็นชัดจิตเป็นผู้รับรู้อารมณ์ที่จรเข้ามาจิตกับอารมณ์สองอย่างนี้มากระทบกันเข้าก็เกิดความรู้สึกทางจิตดีบ้างชั่วบ้างร้อนบ้างเย็นบ้างสารพัดอย่างทีนี้เมื่อเราไม่มีปัญญาแก้ไขปัญหาทั้งหลายเหล่านี้ก็ทำจิตของเราให้ยุ่งต้นลมก็รู้จักกลางลมก็รู้จักปลายลมก็รู้จักเมื่อจิตสงบระงับแล้วเราจะรู้อยู่แต่ต้นลมปลายลมก็ได้ไม่ต้องตามลงไปเอาแต่ปลายจมูกว่ามันออกมันเข้าจิตเป็นหนึ่งอยู่กับลมหายใจเข้าออกอันเดียวตลอดไปการทำจิตเช่นนี้เรียกว่าทำจิตให้สงบทำจิตให้เกิดปัญญาอันนี้เป็นเบื้องต้นเป็นรากฐานของกรรมฐานให้พยายามทำทุกวันทุกวันจะอยู่ที่ไหนก็ได้จะอยู่บ้านก็ได้จะอยู่ในรถก็ได้อยู่ในเรือก็ได้นั่งอยู่ก็ได้นอนอยู่ก็ได้ให้เรามีสติสัมปชัญญะควบคุมอยู่ตลอดกาลตลอดเวลาอันนี้เรียกว่าการภาวนา
การภาวนานี้ทำได้ในอิริยาบถทั้งสี่ไม่ใช่ว่าจะนั่งอย่างเดียวจะยืนก็ได้จะนอนก็ได้จะเดินก็ได้ขอแต่ให้เรามีสติกำหนดอยู่เสมอว่าบัดนี้จิตใจของเราอยู่ในลักษณะอย่างไรมีอารมณ์อันใดอยู่จิตเป็นสุขไหมจิตเป็นทุกข์ไหมจิตวุ่นวายไหมจิตสงบไหมให้เรารู้เห็นอย่างนี้หมายความว่าให้รู้จักความรับผิดชอบของจิตอยู่ตลอดเวลานี่เรียกว่าการทำจิตของเราให้สงบเมื่อจิตสงบแล้วปัญญามันจะเกิดปัญญามันจะรู้ปัญญามันจะเห็นเอาจิตที่สงบพิจารณาร่างกายของเราตั้งแต่ศีรษะลงไปหาปลายเท้าตั้งแต่ปลายเท้าขึ้นมาหาศีรษะพิจารณากลับไปกลับมาอยู่เรื่อยให้เห็นเกสาโลมานะขาทันตาตาโจเป็นกรรมฐานให้เห็นว่ารูปร่างกายทั้งหลายนี้มีดินมีน้ำมีลมมีไฟกลุ่มทั้งสี่กลุ่มนี้ท่านเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าธาตุดินธาตุน้ำธาตุไฟธาตุลมมาประชุมกันเข้าเรียกว่ามนุษย์เรียกว่าสัตว์พระบรมศาสดาของเราท่านทรงสอนว่าอันนี้สักแต่ว่าธาตุเท่านั้นอวัยวะร่างกายของเราสิ่งที่ข้นแข็งเป็นธาตุดินสิ่งที่มันเหลวไหลเวียนไปในร่างกายท่านเรียกว่าธาตุน้ำลมพัดขึ้นเบื้องบนลงเบื้องต่ำท่านเรียกว่าธาตุลมความร้อนอบอุ่นในร่างกายท่านเรียกว่าธาตุไฟคนใดคนหนึ่งเมื่อแยกออกแล้วมีสี่อย่างนี้เท่านั้นคือมีดินน้ำลมไฟสัตว์ไม่มีมนุษย์ไม่มีไทยไม่มีฝรั่งไม่มีเขมรไม่มียวนไม่มีลาวไม่มีใครมีดินน้ำมีลมไฟเท่านั้นที่เป็นอยู่แล้วสมมุติว่าเป็นบุคคลเป็นสัตว์ขึ้นมาความเป็นจริงไม่มีอะไรดินก็ดีน้ำก็ดีลมก็ดีไฟก็ดีที่ประกอบกันเรียกว่ามนุษย์นี้เป็นไปด้วยอนิจจังทุกขังอนัตตาคือเป็นของไม่แน่นอนเป็นของไม่ยั่งยืนเป็นของหมุนเวียนเปลี่ยนไปแปรไปอยู่อย่างนี้ไม่ยั่งยืนอยู่กับที่แม้ว่าร่างกายของเราก็ไม่แน่ไม่นอนเคลื่อนไหวไปมาอยู่เสมอเปลี่ยนไปผมก็เปลี่ยนไปขนก็เปลี่ยนไปหนังก็เปลี่ยนไปสารพัดอย่างมันเปลี่ยนไปเปลี่ยนไปหมดจิตใจของเรานี้ก็เหมือนกันมันก็ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาที่คิดไปสารพัดอย่างมันไม่แน่นอนบางทีคิดฆ่าตัวตายเลยก็ได้บางทีคิดสุขก็ได้บางทีคิดทุกข์ก็ได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ไปเชื่อจิตอันนี้มันก็โกหกเราเรื่อยไปเป็นทุกข์บ้างเป็นสุขบ้างสลับซับซ้อนกันไปจิตนี้มันเป็นของไม่แน่นอนกายนี้ก็เป็นของไม่แน่นอนรวมแล้วเป็นอนิจจังรวมแล้วเป็นทุกขังรวมแล้วเป็นอนัตตาสิ่งทั้งหลายเหล่านี้พระบรมครูของเราท่านว่าไม่ใช่สัตว์ไม่ใช่บุคคลไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตนไม่ใช่เราไม่ใช่เขาเรียกว่าธาตุคือดินน้ำลมไฟเท่านั้นเองเอาจิตของเราพิจารณาลงไปให้มันเห็นชัดเมื่อมันเห็นชัดแล้วอุปทานที่ถือว่าเราสวยบ้างเรางามบ้างเราดีบ้างเราชั่วบ้างเรามีบ้างเราอะไรหลายอย่างมันก็ถอนไปเห็นสภาวะอันเดียวกันเห็นมนุษย์สัตว์ทั้งหลายอันเป็นอันเดียวกันเห็นไทยเป็นอันเดียวกันกับฝรั่งเห็นฝรั่งเป็นอันเดียวกันกับไทยเมื่อจิตของเราเห็นเช่นนี้มันก็ถอนอุปทานความยึดมั่นออกจากจิตใจของเราเมื่อพิจารณาเห็นอนิจจังทุกขังอนัตตาแล้วมันก็น่าสังเวชถอนอุปทานออกแล้วไม่ได้ไปยึดว่าเป็นตัวว่าเป็นตนว่าเป็นเราว่าเป็นเขาจิตใจเห็นเช่นนี้มันก็เกิดนิพพิทาความเบื่อหน่ายคลายความกำหนัดคือเห็นว่ามันเป็นของไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาโมหะก็ดีมันก็ลดน้อยถอยลงไปทุกทีผลที่สุดเหลือแต่ธรรมคือจิตนี้เป็นอยู่เท่านั้น
นี่เรียกว่าการทำกรรมฐานฉะนั้นจึงขอฝากโยมเอาไปพิจารณาเอาไปศึกษาประจำวันประจำชีวิตเอาไว้เป็นมรดกติดตัวสืบไปโยมเอาไปพิจารณาแล้วใจก็จะสบายใจก็จะไม่วุ่นวายใจก็จะสงบระงับกายวุ่นวายก็ช่างมันใจไม่วุ่นวายเขาวุ่นวายในโลกเราไม่วุ่นวายถึงความวุ่นวายในเมืองนอกมากมายเราก็ไม่วุ่นวายเพราะจิตเราเห็นแล้วเป็นธรรมะแล้วอันนี้เป็นหนทางที่ดีที่ถูกต้องฉะนั้นจงจำคำสอนนี้ไว้ต่อไปขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนา FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ที่ปานน้ำงดงามสูงเด่นรอยธรรมเทระพระเนตรฝากเสียงผ่านสายลมลอยเชิญชวนศรัทธาร่วมบูรณาวัดป่าดงดอยยอดภูนางแก้วยังคอยทอแสงส่องฟ้าอำไพคลื่นธรรมสีขาวพาเราแช่มชื่นเป็นผู้รู้ผู้ตื่นเบิกบานทั้งกายและใจเคยแผ่คำสอนองค์ชินวรขจรกว้างไกลข่าวสารงานบุญที่ใดสื่อออนไลน์ไปถึงญาติโยมพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโยมร่วมสร้างสมทานบารมีสีขาวคลื่นธรรมนำพาความสุขพระเนรชี้ทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขให้ทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองพระธาตุเจดีย์สีสองเมืองเปล่งประกายแล้วบนยอดดอยนางแก้วมีโอกาสแวะเวียนไหว้ชมจำลองจากดอยสุเทพดอยทุ่งคู่ธาตุบรมพลังแรงใจญาติโย
เนรสีทางคลายทุกข์เกิดปิติสุขไปทุกทินทีเปิดฟังธรรมะพระจัดรายการหลายคลื่นความเพียรร่วมสร้างมหาทานบารมีพระธาตุเจดีย์สีสมขอเชิญร่วมพิธีและร่วมงานบุญงานยกยอดชัดฉลองสมโภชเจดีย์สี่สองเมืองเจดีย์ดอยตุงจำลองเจดีย์ดอยสุเทพจำลองและถวายทานศาลาพระเจ้าสี่สองเมืองตลอดจนสิ่งก่อสร้างทุกอย่างณม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองดอยนางแก้วเขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายระหว่างวันที่ 18 ถึงวันที่ 20 มีนาคม 2565 เจ้าภาพการก่อสร้างโดยคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมรัตน์ทรานสปอร์ตจำกัดและคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสี่จอมทองวรวิหารพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนทั่วทุกสารทิศที่ได้ร่วมจิตอันเป็นกุศลพร้อมใจกันทุกคนสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆไว้เป็นศาสนสมบัติของชาวพุทธทั้งประเทศณม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองดอยนางแก้วสมแล้วดังเจตนาของเทระจารย์ในอดีตสืบสานแนวคิดครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมทรัพย์นรินทร์โทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันธวโรอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่กำหนดการดังต่อไปนี้วันอาทิตย์ที่ 13 มีนาคม 2565 ขึ้น 11 ค่ำเดือน 6 เหนือตาลตุง2 อำเภอปักตุงปักจ้อตั้งเจตนางานบุญตลอดทั้งวันวันศุกร์ที่ 18 มีนาคม 2565 แรม 1 ค่ำเดือน 6 เหนือพุทธาภิเษกเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองและเหรียญแม่นางแก้วเริ่มเวลา 6 โมงแลงตลอดทั้งคืนพร้อมเบิกเนตรพระเจ้าสี่สองเมืองกวนเข้าทิพย์2 ตำรา2 หม้อ2 จังหวัดวันเสาร์ที่ 19 มีนาคม 2565 แรม 2 ค่ำเดือน 6 เหนือเป็นวันประกอบพิธียกยอดชัดประดิษฐานเหนือยอดเจดีย์สี่สองเมืองเจดีย์ดอยตุงจำลองเจดีย์ดอยสุเทพจำลองเวลา 8 โมงถึงบ่าย 2 เปิดโอกาสให้ประชาชนบูชาผ้าแพรบูชาเหรียญพระเจ้าสี่สองเมืองเหรียญเจ้าแม่นางแก้วเวลาบ่าย 2 โมง 39 นาทีประกอบพิธียกยอดชัดเจดีย์สี่สองเมืองเจดีย์ดอยตุงจำลองเจดีย์ดอยสุเทพจำลองพร้อมเจ้าภาพกล่าวถวายเจดีย์สี่สองเมืองและสิ่งก่อสร้างไว้ในพระพุทธศาสนาเวลา 6 โมง 39 นาทีพระสงฆ์เจริญพระพุทธมนต์อบรมสมโภชเจดีย์และเสนาสนะจนถึงเวลา 4 ทุ่มประกอบพิธีสวดเบิกวันอาทิตย์ที่ 20 มีนาคม 2565 แรม 3 ค่ำเดือน 6 เหนืองานแห่กวตารหัววัดจำนวน 250 วัดในเขตอำเภอดอยสะเก็ดอำเภอเวียงป่าเป้าและใกล้เคียงพ
ร้อมขบวนแห่พระห่มพระธาตุเจดีย์สี่สองเมืองของสองจังหวัดเพื่อห่มเจดีย์สี่สองเมืองในงานมีการแสดงซอเล่าขานตำนานดอยนางแก้วประวัติการสร้างม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองและยกยอครูบาอาจารย์ในอดีตที่ร่วมคิดร่วมสร้างจวบจนถึงปัจจุบันจากศิลปินล้านนามากมายกิจกรรมการแสดงทางด้านวัฒนธรรมล้านนาสมโภชตลอดทั้งวันในโอกาสนี้นั้นจึงขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องศรัทธาประชาชนพุทธศาสนิกชนทุกท่านไปร่วมพิธีดังกล่าวเพื่อเป็นการบันทึกไว้เป็นครั้งประวัติศาสตร์เป็นตำนานสืบสานเจตนาครูบาอาจารย์สืบไปเนื่องด้วยสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายหมายมีพระมหาธิวากรคติยสิริพร้อมด้วยคณะศรัทธาวัดบ้านแพะและคณะกฐินผ้าป่าสามัคคีกรุงเทพเชียงใหม่ได้ทำการบูรณะวิหารทรงล้านนาหลังคามุงกระเบื้องดินขอประดับช่อฟ้าปานลมทำด้วยไม้สักลงทุนทรัพย์ทั้งสิ้นจำนวน 2,319,600 บาทถ้วนและได้ทำการก่อสร้างอุโบสถเสร็จสิ้นเมื่อปี 2561 ได้รับพระราชทานวิสุงคามสีมาเป็นที่เรียบร้อยแล้วพร้อมจะจัดงานผูกพัทสีมาปิดทองฝังลูกนิมิตบัดนี้การบูรณะวิหารล้านนาและการก่อสร้างอุโบสถได้สำเร็จเรียบร้อยแล้วสมณศรัทธาและมูลศรัทธาข้าพเจ้าทั้งหลายเห็นสมควรให้มีการสมโภชเฉลิมฉลองเพื่อแสดงออกถึงความปีติยินดีเป็นไปตามประเพณีนิยมและเพื่อจักได้ถวายเป็นถาวรวัตถุไว้ในบวรพระพุทธศาสนาสืบต่อไปกำหนดการวันที่ 1 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกาคณะศรัทธาวัดบ้านแพะตกแต่งดาเครื่องไทยทานพระสงฆ์จำนวน 10 รูปสวดมาติกาทำบุญทักษิณานุปทานเวลา 19 นาฬิกาพระสงฆ์จำนวน 9 รูปเจริญพระพุทธมนต์สวดมนต์ตันสมโภชพระพุทธรูปวันเสาร์ที่ 2 เมษายน 2565 เวลา 9 นาฬิกา 39 นาทีพระสงฆ์จำนวน 29 รูปเจริญพระพุทธมนต์สืบชะตาหลวงแบบล้านนาวันอาทิตย์ที่ 3 เมษายน เวลา 9 นาฬิกาเป็นต้นไปอาราธนาหัววัดต่างๆทั้งในอำเภอและต่างอำเภอแห่ต้นโคทานเข้าร่วมทำบุญตลอดวันที่ 4 เมษายน เวลา 13 นาฬิกาทำพิธีตัดหวายลูกนิมิตถวายไทยทานพระสงฆ์อนุโมทนาเป็นเสร็จพิธีในโอกาสอันเป็นมงคลนี้จึงขอเชิญท่านไปร่วมทำบุญอนุโมทนากับข้าพเจ้าทั้งหลายตามวันเวลาและสถานที่ดังกล่าวโดยพร้อมเพรียงกันงานนี้มีมโหรสพตามสมควรพุทธคุณวางไว้กลางกล้าวเพื่อป้องกันเหล่าไพลินสิ้นทั้งหลายธรรมคุณทูลวางไว้กลางใจเพื่อช่วยให้หูทั่วถึงชั่วดีสังฆคุณทูลไว้ในชีวิตเพื่อช่วยปิดพ้นทุกข์เป็นสุขีโดยบุญอภิวันอัญชลีสวัสดีโดยการนิรันดร์เทิน10 นิ้วกราบแนบใต้ไหว้สาปารมีธรรมในครูบาอาจารย์พระมหาเถรานุเถระท่านเจ้าคณะพระสังฆาธิการทุกรูปทุกตนขอความสุขความสวัสดีในธรรมะแห่งองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าจงมีแก่บรรดาสาธุชนท่านผู้ฟังทุกท่านที่มีโอกาสเปิดเครื่องรับฟังรายการธรรมะในชีวิตประจำวันหรือเสียงธรรมนำสุขทางสถานีวิทยุที่ท่านทั้งหลายกำลังเปิดเครื่องรับฟังจากคืนนี้วันนี้พระกันก็เป็นวันที่1 เดือนพฤศจิกายน
พุทธศักราช 2564 เป็นวันจันทร์ต้นเดือนพฤศจิกายนบางท่านก็มีความม่วนอกม่วนใจบางท่านก็หน้าซับตับเกียรติบางท่านก็เมื่อเจ้าแยงเมื่อแรงยีเฮาก็บอกว่ากันทุกคนมีความฝันทุกคนมีความหวังเหมือนกันหมดรายการธรรมะที่สำนักวัดยังกำตำบลมะกอกอำเภอป่าซางจังหวัดลำพูนเผยแผ่ธรรมทุกเจ้าทุกบ่ายทุกแรงและทุกเมื่อค่ำยามคืนอย่างท่านทั้งหลายกำลังฟังอยู่นี้ก็เป็นธรรมะส่วนหนึ่งที่นำเอาอรรถสาระมาเป็นปฏิพรให้บรรดาญาติโยมได้ยินได้ฟังช่วงนี้เป็นช่วงแห่งเทศกาลงานทำบุญทอดกฐินวัดเหนือวัดใต้วัดใกล้วัดไกลวัดใหญ่วัดน้อยวัดเก่าวัดใหม่บางวัดก็มีกฐินสามัคคีบางวัดก็เป็นกฐินส่วนบุคคลคณะบุคคลนำโดยคุณกคุณขออย่างก็ว่าไปบางวัดก็บ่มีกฐินอาจจะทานต้นเงินอาจจะทานผ้าป่าแล้วแต่บัดนี้เดือนคนห้องว่าเดือนเกี่ยงเหนือเนาะเดือนเกี่ยงเหนือมาแล้ววันที่1 2 3 4เนาะ4นี่ก็เป็นวันเดือนดับสำหรับเดือนเกี่ยงดับเดือนนี้ก็จะออกสำแล้วอากาศหนาวก็ช่วงเจ้าก็อากาศหนาวสัดลับช่วงค่ำก็เย็นพอให้พอดีใกล้แจ้งนี่ก็เย็นมากแล้วก็เย็นที่สุด2-3 วันที่ผ่านมาวันที่30 ตุลา31 ตุลาอาตมาภาพก็เดินทางไปร่วมงานทำบุญทอดกฐินสามัคคีซึ่งนำโดยท่านอาจารย์พระมหาพิษณุจารุธรรมโมวัดเจ็ดลินเมืองเชียงใหม่เป็นต้นเป็นประธานนำญาติโยมไปทอดกฐินจำนวนรถตู้ก็ประมาณ10รถปิกอัพก็14คันตู้และก็รถปิกอัพพากันไปกินไปทานที่วัดแม่ลาคีหรือแม่ลาคีเนาะตำบลแม่วะหลวงอำเภอท่าสองยางจังหวัดตากเขตไปเข้าทางแม่เสลียงซบเมยท่าสองยางเขตติดต่อทางแม่เงาเนาะอันนี้ไปทำบุญพี่น้องชนเผ่าปากยอหรือกะเหรี่ยงก็เป็นชนชาติที่ฟักใฝ่ใส่ใจบวรพุทธศาสนาวัดแม่ราคีนี้เป็นวัดที่ศูนย์รวมของกลุ่มพระธรรมจาริกของวัดศรีโสดาภาคเหนือมีครูบาอาจารย์ท่านเจ้าไปแวะเวียนเยี่ยมเยียนกันอยู่เป็นประจำท่านอาจารย์ท่านมหาพิษณุจารุธรรมโมก็มีความดำริคิดเริ่มไปทอดกฐินได้ปัจจัยจำนวน 152,850 บาทนะ152,850 บาทท้วนนะอาตมาภาพก็ได้นำเอานมกล่องกล้วยฉาบขนมปังปลากระป๋องจำนวน250ชุดน้อยถงคกคุณเก้านะ71ถุง71ใส่ถุงอันยังไปแจกเพิ่น12ถุงใหญ่นะถุงละ20ชุดก็ไปแจกคือเราอ่อนเยาวชนผู้เฒ่าผู้แก่ที่เพิ่นมากินตาลวันนั้นพี่น้องชนเผ่านี่เพิ่นมีความซื่อสัตย์สุจริตบริสุทธิ์ใจไปได้รับเอาของแล้วก็เอามากินเอามาบริโภคเราอ่อนน้องๆหนูๆเข้าวัดเข้าวาประกันสวดโยโกห้องท่านอาจารย์เจ้าวาดท่านอาจารย์ดีเนาะเพิ่นก็มีการนำเยาวชนเหล่านี้สวดมนต์เมื่อแรงตอนเช้าก็ถ้าวันเสาร์อาทิตย์นี่ก็มาสวดมนต์กันที่วัดกินข้าววัดเลยเนาะกินข้าววัดพร้อมกันบางคนก็มากินเนาะเพิ่นอยู่ในที่ใกล้ๆวัดใกล้ๆวาอยู่กันเป็นระนาบไปเป็นลำดับไปอันนี้เป็นชุมชนชาวชนเผ่าเนาะพื้นที่ที่ราบสูงก็ทำให้เกิดความสมัครสมานสามัคคีแต่พ่อหลวงบ้านเพิ่นเป็นคริสตศาสนิกชนแต่เพิ่นก็เข้ากันได้อันนี้ก็ถือว่ามีกะเหรี่ยงคริสต์กะเหรี่ยงพุทธที่เพิ่นอยู่ด้วยกันอย่างสันติสุข
ก็ได้มีโอกาสไปสัมผัสอยู่แถวนั้นไปคืนวันที่30ก็ไปนอนจำวัดที่วัดแม่ลาคีหรือแม่ลาคีเนาะกุฏิก็เป็นไม้ซักอย่างดีเนาะศาลาก็เป็นศาลาไม้ซักอย่างดีมีห้องน้ำมีอย่างก็ตามสภาพบ้านนอกขอกนาเนาะบ้านป่าบ้านดอยเนี่ยก็ไปตามนั้นท่านเจ้าวาดอาจารย์ทองดีนี่ก็เพิ่นมีดีใจเนาะปีนี้เหตุการณ์อย่างอี้สามารถได้เงินแสนก็ถือว่าเป็นสิ่งที่ปลื้มใจจนพอบอกออกนะก็เป็นที่น่านุโมทนาเพราะฉะนั้นธรรมาภาพไปมาก็มาเล่าให้ญาติโยมฟังสิ่งละอันพละน้อยที่เอามาให้ญาติโยมได้ฟังก็เป็นส่วนหนึ่งที่นำเอาสิ่งที่ดีทางงามมาจ๋ามาเป็นน้ำย่อยให้ญาติโยมได้ฟังรายการธรรมะในชีวิตของแต่ละคนแต่ละท่านทุกคนเมื่ออายุนักขึ้นมาย่อมจะมีที่เปิ้งเนาะหรือที่พึ่งที่พึ่งหรือที่เปิ้งหรือที่พึ่งกับตัวกับตนที่เอาอยู่ในสังคมแห่งการอยู่ร่วมอยู่กันอย่างพี่ดีกันอย่างน้องปรองดองกันเหมือนญาติประเทศชาติก็จะเจริญพุทธศาสนาก็จะรุ่งเรืองไปตามวาระโอกาสจังหวะเวลาคนเอานั่นจะต้องมีที่พึ่งของชีวิตที่พึ่งของชีวิตทุกคนจำเป็นจะต้องมีเมื่ออันตรายเกิดขึ้นเราก็ต้องการที่พึ่งหรือที่พึ่งแม้แต่เพียงต้นไม้ขอนไม้เพื่อจะให้อาศัยเป็นที่พึ่งเพื่อพ้นอันตรายก็ได้ความเป็นอยู่ของคนเฮาในแต่ละวันนั้นเหมือนกับเวียนว่ายอยู่ในห่วงน้ำลึกจำเป็นที่จะต้องทำเกาะหรือที่พึ่งบางคนก็ออกบ้านไปได้พลิกบ้านสักกรรมมีอุบัติเหตุเกิดขึ้นบางท่านก็ไปหงยาลวดไปอย่างก็มีบางท่านกินข้าวแรงแล้วรับลวดไปอย่างก็มีบางท่านก็ขี่ข้าวงายแล้วรับลวดไปอย่างก็มีบางท่านลูกเจ้าทางบ้านลูกบ่ขึ้นเนี่ยหลายสาเหตุทางนี้ทางนั้นโดยเฉพาะความรู้สึกนึกคิดซึ่งคิดไปในเรื่องต่างๆหากบ่มีหลักการนึกในการคิดก็จะเป็นผู้ที่เลื่อนลอยมีสติที่หาหลักบ่ได้เป็นผู้มีจิตใจที่เลื่อนลอยคนที่มีจิตใจเลื่อนลอยจะทำมันอย่างก็บ่ดีบ่ได้รับความสำเร็จพระพุทธเจ้าทรงตรัสสอนวิธีทำที่เพิ่งหรือเกาะเพื่อแก่ตัวเองว่าควรอาศัยความขยันหมั่นเพียรอาศัยความบ่ประมาทอาศัยความสำรวมระวังอาศัยการเอาชนะตัวเก่าชนะอื่นหมื่นแสนแต่บ่ชนะตัวเก่านี่ก็นักแก่ผู้ใดที่มีคุณธรรมดังที่ได้กล่าวนี้ได้ชื่อว่าเป็นผู้มีเกาะหรือมีสรณะที่เพิ่งดังนั้นวันหนึ่งเราควรพิจารณาว่ามีอันอย่างเป็นเกาะเป็นที่เพิ่งคุณธรรมประจำใจของเรานั่นก็คืออันอย่างถ้าเป็นคนขี้ค้านเป็นคนแสดงนั่นก็แสดงให้เห็นว่ากำลังทำลายตัวเองหรือเป็นคนประมาทเป็นคนบ่สำรวมระวังบ่ฝึกหัดทรมานจิตใจก็เท่ากับว่าปล่อยให้เป็นกิเลสปัดผันจิตใจไปในทางที่เสื่อมบ่สามารถช่วยตัวเองได้โดยเหตุผลดังที่ได้กล่าวนี่แหละและคุณธรรมจึงเป็นหลักปฏิบัติเป็นหลักของใจคำว่าธรรมะเราจะต้องกล่าวโดยสรุปว่าหลักของใจญาติโยมฟังธรรมะก็คือมีหลักของใจหลักของใจอันยังที่จะไม่ทำเมื่อเรามีความมั่นคงบ่คลอนแคลนอันยังมีหลักผู้นั้นย่อมจะปลอดภัยขับรถก็ต้องมีหลักมีความรู้มีความเข้าใจสามารถที่จะขับรถไปโดยปลอดภัยการดำรงชีวิตในลักษณะต่างๆก็ต้องอาศัยธรรมะเป็นหลักยิ่งวันนี้เป็นวันที่1ของเดือนเราก็จะต้องเริ่มแถม2 เดือนก็จะหมดปีทำแล้วนะวันหนึ่งเราอย่ากึดแต่ว่าเราจะหาเงินหารายได้โดยบ่คำนึงถึงจิตใจนะหลักที่แท้ของคนเรานั่นก็อยู่ที่ความรู้สึกนึกกึดนึกคิดมีหลักธรรมะในการดำเนินชีวิตที่เพิ่งก็คือที่เราได้พักอาศัยคนที่เราได้พักอาศัยหรือสิ่งต่างๆที่เราได้พักอาศัยเช่นพ่อแม่ที่เพิ่งบ้านเรือนเป็นที่เพิ่งการที่เราจะเพิ่งคนอื่นหรือสิ่งอื่นนั่น
ประการสำคัญขึ้นอยู่กับตัวเฮาตัวเฮาจะต้องเพิ่งตัวเองไปโดยถ้าเฮาหวังแต่เพิ่งแต่สิ่งอื่นบ่คิดเพิ่งช่วยตัวเองแปลว่าบ่สามารถที่จะทำอย่างได้ด้วยตนเองจึงนับว่าเป็นการขาดคุณสมบัติที่สำคัญของชีวิตคนบางคนเพิ่งตัวเองได้เพิ่งคนอื่นบ่ได้คนประเภทนี้หมายถึงคนดีประเภทหนึ่งเป็นคนที่ขยันหมั่นเพียรเอาใจใส่เช่นเวลาเรียนตั้งใจเรียนเวลาทำงานตั้งใจทำงานแต่ว่านิสัยของเขานั่นแหละเป็นคนนิสัยคับแคบหันแก่ตัวหันแก่ได้ทำอะไรอย่างเพื่อมุ่งหวังเอาประโยชน์ส่วนตนมากกว่าที่จะเฉลี่ยผลประโยชน์ให้แก่ตนแก่คนอื่นบุคคลประเภทนี้แม้เขาจะเพิ่งตัวเองได้แต่ถึงคราวที่เขาจะเพิ่งคนอื่นนั้นมักจะมีปัญหาขัดข้องคนอื่นเขาจะบ่เต็มใจเขาจะบ่ช่วยเหลือเท่าที่ควรเพราะว่าเป็นคนมีอัธยาศัยน้ำใจนับว่าเป็นเรื่องสำคัญเพราะคนเฮานั้นต้องผูกพันกับคนอื่นเฮาต้องอาศัยคนอื่นพ้องคนอื่นอาศัยเฮาพ้องจึงเรียกว่าที่เพิ่งตัวเองก็ได้เพิ่งคนอื่นก็ได้บางคนเพิ่งคนอื่นก็ได้แต่เพิ่งตัวเองบ่ได้บุคคลประเภทนี้หมายถึงลูกหลานบางคนที่มีนิสัยติดอยู่กับพ่อกับแม่และทำนองเดียวกันพ่อแม่ก็เอาใจใส่อยู่ตลอดเวลารู้สึกว่ามีความฮักมีความเป็นห่วงบ่ปล่อยให้ลูกทำมาอย่างด้วยตนเองลูกจะทำมาอย่างก็ทำแทนเสียเองคนประเภทนี้เรียกว่าเลี้ยงไม่โตสักทีเป็นเด็กอยู่ตลอดเวลาบ่รู้จักช่วยเหลือตนเองมดบุญพ่อแม่ก็เหมือนคำว่ามดที่เพิ่งกำบ่เก่าคนว่ายามพ่อแม่มีกินขว้างเบ้อขว้างบักคันพ่อแม่ตายละเป็นบ่ห้อยน้อยจาเป็นบ่แหลมแต้มแตะเนี่ยแสดงว่าเพิ่งแต่คนอื่นบ่เคยเพิ่งตัวเก่าเลยทำกับข้าวก็บ่จ้างเนี่ยกินก็บ่จ้างเนาะเนี่ยกินก็บ่จ้างกวาดหอกวาดเฮือนก็บ่จ้างจะกินข้าวก็ไปเซเว่นไปซื้อกับข้าวสำเร็จวันนั้นบังเอิญว่าคนทำกับข้าวสำเร็จบ่มาก๋วยเตี๋ยวเพิ่นก็เปิดซ้อหาร้านก๋วยเตี๋ยววันนี้มาม่าวันพุธก็มาม่า3คาบก็มาม่าเลยทำมันอย่างบ่จ้างเป็นสักอย่างทอดไข่ดาวก็ดำใหญ่อะทอดไข่เจียวหรือไข่แผ่นไข่ฟูก็ดำอย่างไหม้หมดอะเปิดไฟโผ่นะก็เลยเปลี่ยนเยอะๆเพราะฉะนั้นทั้งอย่างบ่จ้างนะเป็นคนทำมันอย่างบ่ถูกก่อนที่จะเพิ่งคนอื่นต้องเพิ่งตัวเองว่าเฮาก็มี1สมอง2มือ2เท้าแม้กระทั่งในวัดในวาก็เหมือนกันพระเนนเถรน้อยรุ่นปัจจุบันรุ่นต่อไปวัดบางวัดเป็นมีตุลุงเป็นท่านพระครูเป็นเจ้าคณะตำบลรองเจ้าคณะตำบลเจ้าคณะอำเภอรองเจ้าคณะอำเภอเลขานุการตำแหน่งนั้นตำแหน่งนี้อยู่เป็นประจำอยู่แล้วพอหลวงพ่อมรณภาพล้มหายตายจากผู้ที่เป็นเลขาก็รู้สึกว่าเขวละเนี่ยอย่างบ่จ้างละลูกพี่บ่มีแล้วหรอกบ่สร้างบางท่านก็ดำรงตำแหน่งเป็นเลขานุการประจำตำแหน่งนั้นประจำตำแหน่งนี้คือใจพระเดชก็มีพระคุณพอลูกพี่หมดวาระหรือเกษียณอายุ80เนาะยกเป็นที่มาซักเอาละบ่มีซักบ่มีสีเป็นที่เกรงขามสมัยเจ้าพระคุณสมเด็จหรือท่านพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระราชาคณะของลำพูนเฮาก็หลายตนเพิ่นมีลูกน้องสมัยเจ้าคุณยานมงคลวัดมหาวันเจ้าคณะจังหวัดท่านเจ้าคุณเทพยานเวทีท่านเจ้าคณะจังหวัดลำพูนพระเทพมหาเจติยาพระพิบาลเนาะมาลุกมาถึงพระเดชพระคุณท่านเจ้าคุณพระเทพรัตนนายกเพิ่นก็เป็นเจ้าคณะจังหวัดสืบกันมาอันนี้เพิ่นเป็นต้นคิดเป็นต้นแบบเป็นต้นไม้ลูกน้องก็เป็นการเป็นงานเข้ามาทีนี้ลูกหลานบางคนหรือส่วนมากต้องคิดว่าพ่อแม่เป็นที่พึ่งของเฮาได้ชั่วระยะหนึ่ง
เมื่อท่านมีกำลังกายกำลังใจนะระยะที่ท่านมีกำลังกายมีกำลังใจยังบ่แก่เกินควรหรือเมื่อยังมีชีวิตอยู่เอาก็เพิ่งท่านได้หากว่าท่านชราหรือล้มหายตายจากเอาก็จะต้องพร้อมที่จะรับภาระอย่างเรียกว่าเพิ่งคนอื่นได้และเพิ่งตัวเองได้คนบางคนเพิ่งตัวเองบ่ได้เพิ่งคนอื่นบ่ได้ประเภทนี้มักจะเป็นประเภทที่เกเรเสียความประพฤติตั้งแต่น้อยเป็นคนดื้อด้านว่ายากสอนยากเอาใจใส่เบาใจใส่ธุระการงานบ่สนใจในการศึกษาจนกระทั่งพ่อแม่เอือมระอาอาจจะตัดญาติตัดลูกไปเลยก็ได้เพราะความบ่เอาเรื่องเอาไหนของลูกนั่นเองบุคคลประเภทนี้เมื่อถึงคราวที่จะเพิ่งตัวเองก็เพิ่งบ่ได้เพราะว่าบ่ได้ทำอะหยังไว้เป็นคุณสมบัติของตัวเองบ่มีความรู้บ่ได้รับการศึกษาบ่ได้สร้างคุณงามความดีที่กระทำกับคนอื่นไว้แม้แต่พ่อแม่ยังเอือมระอาเอาลูกประเภทนี้จัดว่าเป็นลูกอนาถาช่วยตัวเองบ่ได้ถ้าพ่อแม่ล้มหายตายจากเป็นอันว่าหมดที่เพิ่งจะไปเพิ่งคนอื่นก็เพิ่งบ่ได้เพิ่งตัวเองก็เพิ่งบ่ได้แถมประเภทหนึ่งเพิ่งตัวเองได้เพิ่งคนอื่นได้ประเภทนี้เรียกว่าพยายามทำตนเองให้เป็นคนดีตั้งแต่เป็นละอ่อนว่านอนสอนง่ายตั้งใจขยันศึกษาเราเรียนเรียนหนังสือปฏิบัติตามความเหมาะสมรู้สึกว่าได้รับความเมตตาปรารถนาดีจากผู้ใหญ่บุคคลประเภทนี้นับว่าเป็นบุคคลที่ดีเลิศเพราะว่าสามารถที่จะห้ำเฮียนและก็เอาวิชาความรู้มาช่วยตัวเองได้เพิ่งตัวเองได้แล้วยังเพิ่งคนอื่นได้อย่างนี้เป็นความสุขสมบูรณ์ในชีวิตที่มีความสุขก็คือชีวิตที่อบอุ่นชีวิตที่มาว่าเวจะคิดอันยังจะทำอันยังก็ได้รับการสนับสนุนช่วยเหลือมีความหวังนั่นก็คือความสุขการที่คนเราจะมีสรณะที่เพิ่งเช่นมีญาติมิตรก็ต้องมีคุณธรรมมีความรู้มีความฉลาดก็เพราะว่าเป็นคนที่มีความตั้งใจดีมีความเพียรโดยทั่วไปแล้วบุคคลผู้ที่ฮักธรรมมีความสนใจในธรรมย่อมเป็นคนใฝ่ดีเป็นคนฮักดีคนที่ใฝ่ดีฮักดีเป็นจุดหนึ่งที่จะทำให้เป็นที่เปิ้งหรือสรณะได้จะสังเกตได้ว่าบางคนเกิดมาเป็นคนผู้มีความสนใจเช่นสนใจในการอ่านสนใจในการฟังสนใจในการศึกษาค้นคว้าพยายามที่จะเข้าหาผู้รู้บัณฑิตชนผู้มีความประพฤติดีคนที่มีความสนใจดังที่ได้กล่าวมาเนี่ยเรียกว่าคนใฝ่ดีหรือแสวงหาความดีแน่นอนว่าบุคคลประเภทนี้มีสรณะที่เพิ่งดังนั้นวันหนึ่งแม้เราจะมีธุระอย่างอื่นเช่นต้องทำมาหากินค้าขายต้องไปสังคมเข้าสังคมสมาคมหรือต้องไปรับผิดชอบดูแลในเรื่องของลูกของหลานถึงแม้ว่าจะมีธุระอันใดก็ตามเราจะอ้างว่าบ่มีเวลาแล้วบ่สนใจธรรมะใฝ่ใจในธรรมะปล่อยโอกาสปล่อยเวลาที่ดีผ่านไปนั่นก็เป็นการทำลายที่เพิ่งหรือโอกาสที่เราจะได้ที่เพิ่งจึงหมดไปดังนั้นเราควรที่จะใช้ชีวิตไปในลักษณะที่สนใจในเรื่องของคุณธรรมเป็นผู้ใคร่ในธรรมเป็นผู้ใฝ่ธรรมเราจะต้องเริ่มต้นสนใจตั้งแต่เรื่องของการฟังเช่นรายการวิทยุรายการอ่านหนังสือพิมพ์ดูทีวีหรือโทรทัศน์ก็ได้ฟังรายการผู้เจ้าจัดรายการตั้งแต่ตี 3 ตี 4 5 โมง 6 โมงตี 3 ตี 4ก็ขึ้นสีขาวเพื่อชาวประชาเนาะ4 โมง 5 โมงก็ฟังครูบาอินทรวัดสันปะยางหลวง 103.75 เนาะแจ้งดีขวายงาม 6 โมงก็ฟังวัดจังกำที่วิทยุFM ละปูนหรือวิทยุ
ลูกทุ่งเชียงใหม่ตลอดจนในที่วันเชียงใหม่เนี่ยฟังกันไปรายการข่าวรายการบันเทิงรายการโฆษณารายการเพลงเนาะบางคนก็ฟังเพลงไปโดยเพิ่นฮ้องว่านันทนาการถ้าเอาพิจารณาหรือเอาจำนวนของผู้ฟังมาเปรียบเทียบความสนใจในทางที่จะเป็นไปเพื่อคุณธรรมบ่น้อยเช่นถ้าจะมีรายการเทศหรือสนทนาในเรื่องที่เป็นสาระประโยชน์คนที่บ่ใฝ่ธรรมะฮักธรรมะจะปิดวิทยุโทรทัศน์เปลี่ยนจ้องอย่าไปเสาะฟังเพลงเนี่ยเอาทุกเจ้าเปิดเจอทุกเจ้าหมุนนีไหลนีอย่าหรือดูรายการอื่นๆที่ตนชอบซึ่งถ้าพิจารณาดูแล้วนับว่าเป็นเรื่องที่น่าเสียดายอย่างยิ่งเป็นธรรมดาของคนเฮาญาติโยมท่านผู้ฟังก็จะก้อยป้องกันจิตใจตนเองบ่ฮือประมาทหัวเมาเนาะหลงไหลในทางที่ผิดส่วนมากมีน้อยนะเพราะว่าสิ่งที่เป็นประโยชน์เป็นสิ่งที่ล่อใจได้ว่ามีประโยชน์มากเหมือนกับอาหารเช่นอาหารที่มีรสแปลกๆดูใจถูกใจคนถูกใจคนแม้จะขาดประโยชน์มีคุณค่าทางอาหารน้อยคนก็ยังสนใจรับประทานอาหารที่บ่มีสีสันตกแต่งปราณีตแต่มีประโยชน์คุณค่าทางอาหารมากสิ่งของที่สวยงามมีสีสันดีแม้จะเป็นสิ่งที่ฮือโตดหรือมีประโยชน์น้อยคนก็ยังสนใจคือความต้องการในสิ่งนั้นแต่ถ้าสิ่งใดขาดสีสันบ่สวยบ่งามแต่ว่ามีประโยชน์มีคุณค่าคนกลับสนใจน้อยดังนั้นสินค้าต่างๆเขาจึงประดิษฐ์ทั้งสีสันเป็นเครื่องล่อหูล่อตาแล้วทำให้เกิดความสนใจสำหรับผู้ได้หันและได้ขายได้จึงเป็นหน้าที่ของเฮาซึ่งเป็นผู้ต้องการที่จะต้องพิจารณารู้จักเลือกเอาสิ่งที่ดีมีประโยชน์หรือถ้าจะเปรียบเหมือนกับว่าเฮาเลือกสิ่งของเช่นผลไม้ถ้าเฮาไปซื้อผลไม้ที่ตลาดเฮาจะต้องเลือกคิดว่าเราจะต้องเลือกคัดว่าผลไม้ลูกไหนเน่าเฮาก็ไม่เอาเฮาจะเลือกเอาเฉพาะผลไม้ที่ดีชั้นใดก็ชั้นนั้นเฮาจะทำให้ตัวของเฮาชีวิตของเฮาจิตใจของเฮาได้ประโยชน์เฮาจะต้องมีความสนใจใฝ่ธรรมะฉันนั้นเหมือนกันทีนี้นาถกรณธรรมแปลว่าธรรมะที่ทำคือมีที่พึ่งหมายความว่าที่พึ่งมีได้ต้องเกิดจากการกระทำที่แสดงออกมามากทางกายทางวาจาทางใจจะเป็นผลต่อเนื่องทำให้ผู้กระทำได้รับเป็นสรณะที่พึ่งแต่ถ้าหากบ่ทำบ่ถูกทำบ่ดีจะทำลายที่พึ่งของตนเองข้อนี้คือท่านพิจารณาดูความสัมพันธ์เกี่ยวข้องของคนทั่วไปถ้าเป็นผู้รักดีปรารถนาดีผู้นั้นจะได้รับผลตอบแทนสนองในทางที่ดีเริ่มต้นตั้งแต่ความเป็นลูกถ้าเป็นผู้รักดีปรารถนาดีจะต้องสนใจใฝ่ในเรื่องคำสอนยินยอมที่จะปฏิบัติตามที่จะได้รับการสนองตอบได้รับการอุปการะเอาใจใส่เพิ่มพูนความดีเพื่อมีนักขึ้นตลอดจนกระทั่งเติบโตนักเรียนนิสิตนักศึกษาเริ่มต้นเข้าทำงานเข้าสู่สมาคมสังคมจะมีผลต่อเนื่องจากการกระทำของตัวเองคนเฮามีความดีมีธรรมะเป็นที่พึ่งอยู่ในตัวจะได้รับการสนองตอบเช่นครูบาอาจารย์คือความร่วมมือคือความช่วยเหลือญาติมิตรต่างป้องกันรักษาจะมีความเดือดร้อนก็มีผู้หันใจเหล่านั้นล้วนแล้วแต่เป็นที่มาแห่งสรณะที่พึ่งทั้งนั้นการที่คนเฮาจะได้รับการตอบสนองดังที่ได้กล่าวจะต้องเริ่มต้นด้วยการเป็นผู้รักดีปรารถนาดีสนใจในความดีความดีนั้นก็จะเพิ่มเติมยิ่งขึ้นคนในโลกนี้มีอยู่สองประเภท1คนพาลปัญญาอ่อนบ่สนใจในทางดี
2เป็นบัณฑิตเป็นผู้มีปัญญาเป็นผู้ใฝ่ดีปรารถนาดีแสวงหาความดีอยู่ตลอดเวลาท่านเปรียบเหมือนคนดีกับคนบดีเหมือนแมงผึ้งกับแมงงนหรือแมลงวันน่ะแมลงผึ้งกับแมลงวันหรือแถมในย่าหนึ่งเป็นว่าคนมีอยู่2ประเภท1คนละอย่างคนละอย่างหรือคนละแบบ2คนให้เข้ากันนะคนให้เข้ากันแมลงผึ้งออกแสวงหาสิ่งที่หอมที่มีประโยชน์ของหอมอยู่ที่ไหนจะไปต่อหอมน้ำหวานเพิ่นเฮาว่ากิ้งเกือกกลั้วเอาน้ำหวานจากสิ่งนั้นๆส่วนแมลงวันหรือแมงงนนั่นน่ะจะไปเสาะแสวงหาในสิ่งที่เหม็นที่เน่าเนาะของบูดของเน่าที่มีไหนจะไปแสวงหาในสถานที่นั้นๆธรรมชาติของสัตว์ทั้งสองประเภทเนี้ยมีลักษณะแตกต่างกันฉันใดวิถีชีวิตของคนเฮาย่อมแตกต่างกันฉันนั้นคนที่ใฝ่ดีจักแสวงหาความดีเริ่มต้นด้วยการศึกษาพบหาสมาคมกันกับเพื่อนที่ดีส่วนคนที่เป็นอันธพาลก็เริ่มต้นดื้อด้านบ่สนใจใฝ่ดีแสวงหาแต่เพื่อนในทางที่จะให้ความเสียหายเช่นชอบไปในทางอบายมุขสุรายาเมากัญชาฝิ่นการพนันแสวงหาผลประโยชน์ในทางที่ผิดต่อตัวบทกฎหมายผิดต่อศีลธรรมแต่ยังฝืนกระทำในสิ่งนั้นๆเพราะว่าพื้นฐานจิตของเขาบ่ฮักดีคนบางคนถ้าถูกผู้ปรารถนาดีตักเตือนสั่งสอนยังเข้าใจผิดกึดไปว่าเขากลั่นแกล้งหรือบ่ให้ความสะดวกแก่ตัวแต่ถ้าผู้ใดตามใจถึงจะผิดก็อนุโลมผ่อนผันตัวไปบ่ห้ามปรามสั่งสอนปล่อยให้นำไปในทางที่ผิดกับหันบุคคลที่ตามใจปล่อยให้ตนเองทำความผิดเป็นสนิทชิดชอบในทางให้ความเคารพนับถือแสดงว่าจิตใจของเขานั่นน่ะฝักใฝ่ในทางชั่วหันความชั่วเห็นเป็นดีหันผิดเป็นถูกเนาะและเมื่อเขาแสวงหาแต่ในทางที่ผิดแสดงว่าเขาหลงคนที่หลงทางคือเดินทางไปด้วยความบ่รู้สึกเข้าใจว่าเป็นทางที่ถูกว่ากว่าจะรู้ตัวก็สายเสียแล้วนะวิถีชีวิตของคนเฮาก็เหมือนกันเหมือนกับการแสดงว่าการเดินทางถ้าเริ่มในทางที่ถูกถึงแม้จะยากลำบากก็จะได้รับผลของความสุขสบายในภายหลัง ถ้าเดินทางในทางผิดก็จะสะดวกสบายในตอนต้นจะมีผลเป็นความเดือดร้อนตามมาในภายหลังสรณะที่พึ่งเป็นสิ่งสำคัญอย่างยิ่งของชีวิตแบ่งได้2ประเภทคือที่พึ่งเป็นส่วนภายนอกหมายถึงที่พึ่งทางกายเช่น บ้านเป็นที่พึ่งอาศัยหรือสิ่งของต่างๆที่เฮาใช้ได้เช่นรถยนต์รถไฟรถยนต์จะไปไหนมาไหนได้รับความสะดวกก็จัดได้ว่าเป็นที่พึ่งแถมอย่างหนึ่งก็คือที่พึ่งภายในหมายถึงความรู้สึกอบอุ่นในทางจิตใจการที่คนเฮาอยู่ที่ไหนจิตใจบ่ว่าเวนึกขึ้นมาแล้วได้รับความอบอุ่นเช่นเฮาอยู่คนเดียวในที่เปลี่ยวอยู่ในทางที่สงัดเงียบเฮาจะรู้สึกวางเวงแต่ถ้าเฮามีความรู้สึกที่มั่นใจอย่างใดอย่างหนึ่งเฮาจะรู้สึกว่าความวางเวงหรือความหวาดกลัวนั้นหมดไปการทำที่พึ่งจึงเป็นเรื่องที่ควรคิดวิธีจะทำที่พึ่งญาติโยมพระพุทธเจ้าตรัสเป็นพุทธโอวาทว่าการมีศีลเป็นที่พึ่งการที่ได้รับการศึกษามีความรู้มากก็เป็นที่พึ่งถ้าหากจะมีกิจกรรมการงานร่วมกันระหว่างคนเฮากับคนอื่นหรือเพื่อนร่วมงานถ้าเฮาเป็นคนบ่ที่บ่หันแก่ตัว
บัดนิ่งดูได้พยายามขวนขวายช่วยเหลือในกิจกรรมการงานต่างๆก็เป็นวิธีหนึ่งที่จะทำให้เรามีที่พึ่งข้อที่สอแสดงถึงความสัมพันธ์เกี่ยวข้องระหว่างตัวเฮากับคนอื่นเฮาอยู่บ้านที่พ่อแม่ญาติพี่น้องก็แปลว่ามีพี่มีน้องแปลว่าเฮามีประโยชน์เฮาอยู่วัดอยู่สถานการศึกษาเช่นโรงเรียนโรงพยาบาลสถานที่ราชการก็เป็นส่วนหนึ่งที่เฮาจะต้องเกี่ยวข้องกับคนอื่นการที่เฮาเกี่ยวข้องจะต้องมีความผูกพันกันในเรื่องกิจการงานเมื่อคนเฮามีการงานเฮาก็ช่วยเหลือขวนขวายบัดนิ่งดูได้ถ้าจะคือกว้างออกไปเช่นในสังคมสมาคมตลอดถึงประเทศชาติเฮามีความรู้สึกว่าการกระทำของแต่ละบุคคลนั้นมีผลต่อเนื่องกันและกันที่สุดถ้าเฮาเกิดกว้างมองลึกตรึกตรองละเอียดจะรู้สึกว่ามีความผูกพันกันเช่นถ้าต่างประเทศเขามีศึกสงครามทำการต่อสู้ประหัตประหารลู่ประเทศกันเนาะผลย่อมกระทบกระเทือนมาถึงเฮาที่อยู่ในประเทศไทยเข้าของอาจจะแปลงอาจจะมีเรื่องใดเรื่องหนึ่งผูกพันเข้ามาทำให้ต้องมีส่วนได้รับความทุกข์ความเดือดร้อนโดยไปเหมือนกับกองไฟถ้าเฮาอยู่ใกล้ก็จะร้อนห่างก็จะร้อนน้อยแต่มีส่วนเกี่ยวข้องได้รับความร้อนฉะนั้นเฮาอยู่ที่ไหนเฮาต้องให้ความสนใจในทำหน้าที่รู้จักหน้าที่เข้าใจหน้าที่ปฏิบัติคือถูกต้องตามหน้าที่วิถีชีวิตเราก็จะเกิดความมีคุณมีค่าเนาะรู้คุณรู้ค่าในการดำเนินชีวิตการดำเนินชีวิตให้ถูกต้องท่องแท้ก็ถือว่าเป็นหน้าที่ที่ดีที่เราจำเป็นจะต้องสร้างสรรค์พัฒนาหน้าที่ของการดำเนินชีวิตของเรานั่นถือว่าเพิ่นฮ้องว่าการทำที่พึ่งด้วยธรรมะการทำที่พึ่งด้วยธรรมะเป็นจะใดญาติโยมลองฟังธรรมะเข้าใจอย่าก่อนว่าเป็นว่าที่พึ่งคือธรรมะด้วยที่พึ่งด้วยธรรมะมีอย่างพ้องที่เขาเข้าใจแล้วก็นำไปเป็นข้อพินิจพิจารณามีเรื่องเล่าว่ามีพระบาลีตรัสเอาไว้ว่าอุทาเนนัปปมาเถนะสัญญเมทะเมนะจะทีปังกยิราทะเมทาวียังโอโคนาภิกีรติแปลว่าผู้มีปัญญาควรทำที่เปิ้งที่น้ำคือกิเลสท่วมทับไม่ได้ด้วยธรรมะคือความขยันความบ่ประมาทความสำรวมการฝึกนะอธิบายว่าเกาะหรือที่เปิ้งอันเกษมในที่นี้หมายเอาเฉพาะพระอรหันตผลเป็นที่เปิ้งที่เปิ้งอันปลอดภัยจากสาครคือสังสาระอันลึกยิ่งเกาะอันที่นี้ก็คือกิเลสท่วมทับบ่ได้ท่านสอนให้เราสร้างเกาะด้วยธรรมะ4ประการก็คือความเพียรก็คืออุทธานะความไม่ประมาทคืออัปปมาทะความสำรวมกายวาจาคือสัญญมะการฝึกอินทรีย์ระวังตาไปเห็นรูปว่าสวยหูได้ยินเสียงไพเราะก็เมาตาหูเป็นต้นมียินดียินร้ายหันรูปฟังเสียงเป็นต้นมีเรื่องว่าพระจุรพันธกเป็นเจ้าเมืองราชคฤห์มีพี่น้องด้วยกัน2 คนพี่อ้ายชื่อว่ามหาพันธกส่วนน้องล่าชื่อว่าชื่อพันธกเกิดในระหว่างต่างความจริงแม่ของจุรพันธกเป็นถึงลูกสาวของเศรษฐีเมืองราชคฤห์แต่ไปได้เสียกับคนใจของตัวจึงละอายบ่กล้าอยู่ที่เดิมชวนกันหนีไปอยู่ที่แห่งหนึ่งเชื่อว่าบ่มีไผฮู้จักตั้งต้องที่หั่นแหมเมื่อคันแก่ที่ดาออกสามีว่าต้องการไปเกิดที่บ้านเดิมสามีก็ถามว่าทำไมต้องไปเกิดที่หั่นล่ะทว่าที่หั่นญาติที่นี่บ่มีญาติเลยการคลอดบุตรในสถานที่บ่มีญาติช่วยเหลือเป็นความลำบากภรรยาตอบแต่ที่บ้านบ่มีไผต้องการเฮา
เธอก็ทราบดีบัจจัยกาสามีออกความเห็นฉันกลัวจะถูกไล่ปิกมาสามีก็บอกภรรยาก็บอกเวลาที่ในเวลาลูกลำบากใจของพ่อแม่ย่อมอ่อนโยนต่อการช่วยเหลืออยู่เสมอท่านคงบ่ถึงกับฆ่าเขาก็อ้ายเอ๋ยถ้าคุณบ่ไปฉันจะไปคนเดียวฝ่ายสามีพัดวันประกันพรุ่งอยู่เรื่อยมาจนภรรยาบ่อาจจะคอยแหมต่อไปเพราะใกล้กำหนดคลอดเข้ามาเต็มทีใกล้เข้ามาถึงวันแล้ววันหนึ่งเมื่อสามีออกไปธุระนอกบ้านนางจึงสั่งเพื่อนบ้านใกล้เคียงไว้ให้ช่วยดูแลบ้านและบอกสามีว่านางได้กลับบ้านเดิมไปแล้วสามีปีกมาฟั่งตัวไปหาไปพบนางในหนต่างขณะนั้นภรรยาเขาคลอดแล้วเขาดีใจได้บุตรชายปรึกษากันว่าเดินทางปีกบ้านเดิมเพื่อสิ่งใดสิ่งนั้นได้สำเร็จแล้วหันจะบ่ต้องไปทำแล้วจึงชวนปีกต่อมานางตั้งครรภ์ท้องที่สองคงคลอดในทำนองเดียวกันกับท้องแรกจึงชื่อคนแรกว่ามหาปันทกลูกคนที่สองชื่อว่าจุรปันทกเมื่อลูกทั้งสองใหญ่หน้ากล้าบานได้ยินละอ่อนและ ได้ยินเด็กๆโดยการห้องกันว่าตาคนนี้ว่าลุงตาคนนี้ว่าลุงของตัวบ่มีจึงถามแม่ว่าแม่บอกว่าตระกูลของตาอยู่ในเมืองราชคฤห์เป็นเศรษฐีมหาปันทกจึงรบเร้าให้แม่พาไปหาตากับยายเมื่อภรรยานำเรื่องนี้ปรึกษาสามีคงบักกล้าไปอย่างเดิมภรรยาบอกว่าพ่อแม่ของนางคงบ่โหดร้ายถึงกับกินเลือดกินเนื้อผู้เป็นลูกเป็นหลานก็อ้ายเอ๋ยฝ่ายสามีบอกว่าฮื้อปลาละอ่อนทั้งสองไปได้แต่จะฮื้อเข้าหน้าพ่อตาแม่ยายนั้นเบานี่ก็เป็นเรื่องธรรมดาเพราะฐานะเดิมของเขาเป็นเพียงคนรับใช้อินเดียนั่นน่ะกลัวนายมากเพราะตนอยู่ในวันหน้าต่ำสองสามีภรรยาตกลงใจกันพาลูกทั้งสองไปหาพ่อเมียแม่เมียนะพ่ออุ้ยแม่อุ้ยพ่อหลวงแม่หลวงไปพักอยู่ที่ศาลาหน้าเมืองก่อนบอกเรือนและถนนฮื้อละอ่อนเข้าไปหาคุณตาคุณยายส่วนตนรออยู่ที่หน้าศาลาหน้าเมืองเศรษฐียังโกรธอยู่แต่เนื่องจากหันลูกเป็นลูกไม่ยิงจึงมอบทรัพย์จำนวนหนึ่งบอกให้ไปอยู่ที่ไหนก็ได้ตามใจชอบแต่อย่าเข้าไปให้หันหน้าส่วนหลานทั้งสองเศรษฐีจะรับเลี้ยงไว้สองสามีภรรยารับทรัพย์และปิกไปอยู่ที่เดิมเศรษฐีเลื่อมใสในพุทธศาสนาไปฟังธรรมเทศนาของพุทธเจ้าและชอบปามหาปันทกไปจนมหาปันทกมีจิตใจอ่อนโยนน้อมไปในการบวชจึงขออนุญาตเศรษฐีผู้เป็นตาบอกว่าการบวชของหลานเป็นความสุขของตามากกว่าการบวชของคนทั่วโลกถ้าคิดว่าบวชอยู่ได้จึงจงบวชเถิดมหาปันทกบวชได้พระเถระผู้ถือการบิณฑบาตเป็นวัดรูปหนึ่งเป็นอุปชามาเมินมานานมหาปันทกก็ได้บรรลุอรหัตผลเมื่อท่านได้รับความสุขสูงสุดเท่าที่มนุษย์จะพึงได้แล้วท่านก็นึกถึงน้องเบาอยากจะให้ได้รับความสุขเช่นกันจึงไปขออนุญาตคุณตาเมื่อน้องเบาบวชแถมเศรษฐีก็อนุญาตจึงอยู่แม้เศรษฐีจะนับถือพุทธศาสนาก็ตามแต่ไม่คนถามถึงแม่ของหลานว่าเป็นไผเศรษฐีตอบว่าเป็นบุตรที่หนีไปดังนี้บ่ฮู้สึกว่าละอายอยู่ห้องเมื่อมหาปันทกปรารภอยากจะให้น้องบ่าวบวชเศรษฐีจึงอนุญาตอย่างง่ายดายจุรปันทกบวชแล้วพี่ชายให้ศึกษาศีลสมาธิปัญญาแต่ปรากฏว่าจุรปันทกนั้นสมองทึมนะแม้ข้อธรรมะข้อเพียงเท่านี้ดอกโกนุชมีกลิ่นหอมบานแต่เช้ากลิ่นย่อมกลุ่นไปเสมอฉันใดเธอจงมองพระอังคีรสของพระพุทธเจ้าผู้รุ่งโรจน์อยู่เหมือนพระอาทิตย์ส่องแสงสว่างกลางหาวฉะนั้นจุรปันทกท่องอยู่4 เดือนก็จำบ่ได้ห้องว่าโง่อย่างขนาดนักเมื่อพุทธเจ้าทรงสอนถูกทางก็สามารถสำเร็จเป็นพระอรหันต์ได้ท่านว่าเหตุที่จุรปันทกปัญญาทึมนั้นกรรมเก่าคือในศาสนาของสมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครับนามว่ากัสสปะท่านบวชในศาสนานั้นเป็นผู้มีปัญญาดี
ภิกษุรูปหนึ่งเป็นคนเขาท่องปริยัติธรรมอยู่จุรปันโทไข้หัวใส่นะเยาะเย้ยบ่เนาะบ่าคิงมันง่าวนี่ยังอันใหญ่เนาะวิบากกรรมจึงทำให้จุรปันทกเป็นคนเขาในกาลบัดนี้มหาปันทกขันแล้วน้องของตนเป็นผู้อาภัพจึงบอกให้ซึกไปเถอะว่าจุลปันทกผู้น้องบ่ปรารถนาซึกยังมีความอาลัยเวลานั้นมหาปันทกเป็นเจ้าหน้าที่พัตุเทศวันนั้นหมอชีวกโกมารพัฒนิมนต์ตู้เจ้า500 ตนมหาปันทกตอบว่ากับผมนิมนต์ฉันที่บ้านถึงหมดพวกนี้รวมทั้งพระพุทธเจ้าแต่มีภิกษุโง่รูปหนึ่งนะโยมไม่เจริญงอกงามแต่มาเว้นภิกษุรูปนี้เสียนอกนั้นรับนิมนต์ให้ได้จุฬปันทกได้ยินนั้นเสียใจมากโปงตกตู้เจ้าบอกครบมี449 ตนเว้นตนเสียจะไปอยู่วันลงขึ้นจุฬปันทกออกจากวัดแต่เจ้าจะไปซึกและวันนั้นพุทธเจ้าตรวจดูในสัตว์โลกในข่ายคือพยานว่าจุฬปันทกเธอจะไปไหนตามกระแสของเสียงแสงธรรมจะไปซึกพระพุทธเจ้าข้าจุฬปันทกเธอบวชในสำนักของเฮาเธอบวชอุทิศให้เฮาเมื่อถูกปีกใจขับไล่แล้วเธอจะไปเนี่ยอย่างมานี่เธอมาอยู่กับฉันนี่พุทธเจ้าก็เลย หาผ้ามาผืนหนึ่งก็คือบริกรรมคาถาว่าระโชหระนังระชังหรติหรือผ้านี้สะอาดแท้อาศัยภพนี้ในที่สุดก็บรรลุพระอรหัตมรรคอรหัตผลได้อันนี้ญาติโยมสาธุชนท่านผู้ฟังทั้งหลายคนเฮานั่นแข่งบุญแข่งวาสนากันบ่ได้เนาะแข่งบารมีกันบ่ได้แข่งอายุอานามนี่พอจะแข่งได้แข่งบุญแข่งวาสนาบ่ได้จึงนำมาเป็นอุทาหรณ์เตือนจิตสะกิดใจให้บรรดาญาติโยมสาธุชนคนมีปัญญาย่อมตั้งตนด้วยทุนทรัพย์แม้น้อยๆเหมือนคนก่อไฟกองน้อยคือลุกเป็นไฟกองใหญ่ได้ฉะนั้นเมื่อทรงปรารภถึงโลกุตระสมบัติอันพระจุลปันทกได้แล้วจึงว่าได้ที่เพิ่งอันเกษมสูงสุดในที่สุดวันนี้รายการเสียงธรรมนำสุขก็ดีเสียงธรรมก่อนรับตาก็ดีผู้เอิญเจริญพรให้ญาติโยมได้ยินได้ฟังแล้วขอมอบเป็นปฏิพรให้บรรดาญาติโยมที่อยู่ทางบ้านนำไปเป็นข้อเตือนจิตสะกิดใจก่อนนำรายการจากท่านไปก็ขอประกาศบอกเอิญเจริญพรวัดจังกรรมจะได้ตั้งธรรมมหาจากเทศน์ดรชาดกในคืนวันที่9 เดือนธันวาคมได้ตั้งกองบุญเอาไว้ว่าปีหนูชวดหนูชะลูวัวขานเสือเทาะกระต่ายมาโรงงูใหญ่มาเสงงูเล็กมาเมียมาแม่แปะวอกลิงละกาไก่กองบุญละ45กองกันละ45กองบุญละ99 บาทถ้าเป็นเจ้าภาพเจ้าเก้าเจ้ากันตั้งแต่ชวดหนูถึงกุนหมูไก่จ้างนี่กันละ 2,500 บาทแต่มันคงจะนับสำหรับญาติโยมที่มีปัจจัยน้อยเนาะเราก็ร่วมกันทำบุญเท่าที่ทำได้ชวดหนูก็45กองบุญถวายพระเจ้าประสงค์อย่า 2,500 ก็ยังเหลือไว้ 2,000 เอาเข้าวัดเนาะเป็นการก่อเติมผ้าป่าก็999 กองละ99 บาทนอกนั้นก็แล้วแต่ญาติโยมจะร่วมบุญกันตามเจตนาจะได้ทอดผ้าป่าโดยวันที่30 ธันวาเนาะเป็นวันแต่งธรรมมหาจาตุเทศธรรมมหาจาตุโดยขวนข้าวติ๊บไผ่มีถั่วดินเนาะงาขาวงาดำงานุกเข้าน้ำเพิงน้ำอ้อยเอามาร่วมกันได้ข้าวสารนะเอามาร่วมเป็นข้าวกวนข้าวติ๊บเนาะเข้ามัทุปายาตนะข้าวติ๊บพระเจ้าพระสงฆ์ก็เต้ทำไปมอบบรรณาการแก่ญาติโยมที่เพิ่นมาทำบุญวันที่1 มกราคมก็สืบชะตา31ก็สวดมนต์ข้ามปีทำเป็นการภายในส่งเฟซส่งไลน์ออกเฟซออกไลน์ให้ญาติโยมได้ฟังกันได้วันนี้ก็สมสมัยได้เวลาจะขอนำรายการจากท่านไปก่อนสัพปีติโยวิวัชชันตุสัพพโรโควินัสสตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีทีคายุโกพุทโธบังซ้ายธัมโมบังขวาสังโฆบังกายาอรหังบังเกสาอรหังพุทโธนะโมพุทธายะกึศจะได้ค่อยเจเทิงแปลงเจเทิงก็โทรศัพท์หาที่061 547 6539
ค่อยกินค่อยทานงานทำบุญกองทุนเข้าก้นบาทหยาดพระธรรมนำชีวิตกองทุนอาหารเยาวชนอาหารกลางวันแก่น้องๆหนูๆโรงเรียนวัดช้างคำพระสงฆ์องค์สมณเณรการน้ำกาไฟเกาะที่ธนาคารกรุงไทยสาขาโลตัสธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ทาธนาคารกรุงไทยสาขาแม่ทาหมายเลขบัญชีเกาะ531-005-9903 531-005-9903ได้ตามที่มีความพร้อมสาธาโสถีพระวันตุโวอายุวันโนสุขังปะลังขอเจริญพรณ บัดนี้ขอเชิญท่านสาธุชนสดับฟังพระธรรมคำสั่งสอนของพระโพธิญาณเถระหลวงพ่อชาสุภัทโทแห่งวัดหนองป่าพงพระสุญโญภิกขุพระภิกษุชาวอเมริกันจดบันทึกเป็นภาษาอังกฤษเมื่อลาสิกขาแล้วท่านได้พิมพ์เผยแผ่เป็นธรรมทานต่อมามีผู้แปลเป็นภาษาไทยและหลวงพ่อชาให้พระวีรพลเตชะปัญโยแห่งวัดหนองป่าพงสอบทานแล้วจึงได้พิมพ์ฉบับภาษาไทย 1. ผมได้ภาคเพียรอย่างหนักในการปฏิบัติกรรมฐานแต่ยังไม่มีทีท่าว่าจะได้ผลคืบหน้าเลยเรื่องนี้สำคัญมากอย่าพยายามที่จะเอาอะไรในการปฏิบัติความอยากอย่างแรงกล้าที่จะหลุดพ้นหรือรู้แจ้งนั้นจะเป็นความอยากที่ขวางกั้นท่านจากการหลุดพ้นท่านจะเพียรพยายามอย่างหนักตามใจท่านก็ได้จะเร่งความเพียรทั้งกลางวันกลางคืนก็ได้แต่ถ้าการฝึกปฏิบัตินั้นยังประกอบด้วยความอยากที่จะบรรลุเห็นแจ้งแล้วท่านจะไม่มีทางที่จะพบความสงบได้เลยแรงอยากจะเป็นเหตุให้เกิดความสงสัยและความกระวนกระวายใจไม่ว่าท่านจะฝึกปฏิบัติมานานเท่าใดหรือหนักเพียงใดปัญญาที่แท้จะไม่เกิดขึ้นจากความอยากนั้นดังนั้นจงเพียรแต่ละความอยากเสียจงเฝ้าดูจิตและกายอย่างมีสติแต่อย่ามุ่งหวังที่จะบรรลุถึงอะไรอย่ายึดมั่นถือมั่นแม้ในเรื่องการฝึกปฏิบัติหรือในการรู้แจ้ง 2. เรื่องการหลับนอนล่ะควรจะนอนมากน้อยเพียงใดอย่าถามเลยตอบให้ไม่ได้บางคนหลับนอนคืนละประมาณ4 ชั่วโมงก็พออย่างไรก็ตามสิ่งที่สำคัญก็คือท่านเฝ้าดูและรู้จักตัวของท่านเองถ้าท่านนอนน้อยจนเกินไปท่านก็จะไม่สบายกายทำให้คุมสติไว้ได้ยากถ้านอนมากเกินไปจิตใจก็จะตื้อเฉื่อยชาหรือซัดสายจงหาสภาวะที่เหมาะกับตัวท่านเองตั้งใจเฝ้าดูกายและจิตจนท่านรู้ระยะเวลาหลับนอนที่พอเหมาะสำหรับท่านถ้าท่านรู้สึกตัวตื่นแล้วยังซุกของงีบต่อไปอีกนี่เป็นกิเลสเครื่องเศร้าหมองจงมีสติรู้ตัวทันทีที่ลืมตาตื่นขึ้น 3. เรื่องการขบฉันควรจะฉันอาหารมากน้อยเพียงใดการขบฉันก็เหมือนกับการหลับนอนต้องรู้จักตัวเองอาหารต้องบริโภคให้เพียงพอตามความต้องการของร่างกายจงมองอาหารเหมือนยารักษาโรคฉันมากไปจนง่วงนอนหลังฉันอาหารหรือเปล่าอ้วนขึ้นทุกวันหรือเปล่าจงหยุด
แล้วสำรวจกายและจิตของท่านไม่จำเป็นต้องอดอาหารจงทดลองฉันอาหารตามปริมาณมากน้อยต่างๆหาปริมาณที่พอเหมาะกับร่างกายใส่อาหารที่จะฉันทั้งหมดลงในบาตรตามแบบธุดงค์วัดแล้วท่านจะกะปริมาณอาหารที่จะฉันได้ง่ายเฝ้าดูตัวท่านเองอย่างถี่ถ้วนขณะที่ฉันจงรู้จักตัวเองสาระสำคัญของการฝึกปฏิบัติของเราเป็นอย่างนี้ไม่มีอะไรพิเศษที่ต้องทำไปมากกว่านี้จงเฝ้าดูเท่านั้นสำรวจตัวท่านเองเฝ้าดูจิตแล้วท่านจึงจะรู้ว่าอะไรคือสภาวะที่พอเหมาะสำหรับการฝึกปฏิบัติของท่านไม่แตกต่างกันดูจากภายนอกขนบธรรมเนียมประเพณีและภาษาที่ใช้อาจดูต่างกันแต่จิตของมนุษย์นั้นเป็นธรรมชาติซึ่งเหมือนกันหมดไม่ว่าชาติใดภาษาใดความโลภและความเกลียดก็มีเหมือนกันทั้งในจิตของชาวตะวันออกหรือชาวตะวันตกความทุกข์และความดับแห่งทุกข์ก็เหมือนกันในทุกๆคน 5. เราควรอ่านตำรับตำรามากๆหรือศึกษาพระไตรปิฎกด้วยหรือไม่ในการฝึกปฏิบัติพระธรรมของพระพุทธเจ้านั้นไม่อาจค้นพบได้ด้วยตำราต่างๆถ้าท่านต้องการจะรู้เห็นจริงด้วยตัวของท่านเองว่าพระพุทธเจ้าตรัสสอนอะไรท่านไม่จำเป็นต้องวุ่นวายกับตำรับตำราเลยจงเฝ้าดูจิตของท่านเองพิจารณาให้รู้เห็นว่าความรู้สึกต่างๆเวทนานั้นเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรความนึกคิดเกิดขึ้นและดับไปอย่างไรอย่าได้ผูกพันอยู่กับสิ่งใดเลยจงมีสติอยู่เสมอเมื่อไม่มีอะไรหรือมีอะไรเกิดขึ้นจะได้รู้ได้เห็นนี่คือทางที่จะบรรลุถึงสัจธรรมของพระพุทธองค์จงเป็นปกติธรรมดาตามธรรมชาติทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านทำขณะอยู่ที่นี่เป็นโอกาสแห่งการฝึกปฏิบัติเป็นธรรมะทั้งหมดเมื่อท่านทำวัดสวดมนต์อยู่พยายามให้มีสติถ้าท่านกำลังเทกระโถนหรือล้างส้วมอยู่อย่าคิดว่าท่านกำลังทำบุญทำคุณให้กับผู้หนึ่งผู้ใดมีธรรมะอยู่ในการเทกระโถนนั้นอย่ารู้สึกว่าท่านกำลังฝึกปฏิบัติอยู่เฉพาะเวลานั่งขัดสมาธิเท่านั้นพวกท่านบางคนบ่นว่าไม่มีเวลาพอที่จะทำสมาธิภาวนาแล้วเวลาหายใจเล่ามีเพียงพอไหมการทำสมาธิภาวนาของท่านคือการมีสติระลึกรู้และการรักษาจิตให้เป็นปกติตามธรรมชาติในการกระทำทุกอิริยาบถ 6. ทำไมพวกเราจึงไม่มีการสอบอารมณ์กับอาจารย์ทุกวันถ้าท่านมีคำถามเชิญมาถามได้ทุกเวลาแต่ที่นี่เราไม่จำเป็นจะต้องมีการสอบอารมณ์กันทุกวันถ้าตอบปัญหาเล็กๆน้อยๆทุกๆปัญหาของท่านท่านก็จะไม่มีทางรู้เท่าทันถึงการเกิดดับของความสงสัยในใจท่านเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งที่ท่านต้องเรียนรู้ที่จะสำรวจตัวท่านเองสอบถามตัวท่านเองจงตั้งใจฟังพระธรรมเทศนาทุกๆครั้งแล้วจงนำคำสอนนี้ไปเปรียบเทียบกับการฝึกปฏิบัติของท่านเองว่าเหมือนกันหรือไม่ต่างกันหรือไม่ทำไมท่านจึงมีความสงสัยอยู่ใครคือผู้ที่สงสัยนั้นโดยการสำรวจตัวเองเท่านั้นจะทำให้ท่านเข้าใจได้ 7. บางครั้งกังวลใจอยู่กับพระวินัยของพระสงฆ์ถ้าหากฆ่าแมลงโดยบังเอิญแล้วจะผิดไหมศีลหรือพระวินัยและศีลธรรมเป็นสิ่งจำเป็นอย่างยิ่งต่อการฝึกปฏิบัติของเราแต่ท่านต้องไม่ยึดมั่นถือมั่นในกฎเกณฑ์ต่างๆอย่างงมงายในการฆ่าสัตว์หรือการละเมิดข้อห้ามอื่นๆนั้นมันสำคัญที่
ขณะนี้ท่านกำลังฟังสถานีวิทยุกระจายเสียง FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ประกาศเอิ้นบอกตกออกเหนือใต้ร่วมพิธียิ่งใหญ่ทำบุญไว้บาสุงศาสนิกชนคนที่ใจบุญมีศรัทธาเกื้อหนุนศาสนาเจ้าในงานยกยอดชักจัดเป็นพิธีสมโภชเจดีย์ที่สองเมืองนี้เล่าเจดีย์ดอยตุงดอยสุเทพเป็นเต้าเป็นเจดีย์เจ้าจำลองของกัปตันศาลาถวายสิ่งปลูกสร้างมีแห่งหลายอย่างมากมายไก่กองทุกอย่างเสร็จแล้วจะได้ฉลองเพราะศรัทธาตั้งของมาร่วมกันคึกสร้างจะถวายมอบไว้แก่พระศาสนาขององค์พระสัมมาสืบต่อไปนำและจะได้ถวายเป็นศาสนสมบัติจึงได้มีการจัดสมโภชฉลองบัดนี้สมดังเจตนาหมายปองตามแนวคิดของเถราจารย์ในอดีตหมายมีพี่น้องของประชาชนมีจิตเป็นกุศลมาร่วมกันคิดพร้อมใจกันสร้างจนเกิดผลสำฤทธิ์จะอุทิศแก่พระศาสนาการงานครั้งนี้จัดขึ้นยิ่งใหญ่จะถูกจารึกไว้ในพระศาสนาพี่น้องสองจังหวัดปฏิบัติสืบมาได้ยึดเจตนาร่วมคิดร่วมสร้างณม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองยะการกุ่งรุ่งเรืองนั้นเนืองเหลือลำและนอนพระสี่สองเมืองดอยนางเที่ยวไปกะหูกันแล้วเคยไปแว่มาไกลซ้ำเป็นเขตรอยต่อเชียงใหม่กับเชียงรายเจิญแม่ยิงพ่อใจไปร่วมกันเป็นเก้ามี250หัววัดหัวว่าจะแห่ขวดกันมาม่วนงานสันเล่าเขตอำเภอดอยสะเก็ดและเวียงป่าเป้าพร้อมกับอำเภอไกรเคียงขอเชิญชวนนักบุญนักศิลป์ทุกท่านพี่น้องชาวบ้านตี้ท่านได้ยินเสียงไปร่วมงานตี้ม่อนพระเจ้าสี่สองเมืองศาสนารุ่งเรืองเกิดที่ดอยนางแก้วในวันที่18ถึง20มีนา2565ใกล้จะมาถึงแล้วและน้องท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์รายการต่อไปเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมขอรำพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือ
บริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุมจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาพระโปรดเป็นของส่วนองค์จัดริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวยังคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมวันจันทร์ที่ 14 มีนาคม พระพุทธศักราช 2565 รายการคดีโลกคดีธรรมมาพบกับท่านผู้ฟังเป็นปกติทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์และวันเสาร์อาทิตย์ทางสถานีวิทยุแห่งนี้ท่านผู้ฟังสามารถดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยลงไว้ในโทรศัพท์มือถือเพื่อติดตามรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมได้โดยสะดวกทุกวันไม่ว่าท่านจะไปณที่แห่งหนตำบลใดในประเทศนี้ท่านก็สามารถเปิดรับฟังรายการคดีโลกคดีธรรมได้ตลอดทุกวันแล้วยังมีรายการธรรมะดีๆให้ท่านสาธุชนได้ฟังกันไปตลอด24ชั่วโมงด้วยโดยครูบาอาจารย์ของเราที่ท่านเป็นผู้อำนวยการสถานีวิทยุพระพุทธศาสนาคลื่นต่างๆทั่วราชอาณาจักรจะรวมอยู่ในแอปพลิเคชันนี้38สถานีวิทยุ
ใครก็ตามที่เชิญชวนให้ผู้อื่นดาวน์โหลดแอปพลิเคชันนี้ไว้ในโทรศัพท์แล้วได้สดับรับฟังธรรมบรรยายจนเกิดความรู้ความเข้าใจในธรรมนั้นผู้บอกคนนั้นได้บุญมหาศาลเลยเพราะเท่ากับว่าได้ทำให้ชีวิตคนคนหนึ่งหรืออีกจำนวนหลายๆคนพ้นจากความทุกข์ได้อันนี้ถือว่าเป็นบุญกุศลใหญ่เป็นการช่วยเหลือมนุษย์ด้วยกันอย่างไม่ต้องลงทุนลงแรงอะไรทั้งสิ้นเพียงแค่แนะนำให้ดาวน์โหลดแอปพลิเคชันวิทยุพุทธศาสนาทั่วไทยไว้ในโทรศัพท์เท่านั้นเองแค่นี้ก็ได้บุญแล้วท่านสาธุชนผู้ฟังทุกท่านหลังจากที่รายการคดีโลกคดีธรรมได้นำธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยในบางเรื่องมาเปิดให้พวกเราได้สดับรับฟังกันที่ผ่านมาท่านสาธุชนที่ยังไม่เคยได้ฟังมาก่อนก็คงจะมีความรู้สึกเช่นเดียวกันว่าธรรมบรรยายของพระอาจารย์รูปนี้เนี่ยฟังเข้าใจง่ายมองเห็นภาพชัดเจนอาตมามีความเชื่ออย่างนั้นทีนี้พระอาจารย์สมภพรูปนี้เนี่ยท่านไม่ได้พูดแต่ธรรมะอย่างเดียวแต่ท่านพูดถึงสถานการณ์ของโลกของประเทศไทยในปัจจุบันด้วยที่จริงก็ต่อยอดมาจากข้อธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงมีพระพุทธธรรมนายไว้นั่นเองถ้าใครได้ฟังพุทธธรรมนาย16ประการขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าที่ทรงทำนายพระสุบินนิมิตของพระเจ้าประเสนที่โกศล16ข้อแล้วเนี่ยท่านจะเข้าใจในสิ่งที่พระอาจารย์สมภพโชติปัญโยท่านพูดเพราะท่านเอาเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในเมืองไทยในหลายๆเรื่องหลายๆประเด็นมาประจวบกันเข้าแล้วเล่าให้พวกเราได้ฟังโดยหยิบยกเอาหลักธรรมนำเอาพุทธพจน์ต่างๆมาให้พวกเราได้เทียบเคียงพิจารณาจนเกิดปัญญาสัมมาทิฏฐิเข้าใจสถานการณ์เหล่านั้นเสร็จแล้วท่านก็ให้พาให้เราเนี่ยเดินไปตามหลักที่ถูกต้องให้ยืนหยัดอยู่บนหลักการที่ถูกต้องให้เสมอต้นเสมอปลายหลักอันนั้นท่านพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยย้ำแล้วย้ำอีกให้พวกเราชาวพุทธในประเทศไทยทุกคนถือปฏิบัติตามหลักนี้แม้แต่คณะรัฐบาลทหารตำรวจพลเรือนพ่อค้าประชาชนคนมีอิทธิพลนักเลงอะไรต่างๆแล้วแต่ถ้าถือหลักนี้แล้วจะแก้ปัญหาทั้งหมดได้เลยหลักนั้นคือไตรสิกขาไตรสิกขาคืออะไรคือข้อควรศึกษา3ประการคำว่าสิกขาที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าตรัสคำนี้คนไทยเรามาแปลว่าศึกษาแล้วคนไทยเราก็มาเข้าใจว่าต้องไปนั่งเรียนในห้องเรียนไปเขียนไปอ่านไปทำรายงานอย่างนั้นเรานำมาติดรูปแบบของฝรั่งกันถูกล้างสมองกันจนกระทั่งคิดไปในทำนองนี้หมดเลยจริงๆคำว่าสิกขาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเนี่ยคือการทำความรู้ความเข้าใจในเรื่องของ
ชีวิตที่เป็นรูปนามขันธ์ห้าเนี่ยให้เข้าใจให้แตกฉานให้บรรลุเป้าหมายเพื่อนำไปสู่ความพ้นทุกข์อย่างแท้จริงได้พระพุทธองค์ไม่ได้ทรงให้เราไปศึกษาแขนงอื่นไม่ใช่ไปนั่งเรียนเขียนอ่านเป็นจบเป็นด็อกเตอร์เป็นปริญญานั่นปริญญานี้ที่มีอยู่ในทั่วโลกนี่ไม่ใช่นะอันนั้นไม่ใช่แต่สิ่งที่พระองค์ให้เราศึกษานั้นมี3 ข้อเรียกว่าไตรสิกขา 1. ศีลสิกขา 2. สมาธิสิกขา 3. ปัญญาสิกขาศีลสมาธิปัญญานั่นเอง3 ข้อดูเหมือนกับว่าง่ายดูเหมือนกับว่าหมูไม่มีอะไรแต่แท้ที่จริงแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายเลยแค่ทำความเข้าใจในระดับสุตตะคือการฟังเนี่ยก็ไม่ใช่ธรรมดาแล้วไม่ใช่เรื่องง่ายๆแล้วจะป่วยกล่าวไปใยถึงสิกขาที่2ที่เป็นสมาธิและสิกขาที่3ที่เป็นปัญญาเล่าแค่สิกขาที่1ก็ยังผ่านกันยากเลยพวกเราเนี่ยถามตัวเราเองสิเราได้บำเพ็ญรักษาศีลทั้ง5 ข้อเนี่ยครบถ้วนบริบูรณ์กันกี่คนไม่กายก็วาจาไม่วาจาก็ใจเรานั่นแหละมันต้องบกตกขาดตกบกพร่องด่างพร้อยขาดมันต้องมีอยู่แล้วแน่นอนฮะตราบใดที่เรายังเป็นปุถุชนอยู่ศีล5ไม่มีวันบริบูรณ์หรอกแต่ท่านสาธุชนเชื่อไหมว่าถึงแม้ว่าเราจะเป็นปุถุชนก็จริงแต่เราสามารถพัฒนาความเป็นปุถุชนของเราขึ้นมาให้สูงได้จากปุถุชนคนที่หนาไปด้วยกิเลสคนหยาบคนคลายพวกนี้เป็นโจรเป็นขโมยพัฒนาขึ้นมาเป็นคนดีในสังคมได้แล้วพัฒนาจากคนดีในสังคมแบบธรรมดาให้กลายเป็นกัลยาณปุถุชนได้ปุถุชนก็มีหลายระดับเพราะฉะนั้นอย่าไปท้อแท้อย่าไปตัดพ้ออย่าไปหมดกำลังใจในการรักษาศีลโยมรักษาเท่าที่เรารักษาได้ทำให้ดีที่สุดให้มากที่สุดทำแล้วอะไรก็ตามพูดแล้วอะไรก็ตามที่ไม่ทำให้คนดีในสังคมเดือดร้อนฟังให้ดีนะโยมที่ไม่ทำให้คนดีในสังคมเดือดร้อนทำไปเถอะทำไปเถอะจะขาดวิ่นจะบกพร่องไปบ้างก็เราไม่ได้ไปทำให้คนดีๆในสังคมนี้เดือดร้อนเนี่ยเราก็อยู่กันได้สามารถพัฒนาตนเองกันได้แต่คนที่ไม่ดีนั่นจะอยู่ไม่ได้เพราะคนมีศีลอย่างพวกเราท่านทั้งหลายเนี่ยมีกันเป็นจำนวนมากขึ้นที่มากขึ้นก็เพราะเหตุว่าเรามาเข้าใจเรามาศึกษาเรียนรู้เรามาเห็นความเป็นจริงอย่างถูกต้องแล้วเราก็ร่วมแรงร่วมใจกันฝึกฝนอบรมตนพัฒนาตนและพัฒนาสังคมของเราเนี่ยให้เป็นไปในศีลคืออยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยให้มากที่สุดมนุษย์เราทำได้อาตมาภาพก็ทำได้ฝึกฝนโยมก็ได้สมมุติอาตมาเป็นเจ้าวาดวัดหนึ่งอาตมาภาพจะฝึกฝนญาติโยมที่ไปวัดจะฝึกฝนพระเนนที่อยู่วัดให้มีระเบียบวินัยเนี่ย
ไม่ใช่เรื่องยากเลยหนึ่งอาตมาภาพมีอำนาจสูงสุดในวัดเป็นเจ้าวาดเป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมายมีอำนาจหน้าที่ในการสั่งในการประกาศในการทำอะไรก็แล้วแต่ในวัดของตัวเองได้ทุกอย่างถ้าหากพระสงฆ์สามเณรหรืออุบาสกอุบาสิกาประชาชนญาติโยมคนไหนเข้ามาในเขตวัดแล้วไม่ทำตามถือว่ามีความผิดอาจจะผิดถึงกฎหมายด้วยเช่นนำสุรานำยาเสพติดนำการพนันมาสูบมาดื่มมากินอยู่ในวัดผิดกฎหมายฮะเห็นไหมสามารถที่จะดำเนินการได้เลยแล้วถ้าหากจะจัดระเบียบให้กับผู้คนในวัดหรือญาติโยมที่มาวัดมันก็สามารถทำได้ไม่ยากตั้งแต่โยมขับรถเข้ามาในวัดก็สามารถบอกญาติโยมให้ขับมาให้อย่างถูกต้องว่าขับแบบนี้อย่างนี้วนไปทางไหนอย่างไหนจอดอย่างไรนี่ก็ถือเป็นการจัดให้อยู่ในระเบียบอยู่ในวินัยก็ถือว่าเป็นศีลอย่างหนึ่งเหมือนกันลงรถมาแล้วญาติโยมก็เดินเข้ามาสู่อาคารสถานที่ต่างๆก็บอกสอนให้โยมเดินอย่างเป็นระเบียบเรียบร้อยเข้าไปในศาลาต้องปฏิบัติตนก่อนเข้าศาลาอย่างไรอย่างไรบอกสอนได้ฝึกฝนให้โยมทำแบบนี้ให้เคยชินได้เห็นไหมเช่นเรื่องง่ายๆเลยถอดรองเท้าโยมลองสังเกตดูดิพวกเราเนี่ยถอดรองเท้ากันเป็นที่เป็นทางเป็นระเบียบเรียบร้อยกันไหมหลายคนพอมาถึงหัวบันไดเหวี่ยงรองเท้าจากเท้าทิ้งเลยถอดมั่วซั่วไปหมดไม่สนใจแล้วว่ามันจะเกะกะขวางทางขึ้นทางเดินหรือไม่จอดขวางกันเต็มไปหมดมันบ่งบอกให้เห็นอะไรนี่ความไร้ระเบียบวินัยแค่ศีลข้อแรกนะโยมเนี่ยข้อศีลอย่างเดียวในไตรสิกขาเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่เราจะทำกันได้ทุกคนหมายถึงว่าทำกันได้เองมันต้องมีคนคอยบอกคอยฝึกคอยฝนคอยอบรมให้พวกเราได้ปฏิบัติถ้าเป็นในวัดก็เจ้าอาวาสนั่นแหละหรือมอบหมายให้พระรูปใดรูปหนึ่งเป็นผู้ดูแลจัดระเบียบญาติโยมจัดระเบียบพระสงฆ์สามเณรเวลาให้ตรงถึงเวลานี้ทำอะไรเวลานี้ทำอะไรปฏิบัติตัวอย่างไรเจ้าอาวาสคือผู้มีอำนาจในการบริหารจัดการทั้งหมดถ้าอาตมาภาพสมมุติไปเป็นเจ้าวาดวัดหนึ่งวัดอาตมาภาพจะไม่มีสิ่งเหล่านี้ให้เห็นอาตมาจะประกบติดทุกคนเลยถ้าเห็นรองเท้าใครจอดขวางอยู่นะอยู่หน้าประตูไม่จอดให้เป็นที่เป็นทางเนี่ยอาตมาจะเรียกเจ้าของรองเท้ามาอบรมที่หน้ารองเท้านั่นน่ะแล้วก็ให้หยิบรองเท้าขึ้นมาแล้วก็อาจจะให้ถึงกับกราบรองเท้าด้วยซ้ำไปมันต้องเจอแบบนี้เอาใจใส่ไม่ใช่ว่ารังเกียจนะรักเป็นห่วงทุกคนและอาตมาภาพนี่ทำให้ทุกคนรักได้ด้วยวิธีการที่อาตมาทำนี่แหละแล้วทุกคนจะไม่เกลียดอาตมาด้วยเพราะเป็นความห่วงใยพวกเราจึงต้องฝึกหัดขัดเกลาพวกเรากันไม่งั้นมันก็เคยตัวพอเกิดความเคยตัวบ่อยๆมันกลายเป็นคนเห็นแก่ตัวพอมันเห็นแก่ตัวมากๆบ่อยๆมันก็กลายเป็นคนที่ไม่เห็นแก่ประโยชน์ส่วนรวมแล้วทีนี้พอมีกิจการงานส่วนรวมมีอะไรส่วนรวมหนีหมดเลยพวกเห็นแก่ตัวมันเกิดจากจุดเล็กๆน้อยๆนี่แหละที่ไม่ได้ฝึกฝนตัวเองนี่แหละอาตมาภาพนี่มีประสบการณ์เหล่านี้มาฝึกฝนตนเองมาตั้งแต่เด็กๆเวลาจะวางรองเท้าเวลาจะวางขันน้ำเวลาจะใช้ห้องน้ำเวลาจะใช้ถ้วยใช้จานใช้ช้อนดูสังเกตอะไรที่มันเหมาะมันควรมันอยู่ตรงไหนเป็นระเบียบเรียบร้อยหรือไม่ถ้วยจานชามช้อนของเครื่องใช้ต่างๆดูซิมันเป็นอย่างไรจะเป็นคนลักษณะอย่างนั้นมาโดยตลอด
นี่คือสิ่งที่อาตมาภาพสามารถที่จะบอกกับพวกเราทุกคนว่าเราสามารถทำได้ฝึกฝนตนเองได้ในระดับศีลซึ่งเป็นสิกขาในข้อแรก1 ใน 3สิกขาถ้าเราฝึกในระดับเบื้องต้นคือสิกขาข้อที่1ผ่านทีนี้สมาธิสิกขาก็จะตามมาอัตโนมัติเลยจิตมันไม่กังวลจิตมันไม่มีโทษเพราะทำในสิ่งที่เป็นระเบียบเรียบร้อยดีงามทุกอย่างหมดปริโภทเรียบร้อยเลยไม่มีใครมาตำหนิไม่มีใครมาแช่งด่าจิตภาวะของเราก็ไม่ถูกกระทบทางอำนาจของจิตผู้อื่นความกระวนกระวายใจหงุดหงิดรำคาญใจมันก็ไม่เกิดก็จะทำให้จิตรวมลงง่ายเวลาเจริญสมาธิภาวนากำหนดลมหายใจเข้าออกเข้าออกเข้าออกดูลมหายใจสั้นดูลมหายใจยาวรู้ชัดเห็นชัดเข้าก็รู้ออกก็รู้เข้าสั้นก็รู้เข้ายาวออกยาวก็รู้เนี่ยมันก็จะรวมลงได้โดยง่ายจิตเป็นสมาธิขั้นคณิกะสมาธินักขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิถึงอัปปนาสมาธิเมื่อทุกคนฝึกสมาธิไปจนกระทั่งถึงอัปปนาสมาธิได้แล้วทีนี้แหละจะยกจิตขึ้นสู่การพิจารณาสามัญลักษณะของรูปของนามของขันธ์ห้าได้ง่ายยิ่งขึ้นง่ายยิ่งขึ้นแล้วก็จะได้ความรู้ความเข้าใจง่ายขึ้นปัญญาก็จะเกิดขึ้นไอ้ปัญญาที่เป็นมิจฉาทิฏฐิมาก่อนเนี่ยมันก็จะถูกทำลายลงโดยปริยายจากที่เคยเห็นผิดเห็นว่ารูปนามขันธ์ห้าเป็นอัตตาตัวตนแล้วก็ไปยึดมั่นถือมั่นไปหวงแหนไปอะไรต่อไม่อะไรจนเกิดการทะเลาะเบาะแว้งแก่งแย่งตีฟันรันแทงยิงฆ่ากันตายเนี่ยมันก็จะหมดไปเลยไอ้ภาวะตรงนั้นหมดจริงๆการถือตัวถือตนเนี่ยนั่นหมายถึงว่าขั้นบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วเมื่อบรรลุเป็นพระโสดาบันแล้วการฆ่าการทำลายร้างการทำลายล้างการเบียดเบียนกันจะไม่เกิดขึ้นทั้งทางกายทางวาจาและทางใจนั่นคือพระโสดาบันพระโสดาบันเมื่อได้ในระดับจิตที่สูงส่งขึ้นมาในระดับนี้แล้วก็จะพัฒนาไปสู่สกทาคามีอนาคามีและอรหันต์โดยลำดับบุคคลสี่ในบทสรรเสริญพระสังฆคุณนะโยมอยู่ในนี้แหละและเกิดขึ้นก็เพราะการกระทำแบบนี้คือปฏิบัติตามหลักไตรสิกขามีท่านผู้รู้ขยายความไตรสิกขาออกไปเป็นอริยมรรคมีองค์8หรือเป็นอริยสัจสี่ท่านกล่าวว่าเป็นเนื้อเดียวกันจริงๆแล้วก็ถูกต้องถ้าไปศึกษาปรมัตถธรรมอภิธรรมมัตถสังคหะไปนั่งสงเคราะห์ตัวองค์ธรรมของแต่ละสภาวะแล้วก็ไม่ผิดนะที่ท่านขยายความมาไว้รูปนามขันธ์ห้าหรือไตรสิกขาอริยมรรคมีองค์8อริยสัจสี่เนี่ยอันเดียวกันเมื่อสงเคราะห์โดยองค์ธรรมแล้วไม่แผกไม่แตกต่างกันเลยตรงสภาวะทุกอย่างสามารถตรวจสอบได้ด้วยหลักวิชาการรายการคดีโลกคดีธรรมนั้นขอย้ำกับท่านผู้ฟังอีกครั้งหนึ่งว่าพวกเราทุกคนที่เป็นมนุษย์ปุถุชนทั้งหลายเนี่ยสามารถปฏิบัติตามหลักศีลห้าได้แบบหย่อนแบบปานกลางแบบเข้มถ้าเป็นฆราวาสก็ปฏิบัติได้3ระดับปฏิบัติในศีลนะถ้าเป็นสามเณร
ถ้าเป็นแม่ชีอุบาสิกาอุบาสกที่ถือศีล8ก็3ระดับถ้าเป็นสามเณรก็3ระดับถ้าเป็นพระสงฆ์ก็จะต้องเป็นระดับที่สูงกว่าปกติจะเหมือน3ระดับอย่างคฤหัสถ์ญาติโยมภิกษุสามเณรไม่ได้พระสามเณรไม่ได้เพราะพระสงฆ์เรานั้นถือว่าเป็นอุดมเพศที่สูงกว่าจะต้องรักษาพระวินัยให้ได้หมดจดและสะอาดที่สุดถึงจะดีที่สุดแต่ก็ไม่ได้หมายความว่าจะต้องตึงเครียดกันถึงขนาดว่าทำอะไรพูดอะไรกันไม่ได้เลยมันก็ไม่ใช่ญาติโยมสาธุชนจำได้ไหมใครที่เรียนนักธรรมอนุพุทธะทั้งหลายพระพุทธเจ้ายังทรงแบ่งเลยว่าแต่ละท่านแต่ละองค์มีความสามารถที่แตกต่างกันไปท่านเป็นอย่างนี้มาตั้งแต่ครั้งที่เป็นปุถุชนแล้วแต่พอมาบรรลุเป็นพระอรหันต์แล้วความพิเศษเหล่านั้นมันก็ทวีความเข้มข้นยิ่งขึ้นจนกระทั่งได้รับเอตทัคคะทั้ง80องค์เขาเรียกว่าอสีติมหาสาวกนะซึ่งแต่ก่อนเนี่ยอาตมาภาพจำได้หมดเลยท่องได้หมดมีคนเขาผูกเป็นร้อยกรองขึ้นมาเป็นเขาเรียกเป็นสำนวนที่คล้องเสียงนะคล้องเสียงแล้วก็สามารถท่องได้พระสารีบุตรอุดมปัญญาพระโมคคัลลาอิทธิฤทธิ์อะไรต่างๆเหล่านี้นะจำได้สมัยที่เรียนอยู่จำได้ทั้ง80องค์เลยแต่ปัจจุบันนี้สัญญาอนิจจาโยมเมื่อไม่ได้สาธยายไม่ได้ท่องบทมามันก็ลืมแต่ถ้าไปรื้อฟื้นถามว่าจำได้ไหมแป๊บเดียวไม่ถึงวันก็จำได้หมดอันนี้เรื่องจริงอันไหนที่เราเรียนเราศึกษามาแล้วไปทบทวนไม่ถึงวันเดียวได้นะได้ไม่ยากเลยไอ้สัญญาตัวนี้มันฟื้นได้ทีนี้เมื่อพูดถึงการปฏิบัติในหลักของศีลมันมี3ระดับคือหย่อนปานกลางและตึงเข้มซึ่งสามารถทำได้ทั้ง3อย่างปฏิบัติได้ทั้ง3ระดับก็ถือว่าเป็นการปฏิบัติอยู่ในศีลเท่าที่ความสามารถของคนเราปฏิบัติได้อันนี้ก็ถือว่ามีเจตนาที่ตั้งใจเป็นกุศลบอกได้เลยว่าเป็นกุศลเป็นหนทางนำไปสู่การพัฒนาจิตของตนเองขึ้นไปได้ถ้าหากเราต้องการจะพัฒนาจิตของเราให้มีสมาธิสูงขึ้นไปเนี่ยเราก็ต้องฝึกฝนอบรมตนให้อยู่ในระเบียบวินัยอยู่ในศีลที่เข้มข้นขึ้นไปโดยลำดับจากที่ปฏิบัติได้แค่หย่อนยานก็ปฏิบัติขึ้นไปให้สู่ระดับปานกลางจากที่เคยระดับได้ในระดับปานกลางปฏิบัติได้ในระดับปานกลางแล้วก็พัฒนาขึ้นไปในระดับเข้มข้นได้เป็นอธิศีลได้เมื่อถึงอธิศีลได้เนี่ยสมาธิก็จะเกิดขึ้นไปโดยลำดับเป็นขณิกะสมาธิอุปจารสมาธิอัปปนาสมาธิโดยลำดับเมื่อได้ระดับอัปปนาสมาธิแล้วมีการเข้าออกฌานอย่างเป็นวสีคือคล่องแคล่วเนี่ยก็จะเริ่มฝึกฝนจิตตนเองยกขึ้นสู่สามัญลักษณะคือพิจารณาพระไตรลักษณ์3อย่างคืออนิจจังความไม่เที่ยงทุกขังความถูกเบียดเบียนอยู่สม่ำเสมอเสียดแทงสม่ำเสมอและอนัตตาความที่มีสภาวะไม่ใช่ตัวตนปัญญาก็จะเริ่มเข้าไปพิจารณาถึงสภาวะทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นรูปที่เป็นนามทั้งหลายว่าเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาอย่างไรปัญญาตัวนี้ถูกผลักดันโดยสมาธิให้มีความแก่กล้าและมองเห็นสภาวะเหล่านั้นได้ชัดเจนขึ้นโดยลำดับจนกระทั่งเกิดการเห็นแจ้งรู้จริงปัญญานั้นก็ชำแรกกิเลสออกไปจากจิตใจได้โดยลำดับมันอยู่ที่การเห็นนะโยมการบรรลุธรรมเนี่ยก็คือการเห็นแจ้งเห็นในสติ
ในสมาธิในปัญญาไม่ใช่ลืมตาแล้วเห็นไม่ใช่นะโยมคำว่าเห็นเนี่ยหรือจะพูดอีกแนวหนึ่งก็คือความรู้คือรู้แจ้งนั่นเองรู้แจ้งในขณะที่เจริญจิตตภาวนาพิจารณาสามัญลักษณะโดยอาศัยบาดฐานของสติและสมาธิที่เคยฝึกฝนเคยอบรมตนมาก่อนหน้านี้แล้วเป็นแรงผลักดันให้พลังแห่งปัญญานั้นคมกล้ายิ่งขึ้นเมื่อคมกล้ายิ่งขึ้นก็จะตีแตกจะแยกออกแล้วก็ปลงตกในที่สุดคำว่าปลงตกในที่นี้คือกิเลสมันหลุดมันตกออกไปเลยจิตนั้นก็จะขาวสะอาดรอบขึ้นมากขึ้นเพิ่มขึ้นตามสภาวะของปัญญาที่มีกำลังถ้ามีกำลังน้อยก็ฆ่าได้กิเลสแค่ส่วนหนึ่งบรรลุเป็นพระโสดาบันถ้าฆ่าได้มากขึ้นก็บรรลุขึ้นเป็นพระสกทาคามีถ้าฆ่ากิเลสได้ครึ่งหนึ่งก็สามารถบรรลุเป็นพระอนาคามีได้แต่ถ้าฆ่าได้เรียบไม่มีเหลือทั้ง10 ข้อกิเลส10นะก็เป็นพระอรหันต์เรียบร้อยหมดทุกข์หมดโศกหมดโรคหมดภัยหมดการเวียนว่ายตายเกิดสิ้นแล้วทุกข์ทั้งปวงนี่คือจุดหมายสูงสุดของพระพุทธศาสนาของเราอย่าว่าแต่บรรลุเป็นพระอรหันต์เลยโยมแค่เป็นกัลยาณปุถุชนอย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยที่กำลังฟังรายการอยู่ที่กำลังพูดอยู่เนี่ยแค่นี้โลกก็สงบร่มเย็นแล้วโยมเชื่ออาตมาไหมล่ะอย่างพวกเราทั้งหลายเนี่ยเราจะไปเบียดเบียนใครเขาล่ะจะถืออาวุธไปฆ่าใครจะไปยิงใครมีไหมพวกเรามีแต่ทำมาหากินโดยความสุจริตซื่อสัตย์ซื่อตรงไม่คดไม่โกงไม่เบียดเบียนใครขยันหมั่นเพียรรับผิดชอบต่อหน้าที่แค่เนี้ยประเทศชาติบ้านเมืองก็เจริญรุ่งเรืองแล้วเห็นหรือยังว่าผลของการอยู่ในศีลอยู่ในธรรมเนี่ยมันดีเพียงใดแล้วอย่างที่รายการคดีโลกคดีธรรมพูดรายการอยู่ทุกวันว่าให้พวกเราเนี่ยทำหน้าที่3 ข้อท่านสาธุชนท่านผู้ฟังคิดว่าอาตมาภาพรณรงค์ให้ทำสิ่งนี้โยมคิดว่าอาตมานี่เป็นบ้าเหรอเป็นพระบ้าเป็นพระที่ไม่มีปัญญาหรืออย่างนั้นหรือเปล่าอาตมาภาพมองเห็นคุณค่าของพระพุทธศาสนายิ่งกว่าชีวิตซะอีกโยมมองอาตมาภาพว่าเป็นพระบ้าเนี่ยก็ไม่รู้จะพูดยังไงแล้วเมื่ออาตมาภาพมองเห็นคุณค่าของพระบวรพุทธศาสนาถึงเพียงนั้นแล้วก็มารณรงค์เชิญชวนให้พวกเราเนี่ยช่วยกันทำให้พระพุทธศาสนาเป็นศาสนาประจำชาติไทยเราโดยข้อกฎหมายเพื่อปักหลักความดีงามนี้เอาไว้บนผืนแผ่นดินนี้ตลอดกาลตลอดไปชั่วกาลปวสานเนี่ยถามว่าเป็นสิ่งที่ไม่ดีหรือปักหลักพุทธธรรมลงบนผืนแผ่นดินนี้ไม่ดีหรือโยมใครยังจะคิดกล่าวหาอาตมาภาพว่าพูดการเมืองอีกทำไมถึงปัญญาน้อยขนาดนั้นหรือปัญญาอ่อนขนาดนั้นนะโยมยังคิดไม่ออกอีกหรือเนี่ยว่ามารณรงค์ให้ทำ3 ข้อเนี่ยเพื่ออะไรเพื่อให้เกิดความมั่นคงต่อพระบวรพุทธศาสนาต่อหลักคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้มีอำนาจเหนือสิ่งอื่นใดบนผืนแผ่นดินไทยผืนนี้มีอำนาจไหนจะเหนือกว่าพระธรรมคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าบ้างในโลกใบนี้มีไหมอย่าว่าแต่โลกใบนี้เลยจักรวาลทั้งหมดก็ไม่มีใครเหนือกว่าพระพุทธองค์ที่บอกว่าไม่เหนือกว่าเพราะอะไรเพราะหลักธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั้นปราศจากการเบียดเบียนโดยประการทั้งปวง
ถมยังมีแต่ความเกื้อกูลความเมตตาความกรุณาทั้งหมดทั้งสิ้นแล้วจะไม่ให้ยอยกพระพุทธศาสนาแล้วจะให้ไปยอยกผีเปรตที่ไหนกันละโยมไม่เหมือนกับนักการเมืองบางคนข้าราชการบางคนคนไทยบางคนที่ไปยอยกผียกเปรตยกอะไรอยู่แต่ไม่ยอยกพระพุทธศาสนาเวลาพวกเราไปรณรงค์เรียกร้องให้บัญญัติไว้ในรัฐธรรมนูญเพื่อทำให้พระพุทธศาสนาและหลักคำสอนให้มีความมั่นคงบนผืนแผ่นดินเนี่ยพวกผีพวกเปรตเหล่านี้ก็ต่อต้านกันพลวันไปหมดโยมอยากเห็นผีเปรตไหมล่ะเดี๋ยวคอยดูสิตอนเขารณรงค์เรื่องศาสนาประจำชาติไม่ว่าใครทั้งนั้นแหละที่ไปรณรงค์ไปให้ทำอะไรต่อไม่อะไรไปลงชื่อโยมคอยดูพวกผีเปรตพวกนี้มันจะโผล่มาตามสื่อแมลงวันคอยดูเถอะและสิ่งที่ทางรายการคดีโลกคดีธรรมพูดมาปรารภมาทั้งหมดเหล่านี้มันไม่ใช่สิ่งไร้สาระนะโยมมันคือสาระและเป็นสาระที่ควรจะช่วยกันดำรงรักษาสาระเหล่านี้เอาไว้เราทำเพื่อให้พระพุทธศาสนามีความมั่นคงอยู่ในผืนแผ่นดินของเราเนี่ยอยู่ในระบบของสังคมของเราด้วยแล้วเราก็ปฏิเสธไม่ได้ว่าระบบสังคมเรานั้นก็คือระบบการบ้านการเมืองนั่นน่ะคือกลไกของระบบสังคมมันอยู่ตรงนั้นใครเป็นคนไปควบคุมเครื่องจักรกลตรงนี้ล่ะคนนั้นแหละควรจะนำสิ่งนี้เนี่ยไปบรรจุใส่ไว้ในระบบนี้เพื่อให้เกิดการหล่อลื่นหรือลื่นไหลของเครื่องยนต์ไม่ให้มันขบกันจนกระทั่งเฟืองเนี่ยมันพังฉิบหายหมดโครงสร้างสังคมพังเละเทะไปหมดเลยไปเอาอะไรไปใส่ก็ไม่รู้เครื่องยนต์เครื่องนี้บรรพชนเราบรรพบุรุษเราก็หยอดน้ำมันเครื่องตรงตามสเปคทุกอย่างมาโดยตลอดอยู่มามีคนมันอุตริมันบอกว่าน้ำมันเครื่องนี่มันเก่าแล้วรุ่นนี้เขาไม่ใช้กันแล้วมันดันไปเอาทรายไปใส่ในเครื่องยนต์โยมเอาทรายมาจากไหนทรายอะโยมรู้ไหมทรายมันอยู่ที่ไหนเยอะมันก็อยู่แถวทะเลทรายนั่นแหละไปเอาทรายมาใส่แล้วเครื่องยนต์พังไหมโยมอุปมานี้ฉันใดประเทศไทยเราก็ฉันนั้นแหละแทนที่จะนำพุทธธรรมขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าซึ่งเป็นศาสนาประจำชาติของบ้านเมืองตัวเองไปบูรณาการไปบริหารจัดการบ้านเมืองเปล่านั้นไปเอาอะไรไม่รู้ไปใส่ในบ้านในเมืองในระบบสังคมเต็มไปหมดเลยตอนนี้ที่เราทราบที่เรารู้กันนั่นแหละแล้วเป็นยังไงบ้างล่ะตอนนี้พวกเรามีความรู้สึกรู้สามีความเข้าใจมีความอะไรต่อไม่อะไรเกิดขึ้นบ้างไหมมองเห็นความผิดแผกแตกต่างแปลกปลอมอะไรมันเกิดขึ้นในบ้านในเมืองบ้างหรือยังหรือไม่สนใจกันนะไม่ใช่เรื่องของฉันอย่างนั้นหรือไม่ได้ใครพูดอย่างนี้ก็เข้าข่ายเลยเห็นแก่ตัวคนไทยที่เห็นแก่ตัวเนี่ยนะคอยดูเถอะผลมันจะปรากฏแก่คนพวกนี้อย่างไรอาตมาภาพไม่อยากจะพูดแล้วเดี๋ยวจะว่าพูดจารุนแรงกรรมเขาจะจัดสรรเองโยมนะใครที่เห็นแก่ตัวมือไม่พายเอาตีนราน้ำอยู่บ่อยๆเนี่ยระวังให้ดีเถอะจระเข้ปลาฉลามมันจะงับขาขาดนั่นแหละเขาเรียกว่าผลกรรมอยู่ดีไม่ชอบดีชอบเอาตีนราน้ำจระเข้อยู่ในใต้ท้องเรือเพียบมันรอกินขาอยู่นี่แหละคือคนเห็นแก่ตัวมันมีอยู่แทรกซึมอยู่ในสังคมของเราเนี่ยอยากรู้ไหมว่าใครไปดูคลิปวิดีโอที่ทางรายการแนะนำสิเคยเปิดดูกันบ้างหรือเปล่าเขานำมาเปิดโปงกลุ่มขบวนการทำลายล้างความเป็นชาติไทยของเราให้เราได้รู้ได้เห็นกันชัดเจนแบบหมดเปลือกเลยทีนี้อ้างชื่อนามสกุลหมดเลย
ไม่เคยมีในประเทศไทยไม่เคยเกิดและไม่เคยเห็นใครกล้าแบบนี้ท่านอยากดูอยากรู้ไหมล่ะเอาปากกาจดไว้จดพยัญชนะไทย4 ตัวอักษรย่อแล้วไปเปิดดูกันนะดูก็ดูกันให้จริงๆนะไม่ใช่ดูเห็นได้ยินอะไรแล้วก็ปิดทิ้งกลัวไม่กล้าฟังกันอาตมาภาพคิดว่าพวกเรานี่มันแย่มากเลยนะเขามีข้อมูลเผยแพร่เราก็มีหน้าที่ไปดูเราก็ดูแล้วเราจะเชื่อไม่เชื่อมันเรื่องของเราอาตมาภาพไม่ได้บอกว่าให้โยมไปทำอย่างนั้นแต่ให้ไปดูเพราะมันมีให้เราดูอยู่ข้อมูลเหล่านี้อาตมาภาพก็ดูทุกวันฟังทุกวันก็ได้ข้อมูลมาทุกวันเหมือนกันก็เอามาประดับความรู้เราไม่ได้ไปทำอะไรใครไม่ได้ไปเบียดเบียนใครทั้งนั้นรู้ไว้ใช่ว่าใส่บ่าแบกหามเหมือนโบราณท่านว่าไว้โยมเพราะฉะนั้นใครต้องการจะไปดูนะสิ่งเหล่านี้ที่เขาเอามาเปิดโปงนะขบวนการพวกนี้ที่ทำลายประเทศไทยมาตั้งแต่ไหนแต่ไรมาแล้วเนี่ยนะจดเอาไว้เลยโยมอักษรภาษาไทยหรือพยัญชนะไทย4 ตัวนะออ่างปอปลาพอพานสอเสือท้าให้พวกเราทุกคนที่ฟังรายการอยู่ท้าให้ท่านไปดูให้กล้ากันหน่อยกลัวจะไม่กล้ากันเนี่ยขี้ขลาดตาขาวจะบอกเลยไม่กล้าไปดูกันเนี่ยหรือดูแล้วก็ไม่กล้าดูต่อถ้าเกิดความรู้สึกอย่างนั้นให้รู้ตัวไว้ด้วยนะติดเชื้อในกระแสจิตแล้วไปดูสื่อแมลงวันมันปล่อยเชื้อสกปรกใส่จิตใจมาตลอดให้รู้ตัวเลยว่าติดเชื้อในกระแสจิตเพราะฉะนั้นถ้าไม่ต้องการให้เชื้อเหล่านี้มันกระจายลงไปในจิตใจของตนเองต่อไปเนี่ยให้หยุดดูสื่อแมลงวันเหล่านั้นแล้วมาติดตามสื่อของพวกเราชาวพุทธจดไว้นะอักษรภาษาไทยอักษรพยัญชนะไทย4 ตัวนะออ่างปอปลาพอพานสอเสือแล้วกดเข้าไปดูใน YouTube เข้าไปดูใน YouTube แล้วส่งต่อกันไปดูแล้วใช้ปัญญาพิจารณาอย่าพึ่งเชื่อรายการคดีโลกคดีธรรมไม่ได้ให้ท่านไปเชื่อนะแต่ให้ท่านไปดูแล้วไปพิจารณากันว่าสิ่งเหล่านั้นที่เขาพูดมาน่ะจริงหรือไม่แล้วลองวิเคราะห์ดูซิลองเทียบเคียงดูซิประเทศไทยเรานะมันไม่น่าจะเป็นอย่างนั้นอย่างนี้มันเป็นอย่างนี้อย่างนั้นเพราะอะไรยังไงมันมีสิทธิ์ที่จะพิจารณาแล้วคิดกันได้จึงขอฝากท่านสาธุชนไว้ในช่วงท้ายรายการว่าการที่เราจะทำความเข้าใจไม่ว่าจะเป็นหลักธรรมคำสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ดีจะทำความเข้าใจถึงสถานการณ์ต่างๆของชาติบ้านเมืองของเราในบริบทต่างๆก็ดีขอให้เรานั้นมีความตั้งใจแล้วก็ตั้งใจถ้าไม่ตั้งใจเนี่ยมันจะไม่มีอะไรที่จะทำให้เราสามารถสำเร็จได้เลยท่านสาธุชนทั้งหลายวันนี้อาตมาภาพมาปรารภในรายการนะก่อนที่จะนำธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพโชติปัญโยในช่วงต่อไปมาเปิดให้สาธุชนทั้งหลายได้ฟังกันในวันต่อไปข้างหน้าก็จะทำให้พวกเรานั้นเกิดความรู้สึกเกิดความเข้าใจให้เป็นไปในทิศทางเดียวกันในเบื้องต้นแล้วให้เรานั้นนะติดตามข้อมูลข่าวสารต่างๆในกลุ่มในหมู่พี่น้องชาวพุทธของเราให้เพิ่มขึ้นมากขึ้นแล้วเราก็จะได้มีความคิดความเห็นที่ตรงกันสอดคล้องกันความรักความสามัคคีมันก็จะเกิดตามมาอย่างอัตโนมัติถ้าหากว่าเราสร้างแนวความคิดที่ถูกตรงไว้ล่วงหน้านะปัญหาต่างๆที่จะทะเลาะเบาะแว้งที่จะขัดแย้งซึ่งกันและกันมันก็จะหมดไปโดยปริยายนั่นเองเพราะฉะนั้นการฟังการศึกษาเรียนรู้ในข้อต่างๆที่เป็นสัมมาทิฏฐิที่ ที่เป็นเครื่องนำไปสู่สัมมาทิฏฐิเช่นการฟังธรรมะบรรยาย
ของครูบาอาจารย์ของเราไม่ว่าจะเป็นใครก็แล้วแต่ถ้าท่านพูดท่านบรรยายในหลักธรรมที่ถูกต้องเราควรจะฟังท่านเหล่านั้นแต่ถ้าหากเป็นเรื่องสัพเพเหระเป็นเรื่องไร้สาระน้ำเน่าทั้งหลายทั้งปวงเป็นเรื่องแตงโมเป็นเรื่องตะกร้าเนี่ยอาตมาว่าเลิกดูเลิกฟังกันไม่ได้แล้วมันไม่ได้มีประโยชน์ไม่มีสาระอะไรเลยไม่ประเทืองปัญญาใดๆทั้งสิ้นอาตมาอยากให้เลิกดูเลิกฟังสักทีเรื่องราวพวกนี้มันเป็นเรื่องชาวบ้านเรื่องคนอื่นทั้งนั้นเรื่องกิเลสตัณหาเรื่องความบ้าความบอทั้งหลายทั้งปวงดูแล้วปัญญามันจะอ่อนมันคิดอะไรไม่ออกคิดไม่เป็นขนาดพูดแบบนี้ยังไม่เข้าใจกันเลยยังมาว่าอาตมาเลยเนี่ยนะมีใครมาตั้งแง่บ้างอะในใจตอนเนี้ยไปพิจารณาตัวเองดูที่ว่าที่อาตมาภาพพูดในจริงหรือเปล่ามันน้ำเน่าแค่ไหนคิดดูเถอะมันเน่าถึงขนาดว่าทำให้อารมณ์ตัวเองเสียถ้าหากว่ามีใครมาพูดขัดหูขัดขวางความรู้สึกตัวเองเน่าไหมเนี่ยอย่างนี้ก็เรียกว่าเน่าไหมเน่าก็ไปเสพแต่สื่อแมลงวันอยู่เนี่ยไม่ยอมเลิกเสพกันสักทีนึงมันก็เน่าอยู่อย่างนี้แหละทั้งสังคมมันก็เน่าอยู่อย่างนี้แหละถ้าหากรายการคดีโลกคดีธรรมไม่พูดอะไรให้มันชัดๆไม่พูดอะไรให้มันตรงๆแบบนี้เราจะรู้สึกตัวกันไหมล่ะไม่มีใครมาคอยบอกคอยแนะคอยนำอะไรอย่างเนี้ยพวกเราก็ยังไม่รู้สึกตัวกันน่ะแล้วเสร็จแล้วเราก็ยังเสพบริโภคสื่อแมลงวันเอาเชื้อเข้าสู่จิตใจเราอยู่ตลอดเชื้อสกปรกเชื้อโสมมอะไรทั้งหลายทั้งปวงที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์ทางสติปัญญาแก่เราอาตมาภาพพูดอย่างนี้หลายคนไม่พอใจอาตมาภาพถือว่าเป็นครูเป็นอาจารย์ที่จะสอนลูกศิษย์ทั้งหลายทั้งปวงที่เป็นคนที่ยังไม่มีประสบการณ์และความรู้ในเรื่องของหลักธรรมคำสอนเนี่ยให้ได้รู้เอาไว้ถ้าใครเป็นลูกศิษย์ที่ดีนะก็จะเจริญรุ่งเรืองแต่ถ้าใครไม่ใช่และไม่ยอมเป็นลูกศิษย์แล้วจะมาโต้ตอบมาตำหนิอะไรต่างๆก็จะมีแต่ความเสื่อมโดยประการทั้งปวงสิ่งนี้คำนี้พระพุทธเจ้าตรัสไว้นะธรรมกาโมภวังโหติธรรมเทศสีปราภโวผู้ใดใคร่ธรรมผู้นั้นเจริญผู้ใดชังธรรมผู้นั้นเสื่อมนี่คือพุทธศาสนสุภาษิตตรัสยืนยันไว้เสมอก็ให้พวกเราท่านทั้งหลายจงภาคภูมิใจเธอว่าพวกเรานี้มีความกระหายใคร่ในพระธรรมต้องการฟังพระธรรมต้องการศึกษาเรียนรู้พระธรรมเราจะมีแต่ส่วนของความเจริญโดยส่วนเดียวแต่ถ้าใครฟังธรรมแล้วเกิดความกระอักกระอ่วนในใจจะอ้วกบ้างนะไม่พอใจบ้างเกิดความหงุดหงิดงุ่นง่านรำคาญใจบ้างพวกนี้จะมีแต่ความเสื่อมเข้ามาสู่ชีวิตเสื่อมแล้วเสื่อมอีกเสื่อมแล้วเสื่อมอีกจนกระทั่งไม่มีอะไรเหลือเลยแล้วเมื่อตายจากโลกนี้ไปแล้วแน่นอนแหละพระพุทธเจ้าก็ตรัสไว้ชัดเลยว่าจิตเตสังกิริเถทุคติปาติกังขาตายแล้วก็ตกนรกหมกไหม้เป็นสัตว์เดรัจฉานเป็นเปรตเป็นอสุรกายไม่มีทางที่จะรอดไปได้แน่นอนนี่คือสิ่งที่จะฝากพวกเราท่านทั้งหลายในวันนี้สำหรับการฟังธรรมที่ทางรายการนำมาเปิดได้ประโยชน์มากมายหลายประการทีเดียวเดี๋ยววันพรุ่งนี้มาติดตามรับฟังธรรมบรรยายของพระอาจารย์สมภพกันต่อนะโยมนะเวลาของรายการวันนี้หมดลงแล้วอาตมาภาพต้องขอสมมุติยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ไว้พบกันใหม่ในวันต่อไปขอความสุขความสวัสดีในธรรมแห่งองค์สมเด็จพระบรมศาสดาสัมมาสัมพุทธเจ้าจงปรากฏเกิดมีขึ้นในจิตใจของท่านผู้ฟังทุกท่านทุกคนเทินขอเจริญพรกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเป็นศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีคดีโลกคดีธรรม
ามพันบรรยายความคิดเครื่องหมายแห่งสีทั้งสามงามถนัดขาวคือบริสุทธิ์สีสวัสดิ์หมายพระไตรรัตน์และธรรมะคุ้มจิตไทยแดงคือโลหิตเราใสซึ่งยอมสละได้เพื่อรักษาชาติศาสนาน้ำเงินคือสีโสภาอันจอมประชาถ้าโปรดเป็นของส่วนองค์จากริ้วเข้าเป็นไตรรงค์จึงเป็นสีธงที่รักแห่งเราชาวไทยทหารอวตารนำไปยงยุทธวิชัยวิชิตก็ชูเกียรติสยามประเทศไทยที่เจริญมั่นคงมาได้จนถึงทุกวันนี้มิได้เกิดขึ้นจากความหวาดกลัวอย่างคลาดเขลาแต่บรรพบุรุษไทยของเราทุกยุคทุกสมัยล้วนแต่มีความกล้าหาญและชาญฉลาดปกป้องเอกราชสร้างชาติให้เกิดความมั่นคงโดยมีธงแห่งพระไตรรัตน์เป็นเครื่องนำชัยจึงเป็นที่มาที่ไปของรายการคดีโลกคดีธรรมกล้าคิดก็ต้องกล้าทำอย่ากลัวถ้าทำความดีเร่งศึกษาปัญหาให้ทันท่วงทีเมืองไทยจะพัฒนากว่านี้รายการดีๆคดีโลกคดีธรรมรายการดีๆคดีโลกคดีธรรมที่จบไปแล้วนั้นเป็นรายการคดีโลกคดีธรรมดำเนินรายการโดยพระครูปลัดณรงค์ฤทธิ์ขอเชิญร่วมพิธีและร่วมงานบุญงานยกยอดชัดฉลองสมโภชเจดีย์42เมืองเจดีย์ดอยตุงจำลองเจดีย์ดอยสุเทพจำลองและถวายทานศาลาพระเจ้า42เมืองตลอดจนสิ่งก่อสร้างทุกอย่างณม่อนพระเจ้า42เมืองดอยนางแก้วเขตรอยต่อจังหวัดเชียงใหม่เชียงรายระหว่างวันที่18ถึงวันที่20มีนาคม2565เจ้าภาพการก่อสร้างโดยคุณแม่จันฟองกิ่วแก้วพร้อมลูกหลานบริษัทเพชรอินทรีย์ทรานสปอร์ตจำกัดบริษัทเขมรัตน์ทรานสปอร์ตจำกัดและคณะศิษยานุศิษย์พระเดชพระคุณพระพรหมมงคลหลวงปู่ทองสิริมังคโรอดีตเจ้าอาวาสวัดพระธาตุสี่จอมทองวรวิหารพร้อมทั้งพี่น้องประชาชนทั่วทุกสารทิศที่ได้ร่วมจิตอันเป็นกุศลพร้อมใจกันทุกคนสร้างสิ่งก่อสร้างต่างๆไว้เป็นศาสนสมบัติของชาวพุทธทั้งประเทศณม่อนพระเจ้า42เมืองดอยนางแก้วสมแล้วดังเจตนาของเทระจารย์ในอดีตสืบสานแนวคิดครูบาอาจารย์พระเดชพระคุณพระสุนทรปริยัติวิกรมทรัพย์นรินโทอดีตเจ้าคณะอำเภอเวียงป่าเป้าและพระเดชพระคุณพระเทพวิสุทธิคุณกุศลคันทวโรอดีตเจ้าคณะจังหวัดเชียงใหม่กำหนดการดังต่อไปนี้วันอาทิตย์ที่13มีนาคม2565ขึ้น11ค่ำเดือน6เหนือตาลตุง2อำเภอปักตุงปักเทพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่
รหัสไปรษณีย์50200หมายเลขโทรศัพท์0818818815900520000636-7ดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพข่าวชาวบ้านผมกาเศรษฐ์เพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านิวกับการทำหน้าที่สื่อท้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและก็ส่วนภูมิภาคทั้งข่าวภายในประเทศและข่าวจากต่างประเทศก่อนข่าววันนี้ก็เป็นส่วนหนึ่งนะครับที่เราหลายคนหลายท่านจะได้รับรู้รับทราบว่าการเปลี่ยนแปลงของสังขารจากที่เคยเจริญอยู่ในครรภ์ของมารดาเมื่อครบเวลาก็คลอดหรือสัญญาคือการผ่าแล้วแต่สูตินรีแพทย์ที่จะทำหน้าที่ช่วยเหลือผู้ที่ยังเกิดจะเป็นลูกหญิงลูกชายแต่ในยุคปัจจุบันนั้นก็สามารถรู้ว่าหญิงที่ตั้งครรภ์นั้นเป็นชายเป็นหญิงได้จากการอุลตราก็ถือว่าเป็นความเจริญก้าวหน้าทางวิทยาศาสตร์การแพทย์แต่เรื่องของรูปธรรมที่เจริญนั้นทำได้ทางวิทยาศาสตร์แต่ทางจิตใจที่เป็นจิตวิทยาความรู้เรื่องของจิตใจก็เป็นเรื่องที่ทำการและก็ศึกษาได้โดยยากอย่างเช่นการระลึกชาติหนหลังหรือการรู้วาระจิตของบุคคลก็ตามก็เป็นส่วนที่เกี่ยวข้องกับอภิญญาจิตที่เข้าออกฌานเป็นอภิญญาจิตก็จะสามารถรู้วาระจิตของผู้อื่นที่เป็นปรจิตตวิชานะอภิญญารู้วาระจิตของผู้อื่นว่าคิดดีคิดร้ายคิดถูกคิดผิดอย่างไรส่วนในเรื่องของการระลึกชาติหนหลังที่เขาเรียกว่าการระลึกชาติหนหลังย้อนไปจากยุคอันเรียกว่าระลึกชาติเก่าก่อนส่วนฌานที่เกี่ยวข้องกับอภิญญาสมาบัติที่ไปสู่อนาคตังทญาณก็เช่นเดียวกันจิตใจที่เป็นปัจจุบันจิตใจที่ย้อนรอยไปในอดีตจิตใจที่คิดไปข้างหน้าในอนาคตก็เช่นเดียวกันก็ในเรื่องของผู้ได้ฌานสมาบัตินั้นก็สามารถดำเนินการได้ตามหลักที่เกี่ยวข้องกับจิตใจอาจจะเป็นเรื่องที่คนธรรมดาไม่สามารถจะพิสูจน์ได้ส่วนเรื่องของรูปธรรมที่เป็นเรื่องของกายวิภาคที่เป็นด้านวิทยาศาสตร์นั้นก็เครื่องมือทางวิทยาศาสตร์นั้นก็ทันสมัยทั้งรูปทั้งนามนั้นทางร่างกายและจิตใจนั้นก็ไม่สามารถทนอยู่ในสภาพเดิมๆได้ก็คือทนอยู่ไม่ได้เกิดขึ้นมาแล้วก็เรียกว่าเสื่อมสลายแล้วก็แตกดับไปในที่สุดก็วันนี้ที่เราไปทำการฌาปนกิจศพของหญิงชายที่รู้จักกันก็ดีไม่รู้จักกันก็ดีหรือไปทำพิธีฝังศพหรือเผาศพหรือฌาปนกิจศพหรือพระราชทานเพลิงศพก็แล้วแต่เราจะเรียกสิ่งที่เป็นโมฆะธรรมความว่างเปล่านอกจากศีลสมาธิปัญญาวิมุตติญาณทัศนะเท่านั้นที่จะเป็นแก่นเป็นสารเป็นสาระในชีวิตที่เกิดมาเป็นมนุษย์ได้พบพระพุทธศาสนาก็เรียกว่าไม่เสียชาติเกิดไปทางข่าวแรกวันนี้ทางเดลินิวออนไลน์ได้รายงานข่าวต่างประเทศรัสเซียถล่มเป้าหมายทางทหารในยูเครนเสียหายมากกว่า 3,000 แห่งข่าวคืบหน้าที่ทีมข่าวจากต่างประเทศรายงานจากกรุงมอสโกประเทศรัสเซีย13มีนาคมว่ากระทรวงกลาโหมของรัสเซียออกแถลงการณ์ว่านับตั้งแต่เปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในยูเครนเมื่อ 24 พันที่ผ่านมา
กองทัพรัสเซียทำลายเป้าหมายทางทหารไปแล้ว 3,491 แห่งและยืนยันว่าการโจมตีทางอากาศด้วยอาวุธซึ่งมีพิสัยทำการระยะไกลและมีความแม่นยำต่อเป้าหมายทางยุทธศาสตร์หลายแห่งในภาคตะวันตกของยูเครนเมื่อวันศุกร์ที่ผ่านมาด้วยขณะที่สมาชิกกองกำลังป้องกันตนเองในโดเน็ตและเขตลูฮันที่อยู่ทางตะวันออกของยูเครนทำหน้าที่ในฐานะกำลังสนับสนุนของกองทัพรัสเซียโดยเน้นจุดยุทธศาสตร์ทางตะวันออกและสามารถรุกคืบพื้นที่ได้อย่างต่อเนื่องนอกจากนี้กองทัพรัสเซียยังเผยแพร่ภาพนิ่งและเคลื่อนไหวเฮลิคอปเตอร์โจมตี KA-52 อันลิเกเตอร์โจมตีขบวนยานยนต์หุ้มเกราะทางทหารของกองทัพยูเครนด้วยส่วนข่าวคืบหน้าทหารรัสเซียเคลื่อนทัพขยับเข้าใกล้กรุงเคียฟยูเครนประกาศขอสู้ตายก็เป็นข่าวคืบหน้าที่ทีมข่าวได้รายงานกันเข้ามาในช่วงนี้สำนักข่าวต่างประเทศรายงานจากกรุงเคียฟประเทศยูเครน13มีนาคมเพิ่มเติมว่าประธานาธิบดีวโรดิเมียร์เซเลนสกีกล่าวว่ากองทัพรัสเซียกลับมาโหมปูพรมปฏิบัติการโจมตีทางทหารในแถบทุกภูมิภาคของยูเครนเพื่อเปิดทางเข้าสู่กรุงหากเป้าหมายของรัฐบาลมอสโกเป็นเช่นนั้นจริงยูเครนจะปล่อยให้พวกเขาเข้ามาตามที่ต้องการแต่ชาวยูเครนหลวงจะร่วมกันยืนหยัดต่อสู้อย่างถึงที่สุดผู้นำยูเครนกล่าวถึงรัสเซียเสริมกำลังทหารเข้ามาอย่างต่อเนื่องแต่อ้างว่าทหารของรัฐบาลเคียฟสามารถสร้างความสูญเสียทางยุทธศาสตร์ในระดับหนักหน่วงที่สุดในรอบหลายทศวรรษให้แก่กองทัพรัสเซียเช่นกันและกล่าวถึงการที่ยูเครนต้องสูญเสียทหารของตัวเองไปแล้วประมาณ 1,300 นายนับตั้งแต่รัสเซียเข้ามาเปิดฉากปฏิบัติการทางทหารในประเทศเมื่อ 24 กุมภาพันธ์ที่ผ่านมายังไม่มีฝ่ายใดสามารถพิสูจน์และยืนยันคำกล่าวเรื่องการสูญเสียทหารที่ผู้นำยูเครนพูดถึงได้ในอีกด้านหนึ่งข้อมูลข่าวกรองจากกระทรวงกลาโหมของสหราชอาณาจักรระบุว่าคาราวานของกองทัพรัสเซียขยับเข้าใกล้เมืองหลวงของยูเครนมากขึ้นโดยอยู่ห่างจากใจกลางกรุงเคียฟประมาณ25กิโลเมตรเท่านั้นขณะที่เมืองใหญ่อีกหลายแห่งไม่ว่าจะเป็นคาคิฟเชอร์นิฮิปซูมีและมาริอูโปลซึ่งเป็นเมืองท่าสำคัญริมทะเลดำตกอยู่ท่ามกลางวงล้อมของกองทัพรัสเซียนานนับ2 สัปดาห์แล้วส่วนข่าวธุรกิจจากกรุงเทพธุรกิจออนไลน์รายงานถึงกสิกรประเมิน4ทางออกสงครามรัสเซียอยู่กับผลกระทบต่อตลาดหุ้นไทยครับก็เป็นข่าวคืบหน้าที่บล.กสิกรไทยประเมิน4สมมติฐานผลกระทบความขัดแย้งระหว่างรัสเซียยูเครนต่อตลาดหุ้นไทยกรณีที่1สงครามผ่อนคลายไม่ยืดเยื้อและเฟดไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยคาดมีโอกาสไปแตะ 1,730 จุดโดยหุ้นแนะนำลงทุนกรณีที่2สงครามตึงเครียดยืดเยื้อแต่เฟดไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยแกว่งตัวในกรอบ 1,575 ถึง 1,630 จุดหุ้นแนะนำลงทุนนะครับที่มีอยู่ครับก็เป็นเรื่องราวที่กรณีที่3สงครามผ่อนคลายไม่ยืดเยื้อแต่เฟดเร่งดอกเบี้ยแกว่งตัวในกรอบ 1,630 ถึง 1,660 จุดหุ้นแนะนำลงทุนนะครับกรณีที่4สงครามตึงเครียดยืดเยื้อและเฟดเร่งขึ้นดอกเบี้ยมีโอกาสปรับฐานและประเมินแนวรับ 1,420 จุดแนะนำทยอยลดพอร์ตการลงทุนและหลีกเลี่ยงหุ้นกลุ่มธนาคารพาณิชย์ก็เป็นเรื่องราวโดยฝ่ายวิจัยประเมินว่าแนวทางที่เป็นไปได้มากที่สุดก็คือกรณีที่2สงครามตึงเครียดยืดเยื้อไม่เร่งขึ้นดอกเบี้ยหุ้นแนะนำลงทุนนะครับก็ไปเป็นส่วนที่มีการวิพากษ์วิจารณ์ในตลาดหุ้นซึ่ง
ได้นำเสนอโดยบร.ของกสิกรไทยไปทางด้านข่าวแนวหน้าออนไลน์ได้รายงานข่าวคืบหน้าไปกันใหญ่อำนวยนิ่มมโนฟาดแรงอวดรู้ปั่นคดีแตงโมย้ำตำรวจอย่าหลงทาง13 มีนาคม 2565 ทีมข่าวได้รับรายงานจากพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนออกโรงฟาดแรงคดีแตงโมไปกันใหญ่เจอพวกนักสืบโซเชียลผู้รู้บ้างไม่รู้บ้างอวดรู้บ้างคาดเดาเต้าเรื่องบ้างสร้างข้อสงสัยข้อกังขาทำตำรวจหมุนติ้วเป็นลูกข่างย้ำต้องมีอิสระแล้วก็ไม่หลงทาง13 มีนาคม 2565 พลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมและอดีตผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1โพสต์ข้อความผ่านเฟซบุ๊กส่วนตัวเมื่อ12 มีนาคมที่ผ่านมาว่าเป็นการแสดงความคิดเห็นถึงคดีการเสียชีวิตของนักแสดงสาวแตงโมนิดาภัทรวีรพงศ์มีเนื้อหาที่กล่าวไว้ว่าไปกันใหญ่แล้วสนุกสนานประดุจละครโทรทัศน์ก็ไม่ป่านคดีการเสียชีวิตของแตงโมนิดาเจ้าหน้าที่ตำรวจชุดสืบสวนสอบสวนกำลังหมุนติ้วไปเป็นลูกข่างไปตามกระแสจากนักสืบโซเชียลบ้างผู้รู้บ้างไม่รู้บ้างอวดรู้บ้างคาดเดาเต้าเรื่องบ้างสร้างประเด็นข้อสงสัยข้อกังขาข้อเรียกร้องความสนใจให้เกิดขึ้นในสังคมต่างๆนานาบางประเด็นถึงขนาดหมิ่นประมาทผู้เสียชีวิตก็มีผู้ใหญ่รออยู่ที่โรงแรมริมน้ำรับงานเอ็นบ้างละ1 ใน 5บนเรือรับสารภาพแล้วแอบได้ยินในห้องน้ำบ้างละมีการเสพยาบนเรือบ้างละพลตำรวจตรีข่าวแอบขายข่าวบ้างละผลการตรวจพิสูจน์ศพจะทำให้ตำรวจอึ้งบ้างละชี้นำให้เอาคนบนเรือทั้ง5 คนเข้าเครื่องจับเท็จบ้างละพูดประเด็นหลังก่อนเครื่องจับเท็จนะครับไม่ใช่เครื่องซักผ้าที่อยู่ๆจะไปเอาใครเข้าเครื่องจับเท็จได้ทันทีมันมีวิธีมันมีกระบวนการจะต้องแสวงหาพยานหลักฐานมาเปรียบเทียบมาพิสูจน์คดีแรกที่มีการใช้เครื่องจับเท็จเข้ามาพิสูจน์ในทางคดีได้ทำคดีด้วยตนเองปรากฏในคำพิพากษาศาลฎีกาถึงเรื่องการใช้เครื่องจับเท็จก็คือคดีหม่อมลูกปลาหรือหม่อมชราไสยประเด็นที่จะพิสูจน์ใครเป็นคนชงกาแฟให้ท่านกบกว่าจะนำไปเข้าเครื่องจับเท็จจะต้องทำการสืบสวนสอบสวนพิสูจน์ทดลองกันหลายขั้นตอนแสวงหาพยานหลักฐานประกอบจนเห็นว่าควรนำเข้าเครื่องจับเท็จต่างกับการเอาผ้าไม่สะอาดเข้าไปซักแล้วออกมาขาวสะอาดนะครับก็เป็นข้อชี้แจงในอดีตไม่ช้าไม่นานตัวท่านก็ยังอยู่เอาแค่สมัยที่พลตำรวจเอกวรรณรัตน์ คชรัตน์เป็นผู้บังคับการกองปราบปรามคดีการเสียชีวิตของ2 แม่ลูกตระกูลศรีธนขันธ์นางดาราวดีและเด็กชายเสรีศรีธนขันธ์ซึ่งเป็นคดีที่ประชาชนทั้งประเทศให้ความสนใจพนักงานสืบสวนสอบสวนมีอิสระในการปฏิบัติหน้าที่ใช้ความรู้ความสามารถทางด้านกฎหมายหลักวิชาการประสบการณ์ทำงานที่สร้างสมมาต่างๆนานาบรรดามีได้อย่างเต็มที่ไม่มีผู้มาชี้นำไม่มีผู้มาชักจูงอวดอ้างสร้างเด่นอวดรู้ชูประเด็นไม่ต้องหลงทางสร้างปัญหาให้กับการสืบสวนสอบสวนทั้งที่ผู้ต้องหาเป็นถึงนายตำรวจชั้นผู้ใหญ่ก็คือพลตำรวจโทชร.เกิดเทศกับพวกซึ่งเป็นข้าราชการตำรวจอีกกว่า10 นายเสร็จสิ้นไปได้ด้วยดีการทำสำนวนคดีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนกระทั่งเบิกความต่อศาลและศาลพิพากษาลงโทษประหารชีวิตและจำคุกตลอดชีวิตจำเลยทั้งหมดไม่มีนักสืบโซเชียลผู้รู้จริงบ้างไม่จริงบ้างมาชี้นำกำหนดประเด็นทำให้ต้องหลงป่าจนแทบจะหาทางออกไม่เจอก่อนหน้านี้ก็เพิ่งผ่านไปหยกคดีการเสียชีวิตของน้องชมพู่บนภูเขาหินเหล็กไฟ
แห่งบ้านกกอกยุ่งเหยิงกันไปใหญ่กองทัพนักข่าวไปปักหลักทำข่าวอยู่เป็นปี2 ปีส่วนลุงพลก็กลายเป็นซุปเปอร์สตาร์ลำดับต้นๆของประเทศดีที่ผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาติท่านนี้ซึ่งรับผิดชอบคดีพาออกจากป่ามาได้แบบบุดหวิดชี้นำกันจนถึงขนาดบางครั้งมีการทรงเจ้าเข้าผีถามกุมารทองต่อไปพนักงานสอบสวนคงต้องไปสอบปากคำกุมารทองไว้ประกอบสำนวนแล้วกระมังไม่เช่นนั้นสังคมจะกล่าวหาว่าพนักงานสอบสวนไม่จริงจังในการรวบรวมพยานหลักฐานหรืออย่างไรแต่ก่อนแต่ไรพนักงานสืบสวนสอบสวนจะมีอิสระในการทำงานโดยเฉพาะการสอบสวนต้องกระทำโดยรับการให้ข่าวกับสื่อมวลชนในคดีที่ประชาชนให้ความสนใจเท่าที่จำเป็นสื่อก็นำเสนอต่อสาธารณะเท่าที่ไม่เสียความยุติธรรมไม่ละเมิดสิทธิส่วนบุคคลไม่มีการโต้กันไปโต้กันมากล่าวหากันไปกันมาจึงเป็นกระบวนการยุติธรรมที่เป็นไปตามทำนองครองธรรมชอบด้วยกฎหมายภายใต้หลักการที่ถูกต้องแล้วปัจจุบันล่ะเมื่อวานครับก็มีการฟังคำให้สัมภาษณ์ของผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาค 1ตอบผู้สื่อข่าวยังไม่ปิดคดีครับยังไม่ปิดคดีครับทั้งที่ก่อนหน้านี้บอกว่าสอบสวนเสร็จแล้วจะสรุปผลในวันศุกร์ที่11 มีนาคม 2565เป็นเพราะกระแสจึงทำให้ท่านตอบเช่นนั้นหรือไม่ครับถ้าใช่ท่านอย่าลืมนะครับว่าการสอบสวนต้องกระทำด้วยความรวดเร็วต่อเนื่องเป็นธรรมเมื่อมีการสอบสวนเสร็จสิ้นแล้วกล่าวคือสอบจนสิ้นกระแสความจะต้องทำความเห็นตามท้องสำนวนคือตามพยานหลักฐานแล้วมีความเห็นตามประมวลกฎหมายวิธีพิจารณาความอาญามาตรา140หรือ141แล้วแต่กรณีไม่ใช่เมื่อมีกระแสจึงไม่กล้าปิดไม่มีกระแสจะกล้าปิดการสอบสวนไม่ใช่โรงลิเกปิดและเปิดม่านหากมีพยานหลักฐานใหม่อันสำคัญก็สามารถรื้อคดีใหม่ได้ดูตัวอย่างคดีการเสียชีวิตของสส.ห้างทองธรรมวัฒนะซึ่งกับผมทำคดีนี้ไว้เกือบ20 ปีมาแล้ว4 ปีให้หลังมีพยานหลักฐานจึงมีการรื้อคดีกันใหม่ในฐานะที่ตนเองเป็นกรรมการปฏิรูปกระบวนการยุติธรรมซึ่งอาจจะมีการประชุมกันในวันจันทร์ที่14 มีนาคม 2565จะนำปัญหานี้เสนอในที่ประชุมเพื่อให้มีการกำหนดมาตรการแนวทางการแก้ไขโดยเฉพาะอย่างยิ่งคงจะต้องร่วมกับคณะกรรมการปฏิรูปประเทศด้านสื่อมวลชนด้วยครับพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกล่าวและในส่วนของพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนนั้นเป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมก็เป็นข้อเขียนส่วนตัวของท่านลงวันที่12 มีนาคม 2565ก็เป็นเรื่องราวที่เป็นข้อมูลมุมมองเป็นส่วนตัวของท่านพลตำรวจโทอำนวยนิ่มมโนกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมก็เราก็รับรู้รับทราบในมุมมองของตำรวจชั้นผู้ใหญ่ซึ่งมีบทบาทในกระบวนการยุติธรรมได้เป็นกรรมการปฏิรูปประเทศด้านกระบวนการยุติธรรมได้ออกมาข่าวคืบหน้าจะได้รายงานให้ท่านได้รับรู้รับทราบเพิ่มเติมไปทางด้านข่าวแนวหน้าออนไลน์ได้รายงานคนไทยคิดอย่างไรกับสงครามรัสเซียยูเครนวางตัวให้เหมาะคนไทยกังวลสงครามรัสเซียยูเครนนะครับก็ทำให้มีการผลักมันค่าครองที่พุ่งแนะรัฐวางตัวให้เหมาะก็เป็นส่วนที่แนวหน้าออนไลน์ได้รับรายงานจากสวนดุสิตโพลเผยคนไทยกังวลสงครามรัสเซียยูเครนผลักน้ำมันค่าครองชีพพุ่งแนะรัฐบาลวางตัวแสดงท่าทีให้เหมาะสม
พร้อมวางแผนรับมือสถานการณ์ 13 มีนาคม 2565 สวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้ชี้แจงเผยผลสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศจำนวน 1,143 คนสำรวจทางออนไลน์ระหว่างวันที่ 7 ถึง 10 มีนาคม 2565 หัวคนไทยคิดอย่างไรกับสงครามรัสเซียยูเครนเพื่อสะท้อนความคิดเห็นกรณีสถานการณ์สงครามรัสเซียถึงยูเครนที่ส่งผลให้ทั่วโลกและประเทศไทยต้องเผชิญกับวิกฤตพลังงานและปัญหาเศรษฐกิจเห็นได้ชัดเจนจากราคาน้ำมันและราคาทองคำที่ผันผวนทำให้ประชาชนต้องแบกรับภาระค่าครองชีพที่สูงขึ้นสรุปผลได้ดังนี้ 1. ประชาชนสนใจติดตามข่าวสงครามรัสเซียยูเครนหรือไม่ค่อนข้างสนใจ 52.40% สนใจมาก 30.71% ไม่ค่อยสนใจ 13.04% ไม่สนใจ 3.85% 2. ประชาชนติดตามข่าวสงครามรัสเซียยูเครนจากสื่อใดสื่อโซเชียลไลน์ Facebook Twitter YouTube 84.89% โทรทัศน์ 59.40% เว็บไซต์สำนักข่าว 34.36% 3. ประชาชนรู้สึกกังวลเกี่ยวกับสงครามรัสเซียถึงยูเครนหรือไม่ค่อนข้างกังวล 50.81% กังวลมาก 21.34% ไม่ค่อยกังวล 19.95% ไม่กังวล 4.90% 4. ประชาชนคิดว่าสงครามรัสเซียถึงยูเครนจะส่งผลกระทบอะไรบ้างกับประเทศไทยอันดับ 1 น้ำมันแพงขึ้น 88.32% อันดับ 2 ค่าครองชีพสูงขึ้นสินค้าแพงขึ้น 63.39% อันดับ 3 ราคาทองคำผันผวน 51.19% 5. ประชาชนคิดว่าประเทศไทยควรมีบทบาทต่อสงครามรัสเซียถึงยูเครนอย่างไรอันดับ 1 ควรมีการเตรียมพร้อมรับมือจากผลกระทบที่เกิดขึ้น 75.40%อันดับ 2 แสดงความห่วงใยต่อผู้ที่กำลังตกอยู่ในภาวะสงคราม 66.78% อันดับ 3 วางตัวให้เหมาะสมเป็นกลาง 56.33% 6. ประชาชนคิดว่าทางออกของรัสเซียถึงยูเครนควรทำอย่างไรอันดับ 1 ผู้นำของทั้งสองประเทศควรเจรจาตกลงกันอีกครั้ง 57.46% อันดับ 2 ถอยกันคนละก้าวคำนึงถึงประชาชนเป็นหลัก 53.93% อันดับ 3 แก้ปัญหาด้วยสันติวิธีไม่ใช้ความรุนแรง 52.69% 7. ประชาชนคิดอย่างไรกรณีประเทศไทยได้เข้าร่วมโหวตเห็นด้วยให้รัสเซียถอนทัพจากยูเครนอันดับ 1 อยากให้สงครามจบลงเร็ว 56.59% อันดับ 2 เหมาะสมเป็นไปตามหลักมนุษยธรรม 51.46% อันดับ 3 เป็นการแสดงบทบาทที่ดีในเวทีโลก 50.40% เรื่องนี้ทางนางสาวพรพันธ์บัวทองนักวิจัยสวนดุสิตโพลมหาวิทยาลัยสวนดุสิตก็ชี้แจงว่าประชาชนสนใจติดตามข่าวสงครามรัสเซียถึงยูเครนจากสื่อโซเชียลเป็นส่วนใหญ่และรู้สึกวิตกกังวลต่อสงครามครั้งนี้ถึงแม้สมรภูมิรบจะไกลจากประเทศไทยแต่ผลกระทบกลับส่งผลถึงไทยในระยะเวลาอันสั้นไม่ว่าจะเป็นราคาพลังงานราคาทองคำรวมไปถึงค่าครองชีพที่กำลังเพิ่มสูงขึ้นประชาชนจึงอยากให้ประเทศไทยเตรียมพร้อมรับมือและแสดงท่าทีอย่างเหมาะสมคำนึงถึงหลักมนุษยธรรมรวมถึงตั้งรับแก้ปัญหาผลกระทบที่เกิดขึ้นในประเทศด้วยส่วนทางด้านผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรานุชโสภาอาจารย์ประจำหลักสูตรสหวิทยาการท่องเที่ยวโรงเรียนการท่องเที่ยวและการบริการมหาวิทยาลัยสวนดุสิตได้ชี้แจงเพิ่มเติมว่าสงครามรัสเซียถึงยูเครนนั้นเกิดจากประวัติศาสตร์ที่มีความขัดแย้งภายในของยูเครนที่มีทั้งสองฝ่ายโปรรัสเซียและฝ่ายโปรตะวันตกก็ต้องการให้ยูเครนเป็นสมาชิกทำให้รัสเซียไม่พอใจต้องพบผลกระทบอย่างหลีกเลี่ยงไม่ได้โดยเฉพาะทางเศรษฐกิจเงินเฟ้อราคาน้ำมันที่พุ่งสูงขึ้นราคาสินค้าอุปโภคบริโภคจะสูงขึ้น
และกระทบต่อการใช้จ่ายของประชาชนแม้ว่าไทยจะมีสัดส่วนการส่งมอบนำเข้าสินค้าและการลงทุนจากรัสเซียและยูเครนค่อนข้างน้อยแต่ด้านการท่องเที่ยวจะกระทบต่อการฟื้นตัวของการท่องเที่ยวไทยอยู่บ้างเนื่องจากไทยมีสัดส่วนในนักท่องเที่ยวรัสเซียในประเทศสงครามส่งผลต่อเศรษฐกิจโลกแบบนี้ย่อมไม่มีประเทศใดต้องการให้ยืดเยื้อแม้แต่ประเทศที่คว่ำบาตรรัสเซียก็ได้รับผลกระทบด้วยดังนั้นการเจรจาคือทางออกที่ดีที่สุดส่วนการแสดงท่าทีของบนเวทีโลกก็ทำหน้าที่ได้เหมาะสมเนื่องจากการกระทำของรัสเซียต่อการรุกรานยูเครนเป็นการผิดกฎหมายระหว่างประเทศแต่ขณะเดียวกันก็ต้องรักษาความสัมพันธ์ที่ดีต่อรัสเซียรวมถึงยูเครนด้วยสร้างสมดุลความสัมพันธ์ระหว่างมหาอำนาจแสดงบทบาทต่ออาเซียนรวมถึงเวทีโลกอย่างมีศักดิ์ศรีและไม่มีขัดแย้งใดๆกับนานาชาติก็เป็นข้อชี้แจงจากผู้ช่วยศาสตราจารย์ดร.จิรานุชกล่าวในโพลที่เกี่ยวในส่วนของดุสิตโพลก็ถือว่ามีความกังวลในเรื่องของสงครามรัสเซียถึงยูเครนผลักดันทำให้น้ำมันค่าครองชีพพุ่งแนะนำในส่วนของรัฐบาลวางตัวแสดงท่าทีอย่างไรก็เป็นการสำรวจความคิดเห็นของประชาชนทั่วประเทศ 1,143 คนระหว่างวันที่7ถึง10มีนาคม2565หัวข้อคนไทยคิดอย่างไรกับสงครามรัสเซียยูเครนเพื่อสะท้อนความคิดเห็นกรณีของสถานการณ์สงครามรัสเซียยูเครนสิ่งที่ส่งผลให้ทั่วโลกและประเทศไทยต้องประสบกับวิกฤตพลังงานและปัญหาเศรษฐกิจนะครับก็เป็นมุมมองของสวนดุสิตโพลก็โปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลวันนี้ข่าวชาวบ้านหมดเวลาลงผมเกษตรเพชรสำริดบรรณาธิการข่าวก้าวหน้านี้ก็ขอบคุณพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคข่าวภายในประเทศข่าวจากต่างประเทศท่านที่อ่านหนังสือพิมพ์ออนไลน์ผ่านเว็บไซต์ www.kananews.com ท่านก็จะได้ติดตามข้อมูลจากพี่น้องสื่อมวลชนทุกแขนงสาขาจากส่วนกลางและส่วนภูมิภาคทั้งข่าวภายในประเทศโดยเฉพาะนักข่าวจากสื่อมวลชนภายในประเทศและสื่อมวลชนจากต่างประเทศโปรดใช้วิจารณญาณในการรับข้อมูลข่าวสารขอทุกคนทุกท่านดูแลสุขภาพตัวท่านเองและคนในครอบครัวหน่วยงานของท่านอากาศร้อนจัดในช่วงนี้ครับดูแลสุขภาพทั้งร่างกายและจิตใจให้พ้นจากความร้อนกายร้อนใจนะครับมีความสุขกายสุขใจทุกรูปทุกนามสวัสดีครับผู้ฟังทั้งหลายทุกท่านทุกคนวันนี้รายการปกิณกะแห่งธรรมะมาพบปะกับโยมอีกเช่นเคยในวันและเวลาเดียวกันนี้และทางสถานีวิทยุแห่งนี้ก่อนที่จะเข้าสู่ปกิณกะธรรมะนั้นทุกครั้งเราจะมีการไหว้พระสวดมนต์ฉบับย่อ ฉบับย่ออย่าเข้ามาฉบับกระเป๋าหิ้ว เอาแบบง่ายๆย่อๆซึ่งก็ว่ากันมาเป็นประจำเอาละต่อไปนี้ก็เจริญพรญาติโยมเอามาไหว้พระสวดมนต์กันตั้งอกตั้งใจเนิ่มเหมือนกันทุกผู้ทุกคนว่าพร้อมๆกันไปอะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภวันตังอภิวาเทมิสวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัสสามิสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนัมมามิต่อไปกล่าวคำนมัสการนะโมตัสสะภะคะวะโต
โตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะพุทธังสารนังคัจฉามิธัมมังสารนังคัจฉามิสังฆังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิทุติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิตติยัมปิพุทธังสารนังคัจฉามิตติยัมปิธัมมังสารนังคัจฉามิตติยัมปิสังฆังสารนังคัจฉามิประกาศกรมอุตุเพิ่นประกาศว่าระยะนี้หนองตองไม่มีฝนตกไม่มีลมแรงแต่อากาศแปรปรวนร้อนอุณหภูมิพุ่งขึ้นไปถึง38-39 องศาแต่อยู่ในห้องเนี่ยแค่น้อยที่กุฏิที่อาคารหลังธรรมภาพอยู่นั่นมันเป็นอาคาร2 ชั้นและหลังคามันสูงเนาะถ้ามาอยู่ชั้นล่างก็ยังแควนน้อยฉะนั้นเวลาญาติโยมไปที่ไหนมาที่ไหนมาแวะก็จะอู้ว่าที่นี่เย็นดีเว้ยหลวงพ่อที่นี่เย็นโอ้ข้างนอกร้อนขนาด ก็ได้สาเหตุดังที่กล่าวสาเหตุอย่างหนึ่งเอามาปบมาปะกันโดยอารมณ์ที่เยือกเย็นอารมณ์ขปบขปะเมื่อมาปะก็พอใจดีใจจิตใจมันก็อยู่ตามปกติอารมณ์มันก็บ่ร้อนมันก็เลยทำให้เย็นเนาะพอใจมันสงบแต่ถ้ามาปะกันนี่งุดหงิดล่ะเขาอุตส่าห์มาจัดไก่ปะหลวงพ่อสักคำเนี่ยมาโทรนัดกันไว้นะบางคนก็คิดว่าอย่างนั้นใจก็เลยเริ่มร้อนขึ้นฉันไปกระทบร้อนภายนอกด้วยกันมันก็ร้อนไงอย่างนั้นเนาะญาติโยมทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยร้อนเย็นนี่อยู่ที่ตัวเองตกอยู่ที่ไหนที่ใดก็ตามถึงมันเย็นถึงมันร้อนมันก็ถึงร้อนได้เย็นได้สาธุชนเมื่อเฮามาคิดว่าไอ้ที่มันทำให้ทุกข์ใจนั่นเฮาหูอยู่แล้วก็อย่าได้เก็บมาคิดอย่าได้เก็บมาเอาจะทุกข์เอาจะร้อนนี่ฝากไว้กับป่อออกไม่ออกญาติโยมทุกเจ้าต้องขออนุโมทนาขอบใจเนอะต่อแฟนรายการธรรมะทุกผู้ทุกคนและคุณโยมเจ้าหน้าที่ทุกท่านที่ได้แบ่งปันเวลาให้แก่ทุกเจ้าได้นำเอาธรรมะมาเผยแผ่ขอบใจต่อญาติต่อโยมแต่ว่านี่มาทำบุญวันเกิดมาปะตัวเจ้าเช่นว่าแม่ดาก่อนเที่ยว
มีปุ้นไปอยู่ร้องทานสันปะทองบุตรคุณบัณฑิตบุญมาตลอดจนคุณกันฤทัยก่อนแก้วคุณรอยพิมพ์บุญมาพิมพ์ธิดาบุญมาอันนี้เปิ้นก็ติดตามฟังรายการนี้เหมือนคุณโยมทั้งหลายก็ได้นำเอาน้ำดื่มพอดีน้ำมันจะหมดเนาะจับจังหวะพอดีมาถวายต้องขอขอบใจเป็นอย่างมากน้ำนอกเนี่ยมาพอมีน้ำในด้วยคือน้ำจิตน้ำใจหลังจากที่เอาปอนเรียบร้อยแล้วทั้งท่านทั้งหลายที่กล่าวน้ำมันเนี่ยก็ออกไปพอสถานที่อาตมาสร้างกุฏิกับวิหารออกไปดูป้าทุเจ้าเนี่ยแต่กำแต่กายกันเนาะ ก็วิหารนั้นก็ยังรอผ้าม่านมาติดเดี๋ยวนี้ติดไฟไว้ละกุฏิก็เช่นเดียวกันแบ่งไปเรื่อยๆมีห้องนอนห้องเดียวห้องน้ำหนึ่งห้องไปรับแขกเห็นน้องก็พอให้พอดีเนี่ยนะครั้งแรกจะมุงคาเขาก็มาห้ามว่าระวังไฟไหม้เนอะตัวหลุงมันปลอดภัยนะก็คิดว่ามันเย็นดีใบคาใบตองนี่นะก็ญาติโยมคนนั้นก็ห้ามคนนี้ก็ห้ามก็เลยใส่กระเบื้องเลยญาติโยมทั้งหลายเฮ้ยการกึศสร้างห้างแปลงนั้นมันก็เหมือนกับญาติโยมทั้งหลายก็ได้ก็สร้างนั้นก็ได้ก็แปลงนี้ในวัดในวาก็มีการพัฒนาเช่นเดียวกันเรียกว่าการพัฒนาในเสนาสนะถาวรวัตถุต่างๆก็ต้องกึศสร้างห้างแปลงแต่ทั้งวัดต้องอาศัยแรงของญาติของโยมคือแรงศรัทธาช่วยกันสำหรับตนธรรมภาพได้ต่อใดก็แผงตานะทั้งหมดเอาก็ยุดเอาได้มาประเทศพ่องครับตานั้นนี่ได้มาเอาก็แผงต่อไปสร้างต่อไปส่วนหนึ่งเอาไว้กินเนี่ยพ่องส่วนหนึ่งเก็บรักษาตัวพ่องส่วนหนึ่งก็ฝังไว้คือสร้างบุญสร้างกุศลช่วยเหลือคนอื่นสงเคราะห์อันสงเคราะห์นี้ก็ว่าในวงการคณะสงฆ์ฉะนั้นญาติโยมท่านผู้ฟังเหตุใดจึงทำอย่างนี้ก็เหตุที่ว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นเอามาตัวเปล่าเมื่อเอาไปเขาก็ต้องไปตัวเปล่าทำได้หอบเอาอย่างมาสักอย่างออกจากท้องแม่ฉะนั้นคนตายเวลาตายไปก็ไม่ได้อย่างเป็นตัวสักอย่างแม้แต่เสื้อผ้าที่สวมใส่สบงจีวรที่ใส่ถ้าถึงที่สุดมามันก็ไหม้เป็นเต้าเป็นถ่านไปไม่ได้อย่างเป็นตัวเมื่อพ่อมีชีวิตนี่คนได้สอนเราหรอกอันตุนี่นะถ้าตายนะมันจะหัวมันบักจิมันโอยเนาะคนเท่าว่าอย่างว่าอย่างนั้นเนาะแต่จริงไม่ได้โอยแต่โอยในเรื่องการทำบุญจ่ายเรื่องการทำบุญได้มาก็จ่ายไปกินทานไปสร้างไปเหมือนญาติโยมที่มาค้าขายได้มาก็แปลงบ้านแปลงจองสร้างไว้ไม่ได้ไปติดไม่ได้ไปยึดในสิ่งเหล่านั้นว่าเป็นของกูที่ทำไว้นั้นเพื่อชำระกิเลส
ตัวตะนี่ขี้เหนียวญาติโยมเราต้องเอาชนะมันให้ได้เวลาเอาตายไปญาติโยมสมาหาญโยมบางคนมีทรัพย์สมบัติปดโตนักหนาป้าป้านอย่างเคยว่าจะกินก็ได้จะทานก็เสียได้จะนุ่งจะห่มก็เสียได้เจ็บเป็นเย็นอุ่นจะรักษาตัวก็กลัวเสียได้ในที่สุดมาแห่งที่สุดเอาไปตัวมันได้สักอย่างดีบดีก่อนเนี่ยเอาคนอยู่ตั้งหลังคิดเอากันยื้อแย่งมรดกกันบอกออกมันมักจะมีเรื่องอย่างเงี้ยฉะนั้นสำหรับตัวเฮาเนี่ยคงจะได้ไปสองอย่างถ้ามีชีวิตผิดศีลผิดธรรมเนี่ยอย่างบัตถูกผิดศีลผิดธรรมก็ได้บาปไปคนแบกบาปไป ถ้ามันหนักก็สุดลงจมขี้ดินไปวะตกมรณะนะส่วนหนึ่งเขาตายไปก็ได้บุญกุศลที่เขาสร้างเอาก็ได้บุญไปบุญนี่มันเบาลงมันหนักจะลอยขึ้นไปก็ไปถึงบนเทวโลกวะนอกอย่างใดก็ตามญาติโยมเอามีชีวิตอยู่นี่ก็ไม่ได้ประมาทเนอะไม่ได้ประมาทบางครั้งเนี่ยญาติโยมการครองชีพในความเป็นอยู่ของเราเนี่ยประมาทน้ำไปอย่างบางท่านบางคนนี่โอ้เจ้าบ้านเจ้าจองบอกว่าโอ้ครอบครัวนี้ตระกูลนี้เพิ่นมั่งมีสีสุขโลกมีเงินมีทองมีข้าวมีของมีสตะแต่ว่าญาติโยมเป็นคนที่ตั้งอยู่ในความประมาททรัพย์สมบัตินั้นก็อาจหมดไปได้โดยสาเหตุก็คือว่าเข้าของเครื่องใช้ต่างๆที่เขาหามาได้นั่นน่ะมันหมดไปมันหายไปเนาะเขาก็มาเสาะแสวงหาสิ่งที่หายไปนั้นมาทดแทนกลับคืนมาสมมุติว่าย่อมมีสตางค์อยู่1,000 บาทย่อมเอาไปกินไปเอี่ยวเนี่ยไปเล่นเนี่ยหมดไปแล้วบาดเสาะเข้ามาเพิ่มเก็บเอาไว้ที่เก่าที่เดิมเรียกว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นมันอันตรธานไปฉะนั้นญาติโยมอย่าไปมัวคิดว่าของมันหายไปแล้วก็แล้วไปจะไปคิดอย่างนั้นของเล็กน้อยมันก็มีคุณค่าภายในครอบครัวของโยมของใหญ่ของน้อยของหนักอย่างไรก็จ้างเงินทองปัจจัยสิ่งของต่างๆเมื่อมันมีแล้วโยมจะต้องรู้จักเก็บรู้จักรักษาบางคนนี่หายแล้วหายไปก็หาใหม่มาทดแทนถ้ามันหายบ่อยๆมาหมดทรัพย์สินเงินทองทุกสิ่งทุกอย่างญาติโยมของมันมาได้มันก็ไปได้มันมาได้มันก็จากเขาไปได้หมดไปได้ถ้าเขาบัดแสวงหาของที่มันหายไปนี่นะบ่เอามาแทนที่นี่นะมันก็จะหมดไปเรื่อยๆที่บ้านที่จองที่หอที่เงินที่อยู่ที่อาศัย
สิ่งของต่างๆแล้วนะบางอย่างเนี่ยมันนานเข้ามันลุมันค่ำบ้านจองมันไหลเพราะว่าแผงมาเมินละเอาไว้ต้องมันซ่อมแซมมันบูรณะบ่ว่าอย่างก็ตามจะเป็นที่พักที่อาศัยอย่างใดก็ตามสิ่งของก็ตามอันใดที่ซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซมไปแล้วก็ดูแลรักษาของใช้ต่างๆไว้ก็ดีคือของบางอย่างเนี่ยมันลุมันเสียในญาติโยมเอาแก้ไขได้ซ่อมแซมได้เนี่ยแก้ไขได้ซ่อมแซมได้แต่ได้หมายความว่ามันจนปนลุใช้มาได้เป็นยังจะเอาอยู่นะก็บักอาละแบบปึงกวนนะแบบปึงกวนแต่ว่าถ้ามันมีแล้วซ่อมแซมได้ก็ซ่อมแซมไปบูรณะได้ก็บูรณะไปเพราะว่าที่อยู่ที่อาศัยถ้าเอาหมูจักการแก้ไขอันนั้นหายไปนั้นรู้ไปซื้อไหมนี่นะมันก็เป็นเหตุที่ทำให้สิ้นเปลืองโดยใจมีเงินมีทองมีข้าวมีของบ่ฮู้จักเก็บบ่ฮู้จักกินบ่ฮู้จักจ่ายว่าอันใดควรอันใดบ่ควรอันใดจำเป็นอันใดไม่จำเป็นบางคนหันมีเงินน้อยมาคิดหน้าคิดหลังอย่างนั้นใจจ่ายสุรุ่ยสร่ายหลายคนถูกหวยได้6 ล้านมาถึง2 ปีหมดลึงคนบ่เคยมี6 ล้านแล้วมันมีขึ้นมามันโดนกรรมยกยอปอปั้นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงไปที่ไหนก็เจิญพ่อเลี้ยงเจิญแม่เลี้ยงแม่เลี้ยงพ่อเลี้ยงก็ใจถึงใจสู้เป็นจัดที่นั่งให้อย่างดีหรอกเพราะเป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงแต่เดียวก็เจิญบริจาคอันนั้นบริจาคอันนี้บางทีพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงก็ใจสปอร์ตนัดไปกินข้าวตำร้านอาหารเสี่ยงกำหลายพันกำเป็นหมื่นก็มีจ่ายสลุยสลายบางคนนี่พ่อแม่ไปเลี้ยงคนอื่นเราจะกินจะตานคิจิอย่าหอมด้วยเจ้าแปลงนั้นแปลงนี้ก็คิจิหัวมดก็เสี่ยงแต่ไปสมเรเทเมาอย่างหลงกำเยินยอปอปั้นของเจ้าบ้านคนหันเด็กกินคนหันเด็กได้ในที่สุดญาติโยมพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงหมดเนื้อหมดตัวตอนนั้นมันได้เป็นพ่อเลี้ยงแม่เลี้ยงละเขาจะว่าอย่างใดก็ว่าหมดนะฉะนั้นญาติโยมการใช้การจ่ายการบริโภคภายในครอบครัวต้องมีกฎมีระเบียบมีเท่าแก่ที่อยู่กรุงเทพร้านปนิขายเครื่องไฟฟ้าเป็นต้นว่าเครื่องเสียงการอย่างการทุกสิ่งทุกอย่างเคยมาบวชอยู่ที่วัด1 พรรษามีครั้งหนึ่งเป็นคฤหัสถ์ไปนิมนต์ไปนอนที่บ้านเพิ่นก็เลยเป็นนอนที่บ้านเพิ่นเดี๋ยวเป็นนั่งเก้าอี้ดูเพิ่นตะข่ายมันเป็นคนจีนนะเนาะสมมติว่าเครื่องนี้ราคา 25,000 ต้นทุนมันขายได้ 28,000 กับ 30,000 กับเพิ่นห้องสูงเด้อ 33,000 34,000พุ่นเพื่อขอต่อในที่สุดขายไป 30,000 เนี่ยได้กำไร 5,000 นี่นะเพิ่นจะมีถุงนึ่งอันนี้คือกำไรยอดกำไรในวันนี้ทุนนั้นไว้อีกถุงนึ่งญาติโยมเปิ้นมาปะเอาผลกันขายอย่างได้กำไรก็ใส่ถุงที่ได้กำไรใช้จ่ายประจำวันก็ถุงที่ได้กำไรนั่นแหละ4 ทุ่มมา2 ผัวเมียเอาตังมานับว่าถุงที่ได้กำไรเหลือเท่าใด
บางวันเหลือเป็น10,000-20,000ก็ได้ขายนักก็เหลือนักอันต้นทุนเป็นทั้งหมดแต่ต้องเก็บไว้ทีนี้ถ้าต้นวันมาก็เอาใหม่เอากำไรตะวันมาลงทุนนิดหน่อยไปกินมื้อเจ้าไปใช้จ่ายได้ขายมันเหลือเท่าใดก็ใส่ถุงกำไรนั่นน่ะปอกเข้าไปแถมเนี่ยยอมเปิ้นหูจักจกหูจักจ่ายหูจักจกจักจ่ายเปิ้นตาเปิ้นขายเปิ้นนี้เปิ้นหาเปิ้นเลยร่ำรวยแต่อาศัยบุญเก่าบุญหลังด้วยเนอะที่ร่ำรวยนี่นะบุญเก่าบุญหลังที่ตัวเองได้สร้างไว้ฉะนั้นญาติโยมครอบครัวใดก็ตามที่อยู่ด้วยกันเนี่ยจะมั่นคงได้ครอบครัวนั้นแม่บ้านจะต้องมีศีลพ่อบ้านจะต้องมีศีลถ้าพ่อบ้านแม่บ้านมีศีลมีธรรมทุศีลอย่างนี้นะเรียบร้อยเพราะว่ามันมามีศีลมันจะยะอย่างมันยะหมดเผาว่าอันใดผิดอันใดถูกอย่างคนมีศีลมีธรรมก็มัวก็เล่นการพนันก็คบคนชั่วมาเป็นมิตรกันเป็นนักเลงมายิงพวกใจขี้ขาเหนียอย่างเงี้ยทุกสิ่งทุกอย่างนะคนบางคนถูกหวยก็ได้ก็หมดถูกหวยก็ได้หมดขายหน้าก็ได้ก็หมดเป็นโจรในบ้านของตัวเองนะเป็นโจรในบ้านของตัวเองฉะนั้นเรื่องการหาคู่ครองนี่ก็สำคัญนะต้องเลือกคนที่มีศีลมีธรรมแบบว่าพ่อใจแม่ว่าแม่ยิงมันจะอยู่ด้วยกันด้วยความผาสุกด้วยกันฮิด้วยกันหาด้วยกันค้ำด้วยกันยันแต่ถ้าคนมีศีลมีธรรมนี่โอ้ผ่านสมบัติอย่างเดียวนี่บัจจาบนานก็หมดได้ชิบหายได้ฉะนั้นพระเจ้าก็ถึงขอฝากญาติโยมนำไปคิดพิจารณาก็แล้วกันว่าในการที่เราอยู่ด้วยกันภายในครอบครัวนั้นโยมลองพิจารณาว่าถึงวันนี้โยมอยู่ได้ตามธรรมะก็ตามศีลก็ขอฝากไว้เอาละอู้จาไปมาสเพละเวลาก็พอสมควรพบกันใหม่โอกาสหน้าเจริญพรปัญหาของการภาวนาได้แก่เวทนาที่มันปรากฏที่เราเริ่มต้นนั่งสมาธิร่างกายเกิดอาการเจ็บปวดเวทนาเหล่านี้เราต้องมาศึกษาเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดในร่างกายของเราขณะที่เรานั่งสมาธิภาวนามันปรากฏขึ้นขนาดหนึ่งเวลาหนึ่งเท่านั้นดั่งกลิ่นดอกไม้ที่ส่งกลิ่นจากต้นมากระทบจมูกเรามีระยะเวลาอันสั้นเมื่อเรารู้ว่าความเจ็บปวดที่มันปรากฏมีระยะเวลาอันสั้นเราก็ไม่ควรไปตอบสนองความเจ็บปวดที่มันปรากฏขึ้นขณะที่เรานั่งสมาธิเราก็ควรปฏิเสธความเจ็บปวดขณะที่เรานั่งสมาธิเราควรใช้ความสงบอยู่เหนือความเจ็บปวดที่มันปรากฏขณะที่เรานั่งสมาธิจนถึงที่สุดแล้ว จนถึงที่สุดการภาวนาของเราก็เกิดคำว่าสงบในการนั่งปัญหาของการเวทนาที่มันปรากฏทุกคนจะประสบและสัมผัสเมื่อเรานั่งสมาธิเมื่อไหร่เวทนามันจะปรากฏเกิดขึ้นทันทีบุคคลที่จะภาวนามากี่ร้อยปีพันปีก็แล้วแต่
เวทนาเนี่ยมันก็จะปรากฏหมดเพราะเวทนามันก็เป็นความจริงของชีวิตที่เราจะต้องเรียนรู้ว่าความเจ็บปวดมันก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเราต้องมาเรียนรู้ว่าเวทนานั้นมันปรากฏขึ้นกับร่างกายของเรามีระยะเวลาอันสั้นดังกลิ่นดอกไม้จากต้นมากระทบจมูกเราเดี๋ยวมันก็หายจางไปในที่สุดฉันใดเวทนาก็เป็นเช่นนั้นเมื่อเรารู้เรื่องเวทนาเป็นปัญหาเป็นอุปสรรคคอยกีดขวางกั้นมิให้เราได้นั่งสมาธิหรือจะล้มเลิกความคิดมิให้เรานั่งสมาธิหรือให้เราพ่ายแพ้ในการนั่งสมาธิหรือมันมาทำลายไม่ให้เรามีสมาธิในขณะที่เรานั่งสมาธิให้จิตใจเราวุ่นวายทรมานเราต้องรู้เรื่องเวทนาที่มันปรากฏเวทนาเนี่ยมันก็ซ่อนด้วยกิเลสที่มันปรากฏอยู่ในร่างกายของเราหรือกิเลสที่มันซ่อนอยู่ในร่างกายของเราเพราะกิเลสเนี่ยมันรู้ว่าเรานั่งสมาธิภาวนาเมื่อไหร่เท่ากับเราไล่กิเลสออกไปจากร่างกายของเราเท่ากับไล่มันออกไปกำจัดมันออกไปจากร่างกายของเราเพราะอานุภาพอานิสงส์ของการภาวนานั้นมันมีพลังมันอยู่เหนือกิเลสหากเราไม่เข้าใจคำว่าเวทนาเมื่อไหร่เราก็จะหยุดการภาวนาหรือเราจะอยู่ใต้อำนาจเวทนาจะทำให้เราเลิกการภาวนาหรือทำให้เราภาวนานะไม่สงบไม่เกิดผลและท้ายสุดเราก็จะไม่นั่งภาวนาอีกเราต้องรู้จักคำว่าเวทนาให้มากพิจารณาเวทนาให้มากความเจ็บปวดที่มันปรากฏเกิดขึ้นในร่างกายของเราเนี่ยเรารู้ว่าความเจ็บปวดก็เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพถึงแม้เราจะรู้จากมันสักปันใดมันเรานั่งกันแทบทุกวันเราจะประสบกับเขาว่าเวทนามันจะเกิดอาการเจ็บปวดตามร่างกายส่วนต่างๆของร่างกายถ้าเวทนาไม่เกิดมันก็เกิดขึ้นที่อารมณ์อีกความรู้สึกอีกอารมณ์ความรู้สึกอึดอัดหงุดหงิดในขณะที่เรานั่งสมาธิภาวนาอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้แหละมันก็กีดขวางกั้นทำลายการภาวนาของเราก็ต้องรู้อีกว่าเวทนาอารมณ์กับเวทนานั้นมันก็เป็นเช่นเดียวกันเกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปเปลี่ยนแปลงและแปรสภาพไปตามกาลเวลาเราจะเห็นได้ว่าอารมณ์ความรู้สึกที่มันเป็นกิเลสนั้นมันรุนแรงมันทำให้เรานั้นทำให้กายเราสะเทือนทำให้ใจเราสะเทือนทำให้วาจาเราสะเทือนได้เพราะอารมณ์ความรู้สึกเหล่านี้เนี่ยเป็นอุปสรรคเป็นปัญหาต่อการพัฒนาภาวนาของเราพัฒนากายวาจาใจของเรารู้เลยว่าเวทนาก็ดีอารมณ์ก็ดีมันบ่อนทำลายการนั่งสมาธิเมื่อรู้แล้วว่ายามที่เรานั่งสมาธิเรารู้ว่าอารมณ์ความรู้สึกมันขุ่นมัวก็ดีอึดอัดหงุดหงิดก็ดีกระวนกระวายก็ดีกระสับกระส่ายก็ดีอาการเหล่านี้มันก็เกิดขึ้นขนาดหนึ่งเวลาหนึ่งมันก็ไม่ได้เกิดขึ้นตลอดเวลาเมื่อเรารู้เช่นนี้แล้วเราก็ใช้ขันติบารมีวิริยะบารมีไปควบคุม
หากเราใช้วิขันติบารมีวิริยะบารมีไปควบคุมอารมณ์ไปชำระล้างอารมณ์ ท่านกำลังติดตามรับฟังสถานีวิทยุกระจายเสียงพระพุทธศาสนาแห่งชาติและสังคมคลื่นเพื่อการศึกษาพระพุทธศาสนาและวัฒนธรรมระบบ FM 104.5 เมกะเฮิรตซ์ รายการต่อไปเป็นรายการเสียงธรรมจากวัดศรีโสดาซอเทระประวัติพระเดชพระคุณพระอภัยสารทะประถมสังฆราชาแห่งล้านนาครูบาโสภาโสพโนวัดฝ่ายหินอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่ซอโดยแม่บัวซอนเมืองป้าว40,000เมืองยองจ้างปีก้อยวิทวัฒทิโนน้องหลอนปีกางวิสิตชัยวงศ์น้องดิวปีเล็กกวินดวงแก้วสลามือซึงพิษณุการสายแก้วน้องจ๊อบเชิญรับฟังได้แล้วครับ ธุระกันดารมีนามเรียกขานของสิทธิพระตถาคตผู้ออกเผยแผ่